สาธุชนคนดีคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามค่ำตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากตังเจริญผอ.คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาครูบาอาจารย์ได้เมตตามอบเวลาในวันอังคาร20 นาฬิกาถึง22 นาฬิกาให้กับอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยจากวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในนามคณะสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางได้มีโอกาสจัดรายการผ่านมาตั้งเครือข่ายคลื่นสีขาวซึ่งขณะนี้ก็ได้ออกอากาศกระจายเสียงไปในหลายสถานีในเครือข่าย8จังหวัดภาคเหนือบอกว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางเมืองแป่เมืองน่านพะเยาก็ได้รับสัญญาณอยู่ในขณะนี้หลายสถานีด้วยกันกราบในเมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตติเมตตาตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่ติดตามรายการเช่นเดียวกันกับศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ขอบคุณทุกสถานีที่เอื้อเฟื้อมอบเวลาให้กับตั้งครูบาอาจารย์ได้นำมาจัดสรรแบ่งปันเวลานำสาระธรรมดีๆมาแบ่งปันให้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้ติดตามวันนี้เข้ารายการจ้าไปหน่อยเนื่องจากว่าพอดีศรัทธาญาติโยมช่วงนี้ได้ปรับปรุงในเรื่องของ บูรณะปฏิสังขรณ์เนาะกุฏิที่พักสงฆ์วัดบรรพตสถิตซึ่งเป็นกุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อพระครูสิริธรรมวิพัฒน์หลวงพ่อสีอ่องเจ้าอาวาสองค์ก่อนเปิ่นได้สร้างกุฏิหลังนี้เป็นกุฏิ2 ชั้นหลังใหญ่ศรัทธาญาติโยมแต่ก็บ่ได้มีภัยอยู่ภัยมาอยู่อาศัยหลายปีแล้วเหมือนกันก็ทิ้งร้างไว้ตรงนี้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตขณะนี้เจ้าคณะอำเภอวังเหนือแล้วก็ท่านเจ้าเป็นประธานสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยก็ทำงานด้วยกันท่านอาจารย์ได้นิมนต์อาตมาช่วยพัฒนาศาสนสถานเสนาสนะที่วัดบรรพตสถิตร่วมกันกับครูบาอาจารย์ที่นี่ก็เลยได้มาร่วมงานกับท่านอาจารย์มาพัฒนาช่วงนี้ก็ติดต่อประสานงานกับหลายฝ่ายศรัทธาญาติโยมก็โทรมาร่วมบุญซึ่งอาตมาภาพจะจัดกิจกรรมเล็กๆเนาะเป็นทักษิณานุปทานกิจแล้วก็พระป่าสามัคคีขึ้นในวันที่26ที่จะถึงนี้วันนี้วันที่22เนาะสถานเนาะ23 24 25 26แห่ม3 วันแห่ม3 วันก็จะถึงวันที่กำหนดไว้จะทำทักษิณานุปทานกิจให้กับครูบาอาจารย์หลวงพ่อเปิดเสียก่อนที่จะได้พัฒนาได้อย่างต่อไปเพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่ด้วยกับตนตัวแห่งอาตมาภาพที่จะมาพัฒนาที่นี่ตัวจะได้อยู่ม่วนกินหวานทานต้อม ก็ได้ถือหิดถือห้อยของตั้งเหนือของเฮาเหี่ยน้อยเนาะศรัทธาญาติโยมจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องไหว้เจ้าติเจ้าตังนะครับเจ้าติตัวจริงก็คือหลวงพ่อพระครูสิริธรรมวิพัฒน์ผู้ที่มีศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นซื้อที่ดินถวายเปิ้นหลวงพ่อก็ได้มาสร้างวัดแปลงวาได้ลงบาลงแหงลงทุนทรัพย์ไปนักไปหลายเพื่อจะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นวัดวาอารามตอนนี้ก็เป็นวัดเรียกว่าวัดราชชั้นเอกเนาะแล้วก็เป็นวัดเรียกว่าเป็นสถานสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดลำปางแห่งที่4สถานใจในการอบรมสัมมนาตั้งวิชาการอบรมวิปัสสนากิจกรรมการอบรมต่างๆนี้จัดอยู่เป็นประจำที่นี่
ฉะนั้นในเรื่องของความพร้อมด้านสถานที่กับความเรียบร้อยอย่างต่างๆก็จำเป็นจะต้องปรับปรุงดูแลให้กับท่านอาจารย์เพิ่นเนาะท่านอาจารย์เพิ่นทำหน้าที่อบรมดูแลเป็นวิทยากรเฮาก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังดูแลสถานที่ดูแลอย่างคือกับครูบาอาจารย์ก็อาจจะไปเสริมไปเติมไปช่วยเหลือตั้งงานการอบรมผ่องท่าอนาคตไปหน้าไปนั้นสถานที่แห่งนี้พร้อมเสนาสนะก็ดีกุฏิก็ดีศาลาก็ดีมีหลายส่วนที่จะต้องทำที่ว่าเข้ารายการจ้าเพราะว่าวันนี้มีช่างเข้ามาหามาเจรจาเรื่องงานที่จะทำแล้วก็มามาจาเรื่องของงานเนาะงานในวันที่26นะก็อันกว่าจะเปิ่นจะกลับไปก็ ใจเวลาเป็น10 20 กว่านาทีเนาะก็ต้องขอสุมาอภัยกับศรัทธาญาติโยมเปิดเพลงธรรมะให้ฟังติ๊กหลายท่านก็โทรมาท่านอาจารย์บัจัดรายการครับวันนี้ฟังเพลงหลายเพลงแล้วนะ ต้องขอสุมาอภัยเนอะศรัทธาอีปอยอีแมททั้งหลายคณะนี้ 20:29 นาทีเนาะโดยปกตินั้นในเวลานี้อาตมาก็จะให้ครูบาอาจารย์อันที่เพิ่นจะเข้ารายการตัวเนาะได้เข้ารายการวันนี้น่าจะเป็นวันนี้เป็นท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงเดี๋ยวอาตมาจะลองเช็คดูว่าท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงเพิ่นจะพร้อมเข้าตัวก่อนในช่วงนี้เนาะก็จะให้เพิ่นสักคาบเกี่ยวกันไปเนาะสัก40 นาทีก็แล้วกันแล้วก็อาตมาก็จะมาพบปะอุจากับศรัทธาญาติโยมต่อไปเนอะศรัทธาทั้งหลายขอเช็คท่านอาจารย์เสน่ห์การลงกำนะว่าเปิดพร้อมที่จะเข้ารายการตัวก็ถ้าท่านอาจารย์พร้อมก็จะให้เปิดเข้าในช่วงนี้ถ้าบ่พร้อมอาตมาก็จะกับศรัทธาญาติโยมไปจนถึงเวลา22 นาฬิกาก็มีหลายเรื่องเนาะที่จะมาแจ้งมาบอกมามาจ้าขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เท่าที่ผ่านมาเนาะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจูดูแลจากครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมมาโดยตลอดในกิจการงานต่างๆก็ลืมกันบ่ได้ศรัทธาญาติโยมมีกิจกรรมอะไรอย่างต่างๆที่อาตมาจะช่วยได้นะศรัทธาญาติโยมก็บอกกันมาแต่ส่วนใหญ่แล้วศรัทธาจะช่วยอาตมาไปนักเนาะ พร้อมกับงานของครูบาอาจารย์วันนี้จริงๆแล้วก็ครูบาอาจารย์เป็นมีประชุมเกี่ยวกับการเตรียมงานวันที่17 เดือนกันยาเป็นห้องว่าตานกล้วยสลักเนาะตานกล้วยสลักที่อันม่อนพระศรี2 เมืองนะม่อนพระศรี2 เมืองม่อนพระศรี2 เมืองดอยนางแก้วเนาะแต่อาตมาก็บ่ได้ไปประชุมกับท่านอาจารย์สักกรรมนะวันนี้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เตรียมงานในการนั้นปรับปรุงสถานที่เพื่อจะเตรียมรับศรัทธาญาติโยมที่จะมาร่วมบุญในวันที่26ที่จะถึงนี้เนาะวันที่26ที่จะถึงทำบุญทักษิณานุปทานกิจให้กับครูบาอาจารย์ก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมสถานที่รองรับศรัทธาญาติโยมซึ่งจะมาจากหลายที่หลายแห่งด้วยการที่ทราบข่าวว่าพี่น้องต่างงานโยมป่อโยมแม่ทั้งหลายตั้งเวียงปะเป้าก็จะมาแอวหาแล้วก็ญาติโยมตั้งจังหวัดลำปางก็มีหลายหมู่บ้านด้วยกันที่เปิดแจ้งมาว่าจะมาร่วมบุญเตยเนอร์ท่านอาจารย์นี่นะก็แจ้งมาเนาะฉะนั้นก็ต้องเตรียมในสถานที่จะประกอบพิธีแล้วก็ในส่วนของที่จะให้ศรัทธาญาติโยมเป็นพักอยู่ที่ไหนชุดใดความจริงถ้าจัดในวิหารก็จัดในศาลาหลังใหญ่เพิ่นก็สะดวกดีแต่ทีนี้มันอยู่ห่างจากสถานที่กุฏิที่เขาจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่หลวงพ่อเพิ่นได้อาศัยอยู่ก่อนแล้วก็เลยว่าจะทำในบริเวณกุฏิเนี่ยก็ได้ช่วงนี้ได้ปรับปรุงศาลาที่อยู่หน้ากุฏิเนาะสถาบันกรนี้เป็นที่เก็บของอะไรอย่างบันไดเนี่ยเก็บของที่บ่ได้ใจได้อย่างก็เลยขนคว้านั้นออกแล้วก็ได้เปลี่ยนหลังคาได้เปลี่ยนฝ้าเพดานซึ่งมันเก่ามันชำรุดแล้วมันหัวมันอย่างก็เปลี่ยนวันพรุ่งนี้ก็เสร็จละเนาะฝ้าเพดานเสร็จเรียบร้อยก็ทำสีอย่างเรียบร้อยก็คงวันที่26นี่ก็ใจประโยชน์ได้เลย
วันที่25นี่ก็จัดสถานที่ตรงบริเวณศาลาตีนากุฏินี่ส่วนของพิธีก็จะอยู่ที่อันกุฏิศาลาเนาะพี่น้องตั้งเชียงใหม่พี่น้องตั้งที่อื่นก็คงมาหากันบ่ได้อาตมาพยายามติดต่อไปหาท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงปรากฏว่าเปิ้นอันเปิ้นทายจะลืมเหมือนกันว่ามีนัดกันวันนี้ วันอังคารก่อนนี้เป็นของท่านอาจารย์นั้นท่านอาจารย์ภาวินทรเนาะภาวินทรนี่เป็นพระอธิการภาวินทรวัดชัยเกษมชัยเกษมเมืองฝางบุญศรัทธาญาติโยมได้ทราบว่าเป็นพระนักเทศน์ที่มีฝีไม้ลายมือในการเทศน์ดีอาตมาก็เลยได้ประสานงานกับเปิ้นว่าท่านอาจารย์พอจะมีเวลากับมีเวลาในการมาทำงานด้วยกันตรงนี้ได้ก่อนนะท่านอาจารย์ก็ว่าโอ้ถ้าผมมีเติดมีอย่างที่ไหนก็ได้กับท่านอาจารย์ก็ยินดีก็เลยได้เข้ารายการด้วยกันมา2 อาทิตย์แล้วเนาะก็อูกับท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงด้วยว่าจะสลับซับเปลี่ยนกันระหว่างท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงแล้วก็ท่านอาจารย์ภาวินทรเปลี่ยนกันคนละอังคารเองนะแต่ตอนนี้ท่านอาจารย์ เสน่ห์การหลงได้ติดต่อไปแล้วนะเปิ้นถ้าจะไปเตะไปอย่างอยู่เพราะว่าตอนเจ้ามาได้ประสานงานกันไว้เอาแล้วนะศรัทธาญาติโยมในเมื่อครูบาอาจารย์เปิ้นบ่พร้อมอาตมาก็ขอใจเวลาในช่วงนี้สื่อสารอุจากับศรัทธาญาติโยมเอาละวันนี้ก็ขออู้กับถึงเรื่องของการทำคุณงามความดีบางครั้งบางทีศรัทธาญาติโยมเวลาเราไปทำบุญทำทานอย่างเนาะทำบุญทำทานสร้างคุณงามความดีอย่างเนี้ยเขาจะหันว่าบางครอบครัวนั้นโอ้เมียเนี่ยขยันทำบุญทำบุญฮือทานอยู่ตลอดแต่ว่าสามีบ่ค่อยไปวัดไปว่าบ่ค่อยทำบุญสุนทรทานบ่ค่อยกินค่อยทานอย่างกระเปิ้นแต่ก็มีจื่ออยู่มีจื่อเพราะว่าภรรยาเนี่ยก็หอมฮือเขียนฮือกันอย่างฮือกันน่ะแต่สามีนี่บางครั้งก็ฮู้เรื่องบางครั้งก็บ่ฮู้เรื่องบางส่วนใหญ่ก็คือบ่ฮู้เรื่องเนาะเพราะมันได้บอกคือกันบ่ได้บอกคือกันถามว่าถ้าทำบุญอย่างอีนี้คนที่มีชื่อบ่ได้เนี่ยแต่ว่าใจเปิ้นบ่ได้ไปทำบุญด้วยเฮาเนี่ยเปิ้นจะได้บุญก่ออีนะศรัทธาญาติโยมอันนี้เดี๋ยวเฮาก็มีเรื่องมาประกอบให้ศรัทธาญาติโยมได้ติดตามได้รับฟังเปรียบเทียบกันเนาะว่ากรณีอย่างที่อาตมาว่าอย่างอีเนี่ยมันจะได้บุญด้วยกันก็มันได้อย่างใดนะซึ่งในเรื่องของท้าวสักกะนะศรัทธาญาติโยมในเรื่องของท้าวสักกะนั้นก็ได้เล่าถึงว่าอดีตเปิ่นได้มีภรรยาถึง3-4 คนนะ3-4 คนหนึ่งในนั้นก็มีนางสุชาดาเนาะนางสุชาดานี่ก็เป็นภรรยาคนหนึ่งของท้าวสักกะมคมานพเนี่ยมีภรรยาอยู่4 คนมีภรรยาอยู่4 คนหนึ่งในนั้นก็มีนางสุชาดานางสุชาดานี่เป็นคนงามอิทนาศรัทธาเป็นคนที่ชอบเรื่องความสวยความงามสามีใน4 คนนั้นภรรยา4 คนของมคมานพนั่นก็คือนางสุนันทานางสุจิตานางสุธรรมาและนางสุชาดานางสุธรรมานั้นทราบข่าวเรื่องของการสร้างศาลาก็ต้องการจะมีส่วนร่วมในบุญที่สามีแล้วก็คนตั้งหลายสร้างศาลานั้นอยากจะมีส่วนร่วมตัวนางคนนี้ก็เลยไปแอบปรึกษากับช่างไม้ว่าตัวของนางต้องการให้ศาลาหลังนี้ชื่อว่าสุธรรมาจะเนี่ยอย่างใดดีช่างไม้ก็ปรึกษากับช่างไม้แล้วก็อู้กันไว้นะว่าถ้าถึงเวลานั้นถ้าข้าเจ้าเนี่ยอยากจะมีชื่อว่าเป็นศาลาสุธรรมาเนี่ยโดยการไปอู้กับช่างไม้ไปเจรจากับช่างไม้ฮือทำจ่อฟ้าเนาะจ่อฟ้าที่อยู่สูงสุดศรัทธาญาติโยมเป็นชื่อไว้น่ะไป
ไปตกลงเตรียมกับช่างไม้ไว้นะช่างไม้ก็ทำงานศาลาจนเสร็จพอเสร็จแล้วใกล้วันที่จะทำการฉลองโอ้ช่างไม้ก็มาบอกมัคคะมานพว่าเดี๋ยวนี้ลืมไปอย่างหนึ่งว่าอัน ลืมจ่อฟ้านะโอ้เนี่ยอย่างใดดีอันมัคคะมานพก็เนี่ยอย่างใดดีล่ะลืมจ่อฟ้าเนี่ยอย่างใดดีจะเนี่ยอย่างใดฮือตันศาลาก็บอกว่าเนี่ยบ่ตันถ้าศาลาหลังนี้ได้ขาดจ่อฟ้าก็บ่ได้เนี่ยอย่างใดดีต้องเป็นจ่อฟ้าที่เป็นแบบนี้เองนะกำหนดแบบไว้เลยกำหนดแบบว่าต้องเป็นแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้แล้วก็ต้องได้ภายในวันนี้เท่านั้นเอาอย่างใดนายมัคคาวานก็คิดว่าจะเนี่ยอย่างใดดีเมื่อปรึกษากันแล้วก็ไปเสาะไปเสาะว่าไผ่มีจ่อฟ้าลักษณะอย่างอีพ่องช่างไม้กับนางสุชาดานางสุนันทานี่สุธรรมานี่ได้อูกันไว้แล้วเนาะได้อูกันไว้แล้วก็เลยบอกว่าหันอันนางสุธรรมานี่จ้างคนทำไว้มีอยู่อันตรงกับลักษณะนี้ไว้ว่าอันเมื่อเป็นอย่างอันนะมัคคะมานพก็เลยจำเป็นจะต้องเอาอันจ่อฟ้าอันนั้นเมื่อเอาจ่อฟ้าอันนั้นมานี่ปรากฏว่าจ่อฟ้าอันนั้นมีชื่อว่าสุธรรมาศรัทธาญาติโยมในช่างไม้นี่ก็จริงๆแล้วได้ตกลงแล้วโดยตกลงกับนางสุนันทะสุธรรมาไว้แล้วนะส่วนนางสุชาดานะนางสุชาดาเนี่ยซึ่งเป็นใน4คนเนี่ยมีนางสุนันทาสุธรรมาสุจิตาและนางสุชาดาคนอื่นๆเนี่ยเปิ่นมีส่วนร่วมกันหมดนะคนอื่นๆมีส่วนร่วมกันหมดในการสร้างศาลานั้นแต่นางสุชาดาเนี่ยเป็นคนที่บ่สนใจในการทำบุญเอาแต่เรื่องของความสวยความงามเอาแต่เรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวเมื่อภรรยาของมัคคะมานพเนี่ย3คนนั้นเนาะเสียชีวิตไปก็ได้ไปเป็นเทพกัญญาเป็นปัทจาริกาของท้าวมัคควานของพระอินทร์นะมัคคะมานพเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดเป็นพระอินทร์ก็ไปเป็นพระอินทร์กันหมดนะศรัทธาญาติโยมมีแต่นางสุชาดาคนเดียวเท่านั้นที่บ่ได้ไปเกิดในบนสวรรค์พระอินทร์ก็นางสุชาดานี่ไปไหนเนาะพระอินทร์เมื่อไปอยู่ในเทพนครอยู่ดาวดึงส์มัคคะมานพพอตายไปอยู่ที่ดาวดึงส์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นเหมือนกับเป็นนครหนึ่งศรัทธาญาติโยมใกล้เวชยนตรปราสาทนั้นสูงถึง700โยชน์ตั้งอยู่ท่ามกลางเทพนครปราสาทประกอบด้วยรัตนะ7ประการยอดปราสาทมีหมู่ธงสูงถึง300โยชน์คันธงเป็นทองแก้วมณีแก้วประพานแล้วก็แก้วมุกดาตัวธงก็เป็นแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้นรวมกับความสูงของยอดปราสาทก็เป็น1,000 โยชน์อันนี้ก็เป็นผลแห่งการสร้างศาลาที่มัคคะมานพได้สร้างศาลาไว้ให้คนเดินทางคนเดินทางผ่านไปมาได้พักผ่อนได้อาศัยอยู่แล้วก็ใกล้เทวสภานั้นเทวสภานั้นก็ชื่อว่าเทวสภาสุธรรมาได้มีต้นปริชัตตกะพุทธโตขึ้นด้วยผลบุญของการปลูกต้นทองหลางของมัคคะมานพกิ่งก้านใบและดอกของต้นปาริชัตก็แผ่กว้างออกไปไกล300 โยชน์ต้นปาริชัตนี้มีแท่นหินที่เรียกว่าบรรดุกัมพลศิลาอาจตั้งอยู่ศรัทธาญาติโยมบรรดุกัมพลศิลาอาจมีขนาดกว้าง60 โยชน์ยาว60 โยชน์กว้าง50 โยชน์และหนา15 โยชน์เมื่อท้าวสกะประทับนั่งแท่นนี้จะยุบลงถึงครึ่งพระวรากายเมื่อเสด็จลุกขึ้นก็กลับฟูขึ้นเหมือนเดิมบนเทวโลกของเทวดานี่บ่มีสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายอยู่
เมื่อท้าวสกะเสด็จประพาสอุทยานต่างๆจะมีเทพบุตรอย่างเช่นอดีตช้างเอราวัณนี่ก็แปลงตัวเป็นช้างเอราวัณสูงประมาณ150 โยชน์เอราวัณเทพบุตรจะเนรมิตตนให้มีกระพองมีดอกบัวมีอย่างหลายอย่างเนาะในสวรรค์ต่อมาท้าวสกะนี้ก็พิจารณาถึงสมบัติที่ตัวเองได้จากไอ้ยังแล้วก็ได้หันว่านางเทพธิดาทั้งหลายเนี่ยที่เป็นอดีตภรรยาของตัวเขาเนี่ยตอนเป็นมคมานพก็เป็นบริวารอยู่บนสวรรค์หันหมดก็แต่ว่านางสุชาดานั้นไปที่ไหนก็ทรงพิจารณาดูก็ได้หันบาหันนางสุชาดานี้อยู่บนสวรรค์นางสุชาดาไปเกิดที่ไหนเนาะก็กึดพอก็หันว่าโดยตาทิพย์ก็ได้หันว่านางสุชาดานี้ไปเป็นนกยางอยู่ที่ซอกเขาทรงดำริว่านางคนนี้เขาจริงๆเอาแต่รักสวยรักงามบ่ยอมทำบุญทำอะไรอย่างกับเขาเลยตอนนี้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาจะช่วยให้นางได้ทำบุญให้นางได้มาอยู่ร่วมกันในที่นี้ท้าวสกะก็ได้แปลงตัวเป็นไปหาแปลงตัวลงไปหานางนกยางเป็นอัตภาพที่บัดทำให้นกยางกลัวแล้วก็ตัดถามนกยางว่าเหตุใดเจ้าจึงมาเที่ยวอยู่ที่นี่นกยางก็ถามว่านายท่านเป็นภัยกันท้าวสกะก็บอกว่าเฮาเนี่ยก็คือมคมานพอดีตสามีของเธออย่างไรเล่านกยางก็ตอบว่านายท่านเกิดที่ไหนกะท้าวสกะบอกว่าเฮาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เจ้าจำภรรยาคนอื่นๆของเฮาได้ก่อเจ้าหู้ที่เกิดของพวกนางก่อนางนกยางก็บอกว่าข้าพเจ้าบ่ทราบเลยข้านายท่านท้าวสกะเลยได้บอกให้นางว่าพวกนางเหล่านั้นได้อยู่กับเฮาในเทพวิมานเจ้าอยากเห็นพวกนางก่อนางนกยางก็บอกว่าข้าพเจ้าจะไปยังที่แห่งนั้นได้อย่างใดเล่าข้าพเจ้าเป็นเพียงนกยางน้อยตัวหนึ่งเท่านั้นท้าวสกะก็เลยตรัสว่าเฮาเนี่ยจะนำเจ้าไปเองแล้วนำนกยางแล้วก็ท้าวสกะก็ได้ปานกยางเนี่ยไปเทวโลกชื่อว่าดาวดึงส์ได้ปล่อยนางไว้ที่ริมสระบกกรณีสุนันทาแล้วตรัสเรียกให้นางเทพธิดาผู้เป็นราชเทวีถึง3 องค์มาดูนางสุชาดาว่าได้เกิดเป็นนางนกยางเหล่าเทพธิดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาพอมาเห็นนางนกยางแล้วก็เยาะเย้ยว่าหน้าตาของแม่เจ้าสุชาดาหรือนี่คงเป็นผลจากการชอบแต่งตัวหมู่เฮามาพอเตอะดูจะงอยปากแข่งขาเท้าของแม่เจ้าเตอะช่างงดงามแท้หนอวะ เยาะเย้ยสถาเทวดาก็เยาะเย้ยกันเหมือนกันเนาะเทวดาเยาะเย้ยกันท้าวสกะมาพบนางนกยางแล้วก็ตรัสถามว่าเจ้าหันราชเทวีทั้ง3ของเฮาแล้วหรือยังนกยางก็ทูลว่าพบแล้วพวกนางพากันเยาะเย้ยหม่อมฉันขอได้โปรดนำหม่อมฉันกลับไปที่ซอกเขาเตอะท้าวสกะก็ได้นำนกยางมาอยู่ที่ซอกเขาแล้วก็ตรัสถามว่าเจ้าอยากได้ทิพย์สมบัติอย่างนั้นพ่องก่อนางนกยางก็ทูลตอบว่าหม่อมฉันจะต้องทำจะได้ถึงจะได้สมบัติแบบนั้นท้าวสกะก็ได้ตรัสตอบไปว่าเจ้าควรทำตามโอวาทของเฮานางนกยางตอบตกลงท้าวสกะก็ทรงให้นางนกยางนั้นสมาทานศีล 5และได้ให้โอวาทว่าเจ้าจงอย่าประมาทจงรักษาศีลให้ดีที่สุดแล้วท้าวสกะก็เสด็จแวบออกจากสถานที่แห่งนั้นกลับสวรรค์ไปนับจากวันนั้นมาสถานทั้งหลายนกยางสุชาดาก็กินแต่ป่าที่ตายแล้วเท่านั้นบ่มีป่าตายก็บ่กินอดเอาท้าวสกะทรงแปลงร่างเป็นป่านอนตายอยู่ริมน้ำเพื่อจะทดสอบศีลของนางนกยางหลายครั้งด้วยกัน
นางนกยางเห็นก็คิดว่าป่าตายจึงใจจะงอยปากกาบทันใดนั้นป่าก็ดิ้นชะทานกยางหู้ว่าป่ายังบัดตายก็ปล่อยป่าลงน้ำไปหลายครั้งแล้วที่เป็นแบบนั้นจนท้าวสกะมั่นใจว่านางนกยางนี่รักษาศีลเคร่งครัดแล้วก็ได้ฮือโอวาทอีกว่าเจ้ารักษาศีลได้ดีแล้วอย่าท้อถอยนะบานานเต่าใดหรอกเจ้าจะได้ไปเกิดในเทพวิมานของเขาแน่ๆ นางนกยางก็ได้อาหารพ่องบ่ได้พ่องเนาะเพราะว่าป่าตายมันมีถึงวันศรัทธาญาติโยมไปพอโอ้กลับมาป่ายังมาตายแต่ก็ปล่อยไปเหี่ยก็เลยรอกินป่าตายมีสักเดียวเนาะบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กินร่างกายก็สูบผอมลงไปสุดท้ายก็ได้สิ้นชีวิตตายไปเมื่อตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นลูกสาวในช่างปั้นหม้อในกรุงพาราณสีด้วยผลแห่งศีลที่รักษาดีแล้วคันนางอายุได้15-16 ปีท้าวสกะก็ทรงคำหนึ่งว่านางสุชาดาเกิดที่ไหนเนาะตอนนี้ก็พบว่านางสุชาดาอยู่ในกรุงพาราณสีจึงได้แปลงเป็นคนแก่และเนรมิตรัตนะ7 ประการเป็นลูกฟักทองบรรทุกยานขับเข้าไปในกรุงร้องประกาศว่าใครต้องการฟักทองใครต้องการฟักทองก็จงมาเอาเมื่อประชาชนมาขอก็ตัดเงื่อนไขว่าเฮาบ่ขายเฮาบ่แลกเปลี่ยนเฮาจะให้แก่สตรีที่รักษาศีลดีเท่านั้นชาวบ้านก็ถามว่าศีลมีหน้าตาจะใดสีดำหรือสีเขียวว่าอัน คนสมัยนั้นฮู้จักศีลท้าวสกะก็ตรัสว่าพวกท่านบ่ฮู้จักศีลเลยถ้าถามอย่างนี้แสดงว่าท่านบ่ฮู้จักศีลเลยเฮาบ่ฮื้อกับพวกท่านชาวบ้านก็เลยกล่าวว่านายท่านลูกสาวช่างปั้นหม้อคงจะฮู้จักศีลเพราะนางเที่ยวพูดว่าข้าพเจ้ารักษาศีลข้าพเจ้ารักษาศีลลูกสาวช่างปั้นหม้อมาแล้วกล่าวว่าท่านจงมอบให้แก่ดิฉันเตอะดิฉันเนี่ยฮู้จักศีลดิฉันนี่เป็นคนรักษาศีลก็ตรัสถามว่าเธอทำจะใดก็ตอบว่าดิฉันคือสตรีรักษาศีล5ดิฉันบ่เคยละจากศีลเลยท้าวสกาผู้มาในลักษณะของปอกากัดตรัสว่าถ้าอย่างนั้นฟักทองเหล่านี้ก็เป็นของเธอแล้วเฮานำมาให้เธอโดยเฉพาะจากนั้นก็ทรงขับยานพาหนะไปยังเรือนของนางแล้วนำฟักทองที่เกิดจากเทวฤทธิ์นั้นอันผู้อื่นจากธิดาช่างปั้นหม้อจะนำไปใจบ่ได้เอาให้แก่นางไปทั้งทรงแสดงพระองค์ว่าเป็นเทวดาฮือโอวาทว่าทรัพย์เหล่านี้ฮือเธอเลี้ยงชีวิตเธอจงรักษาศีล5ต่อไปอย่าฮือขาดแล้วท้าวสกะก็เสด็จกลับไปใช้เวลาเมินนะศรัทธาญาติโยมกว่านางนกยางจะตายมาเป็นนางลูกสาวจังปั้นหม้อแหมหลายปีโอ้เทวดาอันพระอินทร์นี่นะมีความพยายามนักหนาเพื่อจะให้นางสุชาดาเนี่ยได้ไปเกิดในเทพวิมานของพระองค์ต่อมาลูกสาวของช่างปั้นหม้อนั้นก็ตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นธิดาของเวปจิตติจอมอสูรชื่อเดิมว่าเท้าสมพรจอมอสูร แต่เกิดไปทะเลาะกับพวกฤาษีที่มีศีลมีกัลยาณธรรมพวกฤาษีจึงแช่งจอมอสูรกลัวคำจับแช่งเกิดจิตวันไหวหวาดกลัวจึงได้ชื่อว่าเวปจิตติอิโลอยู่ในภพอสูรขนาดประมาณ10,000 โยชน์ณภายใต้ภูเขาสิเนลุซึ่งจอมอสูรนี้เป็นหัวหน้าของเทพอสูรทั้งปวง ผลจากการที่นางรักษาศีลถึง2 อัตภาพนางจึงเป็นอสูรกัญญาที่มีรูปสวยงามผิวพรรณประดุจทองคำถึงพร้อมโดยความงดงามทุกส่วนเวปจิตติจอมอสูรห่วงแหนลูกสาวคนนี้นักหนากีดกันอสูรชายทั้งหลายบ่ให้ได้เข้าใกล้นางเลย
ในที่สุดจอมอสูรก็คิดว่าธิดาของเฮาควรจะมีคู่ที่เหมาะสมการที่จะได้คู่ที่เหมาะสมก็จำเป็นที่เฮาจะต้องจัดการคัดเลือกมีการคัดเลือกให้ก่อนว่าอันแล้วก็ประกาศให้พวกอสูรมาประชุมจุมนุมกันจากนั้นจอมอสูรได้มอบพวงดอกไม้ให้แก่นางสุชาดาอสุรกัญญาแล้วก็สั่งว่าเจ้าจงเลือกดูชายที่เหมาะสมมาเป็นสามีของเจ้าเถิดท้าวสกาทรงทราบเรื่องทั้งหมดแล้วทรงดำริว่าได้เวลาที่เฮาจะไปเอาตัวนางมาอยู่ตัวแล้วพระองค์ทรงปลอมพระองค์เป็นอสูรชราไปยืนอยู่ท้ายที่ประชุมถ้าถือตามเรื่องที่เล่ามาพวกอสูรก็เป็นส่วนหนึ่งของเทวโลกเหมือนกันนะเสถาบัจจัยอยู่บัจจัยร่วมอยู่ในพวกอสุรกายหรือพวกเปรตแต่จากคำของท้าวสกะอีกแห่งที่ว่าในการใดที่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกการนั้นหมู่เทพย่อมเต็มบริบูรณ์หมู่อสูรย่อมลดลงจึงเป็นไปได้ว่าอสูรพิภพที่นางสุชาดาเกิดนั้นก็คืออบายภูมิที่เรียกว่าอสุรกายอย่างที่คัมภีร์รุ่นหลังในอภิธรรมกล่าวนางสุชาดาอสุรกัญญากวัดสายตามองไปในกลุ่มอสูรก็ได้หันใส่อสูรชราซบตากันแล้วเกิดความฮักท่วมท้นโดยกำลังแห่งบุพเพสันนิวาสปักใจทันทีว่านั่นแหละสามีของเฮาอยู่ที่หั่นแล้วนางก็โยนพวงมาลัยดอกไม้ไปที่อสูรแก่ตกคนนั้นหมู่อสูรที่มาประชุมกันรีบหลีกไปด้วยความผิดหวังแล้วก็กล่าวว่าน่าอายแท้ๆธิดาของราชาของเฮาเลือกอสูรแก่เป็นกู้อสูรชราตรงเข้าจับข้อมือนางสุชาดาอสุรกัญญาแล้วแสดงตนประกาศว่าเฮาคือท้าวสกะต่างหากว่าแล้วก็เหาะไปในอากาศถึงยังเวชยันต์รถเวชยันต์แล้วทรงอุ้มนางสุชาดาขึ้นรถพระที่นั่งซึ่งมีมาตาลีเทพบุตรรออยู่รีบใบหน้าสู่เทพพระนครฝ่ายพวกอสูรหู้ว่าท้าวสกะล่วงเข้ามาแล้วในพื้นที่ลวงมาหลอกลวงเอาลูกสาวของราชาตัวเก่าไปจึงได้รีบติดตามไปรถของท้าวสกะเนี่ยมีขนาดยาว150 โยชน์คือท้ายรถ50 โยชน์ตัวรถ50 โยชน์งอนหน้ารถ50 โยชน์มีแท่นที่ประทับ1 โยชน์มีชัดข่าวสูง3 โยชน์เทียมโดยม้า1 ปันตัวบนรถมีธงสูง250 โยชน์รถนี่ฟ้าอากาศมาถึงสิมพรีวันหรือว่าปางิ้วลูกนกครุฑได้ยินเสียงรถแล้วตกใจกลัวส่งเสียงร้องไห้ท้าวสกะทรงดำริว่าเพราะเฮาผู้เดียวจะทำให้หมู่นกเนี่ยหายนะได้ตรัสสั่งให้มาตาลีเทพบุตรรีบยุดรถแล้วกลับออกไปทางเดิมมาตาลีรีบทำตามเทวบัญชาหมู่อสูรเห็นรถของท้าวสกะกลับมาก็คิดว่าพวกเทวดาดาวดึงนำผลมาช่วยท้าวสกะแล้วจึงหนีกลับอสูรพิภพไปท้าวสกะก็ได้ทรงสถาปนานางสุชาดาอสุรกัญญาไว้ในตำแหน่งหัวหน้านางเทพอัปสร2 โกฏครึ่งนางได้ขอคำมั่นว่ามหาราชเจ้าในเทวโลกนี้หม่อมฉันบ่มีญาติพี่น้องเลยเมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใดขอให้นำหม่อมฉันไปโดยนะพระเจ้าค่ะท้าวสกะก็ได้ตรัสรับคำแล้วต่อมาท้าวสกะกับเทวปจิตติจอมอสูรก็เป็นลูกเคยเป็นพ่อตากันนะเจ้าค่ะบางครั้งก็ทะเลาะกันเทวดากับอสูรเนี่ยบางครั้งก็ทะเลาะกันบางครั้งก็เที่ยวไปด้วยกันฉันมิตรนะเหมือนกับอันบัดเดียวนี้เนาะเหมือนกับอันการเมือง เหมือนกับการเมืองของไทยบัดเดียวนี้การเดียวก็ทะเลาะกันการเดียวก็ไปด้วยกันการเดียวก็จะมาเอาคนนั้นการเดียวก็มาเอาคนนี้สุดท้ายมาก็จับมือกัน เอาละศรัทธาญาติโยมวันนี้ได้นำเรื่องของ
นิทานเรื่องนี้หรือว่าชาดกเรื่องนี้เนาะเรื่องของท้าวสกะนี้ก็มีในเรื่องเล่าของอัฏฐกถาจารย์ได้พรรณนามาดังที่นำเสนอไปในเรื่องนี้ศรัทธาญาติโยมนางสุชาดาเนี่ยตอนเป็นภรรยาหรือว่าเป็นเมียของมัคคมานพเนี่ย1 ใน 4คนที่เป็นภรรยาของมัคคมานพ3 คนนั้นเปิ่นทำบุญคนนั้นก็อยากมีส่วนร่วมได้สร้างสวนสุนันทาเนาะสุนันทาคนนั้นก็ได้เป็นเจ้าฟ้าคนนั้นก็ได้ทำนั้นทำนี้ก็ได้เป็นคุดคนนั้นก็คุดซะเลยได้ไปเกิดเป็นนางเทพกัญญาอยู่บนสวรรค์ส่วนนางสุชาดาคิดว่าผัวทำอยู่หั่นแล้วบุญก็ต้องมาถึงเมียเขาจะไปแย่อย่างแหมไปอิดแย่อย่างแหมก็ได้แต่แต่งตัวคืองามพิลีวันค่ำบ่ได้การได้งานอย่างก็เปิ่นบ่กึดจะทำก็เปิ่นเพราะได้กึดว่าผัวทำก็เป็นของเมียว่าอย่างอันชะทาเมียทำก็เป็นของผัวทำก็เป็นของเมียซึ่งจริงๆแล้วนั้นศรัทธาบุญกุศลก็ดีบาปกรรมอย่างต่างๆก็ดีคนใดทำคนนั้นก็ได้บุญเนี่ยถ้าเขาทำเขาก็ได้บาปก็เช่นเดียวกันถ้าเขาทำเขาก็ต้องรับผลของกรรมที่เขาทำนั้นอย่างที่เปิ้นหอมกันให้หอมกันเนี่ยหอมเฮือนป่อมันเห็นน้อยอีนะบางทีหอมเฮือแล้วก็ไม่ได้กลับไปบอกถ้ากลับไปบอกดีแล้วแม่มันค่าก็ไข่หอมเปิ้นเหมือนกันแล้วอนุโมทนาบุญตัวเนอะอนุโมทนาบุญขอบคุณที่หอมแต่เนอะอย่างอีกก็ได้บุญเพราะว่าตังที่สามีหามาได้ก็เอาให้ภรรยาเนาะเวลาภรรยาไปหอมนั้นก็เท่ากับว่าถ้าสามียินยอมนั้นก็จะได้บุญไปด้วยกันบัดเดี๋ยวนี้บางคนก็คือทรัพย์ไผ่ทรัพย์มันนะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยบางเตืออันได้รับเบี้ยผู้สูงอายุข่มปันกันลุก ของป่อมันก็เป็นของป่อมันของแม่มันก็เป็นของแม่มันแต่แม่มันนี่ไปวัดมันล่ะไปก็หอมหือสามีสามีก็ไม่ได้ฝากไปหอมแต่ถ้าเปิ่นฝากไปหอมแม่มันเนอะอันนี้ฝากไปหอมงานนี่กำเนอะหอมสิ่งนั้นสิ่งนี้กำเนอะฝากไปอย่างนี้ถือว่าเปิ่นตั้งใจทำบุญเหมือนกันก็ได้บุญซะท่าแต่ว่าถ้าบ่ได้ตั้งใจไปหอมหือเนี่ยเปิ่นจะได้ก็ต่อเมื่อเปิ่นอนุโมทนาแล้วถ้าหือเป็นไปได้จริงๆนี่หมายความว่าเปิ่นก็ต้องฝากไปให้ไปหอมทำฝากไปอันนั้นก็ต้องเป็นทรัพย์ของเปิ่นถ้าเป็นทรัพย์ของเปิ่นบอกให้เปิ่นทราบแล้วเปิ่นก็ต้องอนุโมทนามีจิตใจที่ยินดีกับการทำบุญของเฮาเปิ่นถึงจะได้บุญแต่ถ้ารับปิ้งรักแซ่บหอมได้หยัง มีประโยชน์หยังถ้าหอมนะถ้าว่าอย่างอีแล้วก็จบข่าวเลยก็คือบ่ได้บุญได้กุศลตามที่ควรจะเป็นควรจะได้เนาะเอาแล้วเนาะพอเวลาสักหน่อยสำหรับชั่วโมงแรกตอนนี้21 นาฬิกาส่วน1 นาทีแล้วเนาะก็คงจะพักสักกรรมก่อนพักเบรกสักกรรมก็เดี๋ยวก็มาเจอกันแฮมสัก3 นาทีกันแล้วกันเนาะศรัทธาญาติโยม3 นาทีก็มาเจอกัน
บุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ธรรมะสวัสดีกันในช่วงของที่สองช่วงที่21 นาฬิกาถึง22 นาฬิกาศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายบางสถานีก็อาจจะรับฟังกันได้ในช่วงนี้บางสถานีก็ฟังกันว่าตั้งแต่2 ทุ่มแล้วเนาะวันนี้นะศรัทธาญาติโยมมาสายเดียว กุเตือมากู้เนาะกุเตือได้มีนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเป็นแขกรับเชิญในรายการซึ่ง2 ชั่วโมงนั้นอาตมาได้แบ่งปันให้กับท่านอาจารย์ภาวินทรที่วัดชัยเกษมต้นซ่านเมืองฝางรูปหนึ่งซึ่งเปิ่นเป็นพระนักเทศน์อันที่เก่งนักศรัทธาญาติโยมถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่แต่ว่าเก่งมีความเก่งมีความสามารถในการเทศน์ที่ดีมากวันก่อนเปิ่นอยู่สิงคโปร์เนาะวันอังคารที่ผ่านมานี่ก็เปิ่นอยู่สิงคโปร์อาตมาก็ติดต่อกับเปิ่นก็ได้มาเข้ารายการด้วยกันอยู่แต่วันนี้นี่ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเนาะตะกี้ติดต่อไปก็ว่าปรากฏว่าท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงถ้าจะบ่ว่างบ่ได้รับสายก็เลยวันนี้เท่ากับว่าต้องสนทนาธรรมกับศรัทธาญาติโยมเพียงลำพังบ่มีแขกรับเชิญเนอะจบไปตะกี้นั้นในช่วงต้นชั่วโมงนั้นได้จากกันไปถึงเรื่องชั่วโมงแรกตะกี้ได้ถึงการทำบุญเนาะศรัทธาญาติโยมคติความเชื่อของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ข้อเท็จจริงในการทำบุญให้ไผ่คนใดทำคนนั้นใดนะคนใดทำเผื่อไผ่เนี่ยต้องให้เจ้าตัวเขาหู้ถ้าเขาจะทำบุญให้เขาทำไปแล้วก็บอกเขาจิ้มหรือว่าก่อนจะทำก็บอกให้เขาจิ้มถ้าเขาบอกว่าโอ้หอมให้น้องจิ้มต่ออันต่ออีเดี๋ยวน้องจะโอนตังไปเนอะอีแม่หอมให้น้องเนอะถ้าไปบ้านน้องจะเอาไปให้แม่เนอะหรือว่าบอกสามีบอกภรรยากันเนี่ยบอกก่อนแล้วก่อยหอมหรือว่าไปหอมแล้วมันนั้นเฮาบอกก่อนบ่ได้เนื่องจากว่าเฮาเพิ่งไปฮู้ไปหันว่าเปิ้นทำบุญเรื่องนั้นเรื่องนี้ปรารถนาดีต่อคนที่เฮาฮักคนในครอบครัวสามีหาเงินมางกได้สตางค์มาก็เอาให้เฮามาจับจ่ายใช้สอยอันนี้เฮาก็หอมให้เปิ้นได้
ได้ว่าอันนี้สิ่งตังนี่ผู้ฆ่าได้มาโดยชอบจากสามีที่ทำการทำงานนักเอามาต่อบุญเอามาทำบุญให้เปิ้นตัวก็มีชื่อคนในครอบครัวมีชื่อหัวหน้าครอบครัวมีชื่อพ่อชื่อแม่ใส่เข้าไปยังอีกก็ได้สถาต้องบอกคือกันต้องทำความเข้าใจกันการทำบุญทำอย่างใดให้มันได้บุญได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ใช่ว่าเฮานึกอยากจะทำบุญเขาทำให้เปิ้นแล้วเขาก็ได้บอกให้เปิ้นตัวเปิ้นก็บ่ฮู้ตัวเปิ้นก็ได้อนุโมทนาถ้าอย่างนี้มันได้บุญบัดเต็มที่ถึงจะได้เนาะถึงจะได้ก็ได้บัดเต็มที่อย่างที่เปิ้นอนุโมทนาบุญอย่างที่เปิ้นได้รับฮู้แล้วเปิ้นก็อนุโมทนามาโดยขอบคุณที่เฮาทำให้เปิ้นอย่างเปิ้นถึงจะได้บุญได้เต็มที่เนาะนี่ก็เล่าให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาก็บ่ได้เปิดสายเนอะชั่วโมงที่ผ่านมาเอาเป็นชั่วโมงหลังนี้กันก็แล้วกันเดี๋ยวจะเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาเนาะในชั่วโมงที่2นี้อยากจะอู้จากันถึงเรื่องของเปิดห้องว่าปัญหาประดลธรรม8ข้อปัญหาประดลธรรม8ข้อข้อที่1นั้นเปิ้นบอกว่าทางใหญ่อย่าเที่ยวจรข้อที่2บอกว่าลูกอ่อนอย่าอุ้มรัดนะข้อที่3หลวงเจ้าวัดอย่าให้อาหารข้อที่4ประดลธรรมข้อที่4ไม้โกงอย่าทำโกงวานข้อที่5ช้างสารอย่าผูกกลางเมืองข้อที่6ถ้าจะฮื้อลูกฮื้อเป็นลูกฮื้อเอาไฟสุมต้นข้อที่7ถ้าจะฮื้อลมบรรทุกแต่เบาข้อที่8ถ้าจะเรียนโหราฮื้อฆ่าอาจารย์เป็นประดลธรรม8ข้อด้วยกันซะท่าประดลธรรมก็คือปัญหาซ่อนเงื่อนอยู่ในประดลธรรมนั้นเป็นคำคล้องจองที่เป็นว่าเป็นว่าเพื่อจะเอามาเป็นคติสอนใจให้คนทั้งหลายได้จดได้จำง่ายแล้วก็ฮู้ความหมายเนาะข้อที่1ที่บนบอกว่าทางใหญ่อย่าเที่ยวจรนั้นได้แก่ศรัทธาญาติโยมต้องนึกย้อนไปถึงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนปัญจวัคคีย์ทั้ง5บอกถึงตางที่บอกควรจะเตียวไป2ตางนั่นก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคการทรมานร่างกายเพื่อได้รับความลำบากอันนี้ถือว่าเป็นทางที่สุดโต่งไปทางด้านที่เกินไปทรมานร่างกายจนจิตบ่เป็นสมาธิซะท่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์อะไรอย่างแล้วก็กามสุขัลลิกานุโยคการมกมุ่นแสวงหาสุขในกามมัวแต่หลุ่มหลงมัวมาในรูปเสียงกินรสโผฏฐัพพะสนองกิเลสตัณหาของตัวเก่าแต่ฝ่ายเดียวอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติตั้งธรรมเนี่ยบอกว่าสิ่งเหล่านี้นี่บอกควรทำนะบอกควรทำทางใหญ่จะอย่าเที่ยวจร2อย่างนะอัตตกิลมัฏฐานุโยคกับกามสุขันลิกานุโยคสำหรับพระสำหรับนักปฏิบัติเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นทางใหญ่ที่ควรจะหลีกเว้นมีสอนตั้งแต่ครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าเทศแล้วศรัทธาญาติโยมได้บอกกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ว่าการที่ทรมานตนให้ลำบากนี้บ่เป็นผลดีเนอะต่อการจะบรรลุธรรมเฮาได้ทดลองแล้วทุกอย่างทุกประการอย่างที่เธอตั้งหลายหันนะทรมานตนตัวตนบ่กินข้าวกินปลาจนผอมมาล่องก้องแก้งศรัทธาญาติโยมได้ทรมานร่างกายได้เรียกว่าได้ทำการบำเพ็ญตบะในด้านนี้นี่หาคนเปรียบบ่ได้พระพุทธองค์ได้บอกกับปัญจวัคคีย์ว่าบ่มีไผที่จะทำนักเกินเฮาไปแหมแล้วขนาดทำนักขนาดนี้ยังบ่ได้มรรคผลนิพพานซึ่งมันเป็นทางที่บ่ถูกต้องเธอทั้งหลายบ่ต้องไปเสียเวลาทำอย่างอันอีกแล้วก็ทางอีกเส้นหนึ่งที่เธอทั้งหลายบ่ควรจะทำก็คือกามสุขัลลิกานุโยคการประกอบด้วยความสุขตั้งหูตั้งตาตั้งจมูกตั้งลิ้นตั้งกายตั้งใจเรียกว่ากามคุณทั้ง5นี้
กามคุณทั้งห้านี้เรียกว่ากามสุขันลิกานุโยคเป็นภาษาบาลีถ้าทำตัวอย่างอี้นะยังติดข้องแวะอยู่กับกามทั้งห้านั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านี้นั้นก็จะห่างไกลจากทางที่จะบรรลุธรรมเหมือนกันฉะนั้นถ้าต้องการบรรลุธรรมต้องการมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นไปถึงจนถึงนิพพานเนี่ยต้องเว้นทางถึงสองทางนี้ให้ได้ก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคและกามสุขันลิกานุโยคต้องเว้นให้ได้อันนี้ปดลธรรมข้อที่หนึ่งทางใหญ่อย่าเที่ยวจรปดลธรรมข้อที่สองก็คือลูกอ่อนอย่าอุ้มรัดลูกอ่อนอย่าอุ้มรัดได้กล่าวถึงคนเฮาเป็นญาติเป็นน้องกันเนี่ยบ่ควรจะอุ้มกันบ่อุ้มกันถึงขนาดที่จะต้องกอดต้องรัดเรียกว่าหลงจนงมงายด้วยตัณหาด้วยอุปทานก็เหมือนกับลูกอ่อนนะศรัทธาญาติโยมถ้าเฮาหัดกอดนักลำไปหายใจบ่ออกหัดนักลำไปดิ่มดีก็จะตายคำมือการดูแลเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ดีลูกเต้าก็ดีเนี่ยก็ควรจะดูแลกันห่างๆฮักกันได้แต่ว่าบ่ควรจะคลุกคลีกันเกินไปบ่ควรจะคลุกคลีกันเกินไปมีพี่มีน้องอย่างสมมุติว่าเฮามีพี่น้อง 4-5 คนก็มีครอบครัวกันไปแล้วต่างคนต่างมีครอบครัวกันไปแล้วยังไปยังต้องไปอุปถัมภ์ค้ำจูดูแลไปโอบไปอุ้มอยู่ตลอดเวลาอย่างอีนั้นก็เป็นสิ่งที่บ่เหมาะบ่ควรบางครั้งนี่การเป็นเหมือนกับอุ้มนักเกินไปเนี่ยศรัทธาญาติโยมเขาก็จะบัดเติบโตด้วยตัวเองเมื่อเขาเดินได้ก็ต้องปล่อยเขาเดินนะไม่ใช่ว่าจะต้องอุ้มอยู่ตลอดเวลาถ้าอุ้มรัดเกินไปโอเกินไปเนี่ยลูกเขาก็บ่ใหญ่บ่โตโอเกินไปอบอุ้มเกินไปก็บ่แข็งแรงสุดท้ายพร้อมมีเฮามาเขาก็ยุ่มได้ฉะนั้นเพิ่นบอกว่าลูกอ่อนอย่าอุ้มรัดอย่าอุ้มเกินไปอย่าโอเกินไปมันจะทำให้เขาเสียหายในภายหลังข้อที่3หลวงเจ้าวัดอย่าให้อาหารหลวงเจ้าวัดในที่นี้ถ้าบ่ให้อาหารถ้าสมเป็นสมภารเจ้าวัดหลวงเจ้าวัดก็คือสมภารคือหลวงตาเจ้าอาวาสเจ้าวัดนะศรัทธาหลวงเจ้าวัดอย่าให้อาหารถ้าเฮาบ่ให้อาหารบ่ใส่บาตรเจ้าอาวาสพระสงฆ์องค์เน้นอยู่ในวัดในวาเปิ้นก็ได้ฉันเนาะถ้าทั่วไปอาจจะคิดอย่างนั้นแต่หลวงเจ้าวัดในที่นี้เปิ้นหมายถึงหลวงเจ้าวัดในตัวเฮาเนี่ยนะก็คือจิตศรัทธาหลวงเจ้าวัดในตัวเขาก็คือจิตก็คือหลวงตาเจ้าวัดของทุกๆคนท่านว่าอย่าป้อนอาหารให้มันอาหารอย่างกาลิงกาลังหารกะอาหารคือสิ่งที่จะทำให้จิตของเฮาเศร้าหมองศรัทธาความโลภความโกรธความหลงก็คืออาหารของจิตเหมือนกันนะแต่นั้นถ้าเฮาป้อนมันไปป้อนอาหารอย่างอีไปนั้นก็จะทำให้จิตของเฮานี้มันบ่เป็นสมาธิจิตจะต้องออกจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาอย่างต่างๆนั้นให้ใดอย่าไปป้อนอาหารที่จะทำให้จิตนี้มันกระซับกระส่ายมันบ่สงบหลวงเจ้าวัดอย่าให้อาหารก็คืออย่าให้อาหารกับจิตในทางที่บ่ดีต้องให้จิตอยู่ในสมาธิต่างๆมันถึงจะทำให้จิตใจของเขามีความสงบสถานธรรมชาติของจิตมันจะคิดมันจะแส่สายไปหาเรื่องที่จะต้องมาปรุงแต่งให้เกิดความทุกข์กับจิตใจตลอดเกิดตัวเฮาตลอดฉะนั้นให้ระวังเรื่องความคิดอย่าไปให้มันกิเลสตัณหามันเกิดมันฟุ้งขึ้นอย่าไปให้อาหารกับจิตข้อที่4ไม่โกงอย่าทำโกงวานข้อนี้หมายถึงคนไม่โกงก็เหมือนกับคนโกงคดในของอในกระดูกอย่าไปใกล้ชิดอย่าไปสนิทสนมตัวบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าคนอื่นก็เหมือนกับเป็นคนพาลนั่นแหละใช่ไหมคบคนพาลมันก็พาลแต่จะทำให้เฮาเดือดร้อนมีปัญหาวุ่นวายในชีวิตบ่ฮู้จบฮู้สิ้นเฮือระมัดระวัง
ไม่โกงอย่าทำโกงวานเนี่ยก็อย่าไปเอามาใจเนาะไม่มันคดมันงอมันบดีไปเอามาใจบางพ่องอาจจะเถียงเอามาแป่งไม่การก็อิน ไม่โกงมาแป่งไม่การก็ได้อยู่ใช่ไหมแต่คนคดคนโกงเนี่ยคนคดในของงอในกระดูกเนี่ยลังแต่จะเป็นอันตรายต่อตัวเฮาจะต้องอยู่ห่างไกลเข้าไว้คนพาลนี่อย่าได้พบได้เจอนะเป็นดีเนี่ยพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งปังเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยขอปอนต่ออันเทวดาบอกว่าข้าพเจ้าขออย่าเกิดทุกภพทุกชาติอย่าได้ไปอยู่ใกล้คนกะพรานแม้แต่คำว่าพรานเนี่ยก็อย่าไปได้ยินนะวะ ไม่อยากจะได้ยินแม้แต่ชื่อเพราะคนพาลนี่ลังแต่จะทำมือเฮาไปทำความผิดความพลาดการที่เปิ่นบอกอย่างอีไม้โกงอย่าทำโกงวานก็คืออย่าเอาคนที่คดในของอในกระดูกมาอยู่ใกล้นะข้อที่5ช้างสารอย่าผูกกลางเมืองช้างก็หมายถึงพระโยคาวจรนะศรัทธาญาติโยมอย่ายึดติดในสังขารธรรมเหมือนเอามาผูกไว้ในจิตในใจแต่จงคิดในทางนิพพิทานุปัสสนาในสติปัฏฐานเบื่อหน่ายเนาะเบื่อหน่ายในสติปัฏฐานนี่ก็คือกายานุปัสสนากายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาให้พิจารณาไปในทางนี้ช้างสารอย่าผูกกลางเมืองก็ช้างก็คือพระโยคาวจรอย่ายึดติดในสังขารธรรมถ้ายึดติดในสังขารธรรมการปรุงแต่งแล้วก็เหมือนผูกช้างไว้ในจิตในใจตัวเก่าไว้ในกลางเมืองช้างสารผูกไว้กลางเมืองลังแต่จะเป็นอันตรายต่อคนในเมืองนั้นคนในเมืองนี้ก็คือจิตใจของเฮานั่นเองข้อที่6ถ้าจะฮื้อเป็นลูกฮื้อเอาไฟสุมต้นถ้าเป็นต้นไม้นี่เนาะสถานเนาะถ้าต้นไม้เนี่ยถ้าจะให้มันเป็นลูกเป็นต้องรดน้ำพรวนดินอย่างต่างๆอันนี้แปลกนี่ถ้าจะให้เป็นลูกเอาไฟสุมต้นว่ามันก็ตายกันถ้าเป็นต้นไม้เนาะแต่ในที่นี้เปิ้นถือว่าลูกในที่นี้คืออริยผลผลละไม้อริยผลต้นก็คือกิเลสศรัทธาถ้าต้องการผลก็คือมรรคผลนิพพานต้องเผากิเลสเอาไฟสุมกิเลสสุมกิเลสเผากิเลสเอาอย่างมาเผามันศรัทธาเอาความเปลี่ยนเอาตบะคือความภาคเพียรการที่เปิ้นถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาบำเพ็ญเพียรทางจิตแบบนี้เปิ้นเรียกว่าตบะศรัทธาการเผากิเลสกิเลสนี้มันจวนเฮาตลอดเวลามันไปปรุงแต่งจิตอยู่ตลอดเวลาคือฟุ้งซ่านคือยึดนั้นยึดนี้อยากได้โน้นอยากได้นี้บ่อยากได้นั้นบ่อยากได้นี้นะภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นมาเพราะการที่กิเลสมันยุให้เกิดขึ้นจวนให้เกิดขึ้นทำให้เกิดขึ้นถ้าเขาต้องการอริยมรรคอริยผลก็ต้องเผากิเลสนี้ไปเผาด้วยธรรมของพระพุทธเจ้าวิถีของพระพุทธเจ้าก็คือมรรคมีองค์8ศรัทธาถ้าเขาเผาล้นกิเลสไปโดยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอย่างต่างๆนี้เนาะมันก็จะทำให้กิเลสนั้นเมื่อถูกไฟเผาด้วยอริยมรรคเผามันสุมมันเนี่ยมันก็จะตายพอมันตายมันก็จะมีผลผลิดอกออกผลก็คืออริยมรรคอริยผลนั่นเองประดลธรรมข้อที่7บอกว่าถ้าจะฮื้อลมบรรทุกแต่เบาก็คือคนที่ถ้าปรารถนานิพพานเนี่ยก็อย่าพึงบรรทุกของนักในที่นี้ก็คืออกุศลกรรมทั้งหลายนะศรัทธาอกุศลกรรมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอย่าเอามาใส่ตัวเฮาต้องละขาดจากอกุศลกรรมทั้งหลายก็คือถ้าเฮาละขาดได้เฮาบ่าทำกรรมดำแล้วสิ่งที่จะมาติดตัวเฮาก็เป็นของเบาเนาะแต่ถ้าอกุศลกรรมมันเกิดในใจเฮานักมันก็เป็นของนักคือกุศลถึงจะ
นิพพานเร็วเนาะถ้าอากุศลก็คือของนักถ้ากุศลก็คือของเบาถ้าจะให้ลมบรรทุกแต่เบาถ้าจะให้มันเป็นลมในบรรทุกแต่เบาถ้าปรารถนานิพพานก็อย่าบรรทุกของนักก็คืออกุศลต้องบรรทุกของเบาก็คือกุศลถึงจะถึงนิพพานเร็วข้อที่8ประดลธรรมข้อที่8ถ้าจะเรียนโหราฮือค่าอาจารย์ว่าอันโหราในที่นี้เรียกว่าอวิชชาสถาคืออวิชชาท่านฮือค่าอาจารย์ก็คือโลภะโทสะโมหะและมานะเสียจึงจะเรียนโหราหรือว่าโหราในที่นี้ก็คือวิชา3วิชา3อย่างนั้นถ้าจะเรียนวิชา3อย่างนั้นได้ก็ต้องละค่าอาจารย์เหียก่อนคือค่าโลภะโทสะโมหะละมานะละทิฏฐิเสียถึงจะเรียนวิชา3นี้ได้อันนี้ก็คือปดลธรรมปดลธรรมอันกล่าวเป็นปริศนาธรรมมี8ข้อนี้ท่านว่าสมเด็จพระเพทราชาทรงถามแล้วก็มีสมเด็จพระพุทธาจารย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้นได้วิสัชนาข้อความวิชัชนาก็ได้วิชัชนาตามที่ได้อุจากกับศรัทธาญาติโยมผ่านไปเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมตอนนี้เวลาเท่าใดแล้วเวลา21 นาฬิกา 25 นาทีเนาะในช่วงนี้ก็ขออนุญาตเนอะศรัทธาญาติโยมวันก่อนท่านอาจารย์ได้เมตตาเนาะได้ให้ออกรายการในช่วงของวันจันทร์ตะวาเนาะช่วงงาน5 โมงถึง 6 โมงเนาะได้ออกรายการมาตั้งคลื่นสีขาวแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเรื่องของกิจกรรมที่อาตมาได้มาอยู่วัดบรรพตสถิตแล้วก็ได้มารับผิดชอบดูแลอาคารเสนาสนะคือกับท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีโดยเฉพาะเสนาสนะที่อยู่ตังเป็นจุดที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์กรได้สร้างได้ทำไว้เนาะซึ่งปัจจุบันนี้ในส่วนนี้นี่บ่มีพระสงฆ์ได้อยู่อาศัยอยู่ที่ผ่านมาก็เป็นใจในการเก็บของใจต่างๆของอย่างต่างๆที่เพิ่นบ่ได้ใจก็เอามาเก็บไว้ที่นี่ก็เสียดายอาคารสถานที่ตรงนี้อาจารย์เองก็เหมือนกันอาจารย์เองก็เสียดายแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็มีเวลาเนื่องจากท่านอาจารย์มีภาระในตังของพระสังฆาธิการท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเนาะมีงานด้านปกครองด้านที่จะต้องไปดูแลคณะสงฆ์ตั้งอำเภอวังเหนือและศรัทธาญาติโยมอยู่บ่อยแล้วแหมยังก็คือณปัจจุบันนี้ซ้ำไปเป็นผอ.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมอบมาก็คือประธานสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางทำการอบรมทำการให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมซ้ำสำนักตีวัดบรรพตสถิตนี้ก็เป็นเรียกว่าสำนักวิปัสสนาแห่งที่4ของจังหวัดลำปางอาจารย์ก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างหลายประการโดยเฉพาะในเรื่องของการอบรมสัมมนาการไปบรรยายธรรมในที่ต่างๆศรัทธาญาติโยมแทบจะบ่มีวันว่างรวมถึงงานศพงานฉากที่ศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์มักจะนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหานพดลเนี่ยไปเทศน์อยู่เป็นประจำเนื่องจากว่าหลายคนเนาะได้รับฟังได้ฟังที่ท่านอาจารย์ไปเทศน์เนี่ยมันเกิดความรู้เกิดความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าใจดีได้เข้าใจลึกซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนเพิ่นก็เลยนิมนต์ไปหั่นไปนี่อยู่เป็นประจำบ่ค่อยได้อยู่เพราะบ่ค่อยได้อยู่เนาะในเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลเสนาสนะภายในวัดก็บ่ค่อยมีเวลาทำซะท่าพออาตมาอยู่ที่นี่ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้ดูแลตรงนี้ก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะอาตมาเองนั้นบ่ได้ทำงานนักแบบท่านอาจารย์เนาะก็เป็นพระสงฆ์เผยแผ่ในทีมงานของท่านอาจารย์ในจังหวัดลำปางนี่
ก็ได้แต่จัดรายการทางวิทยุตามที่เป็นมอบหมายส่วนอีกงานหนึ่งที่อาตมาทำร่วมกับครูบาอาจารย์มาโดยตลอดก็คือการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนทางคลื่นสีขาวร่วมกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูพิวัฒนวิกรมและครูบาอาจารย์ในทีมงานคลื่นสีขาวของเฮามาโดยตลอดมีกิจกรรมของครูบาอาจารย์ก็ได้ไปช่วยงานของครูบาอาจารย์แล้วอีกอย่างที่อาตมารับผิดชอบงานก็คือของตัวเองก็คือการช่วยเหลือการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งเป็นภาระหน้าที่ที่แต่ละปีเราก็จะต้องหาปัจจัยมาสนับสนุนต่างโรงเรียนก็ได้อาศัยพลังบุญพลังเมตตาจากครูบาอาจารย์เนี่ยได้อบอุ้มอาตมาโดยตลอดก็เลยได้ตั้งปณิธานตั้งจิตไว้นะว่าถ้าอยากจะรับใจครูบาอาจารย์ในลักษณะที่ช่วยเหลือเปิ่นแบบเนี้ยบ่อยากจะไปเป็นสมภารเจ้าอาวาสที่ไหนที่จะต้องมีหน้าที่ปกครองสงฆ์ก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องโน้นเรื่องนี้จนบ่มีเวลาช่วยเหลือครูบาอาจารย์กึดตั้งใจไว้อย่างอันทีนี้ก็มาอยู่ที่นี่เนาะก็อู้ถึงว่าเหมือนกับที่ตั้งใจไว้เหมือนกันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นมาช่วยงานครูบาอาจารย์แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มหานพดลนี่เปิ่นเข้าใจบริบทของงานของอาตมาภาพเวลาจะไปหันจะไปนี่ก็ได้แต่บอกเปิ่นเหียอันนะเนาะบอกอาจารย์ผมจะไปเชียงใหม่เนอะไปงานของท่านอาจารย์ของท่านพระครูเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเปิ่นก็เข้าใจแต่ถ้าเป็นสมภารเจ้าวัดที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยจะไปไหนเตือนนี่มันก่อนลำบากถ้ายิ่งว่าอยู่คนเดียวแล้วยิ่งเป็นงานเรื่องใหญ่เลยเนาะอย่างที่อาตมาอยู่ที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีเนี่ยเวลาอาตมาไปที่ไหนก็มีไผอยู่แทนเนี่ยตั้งครูบาอาจารย์พระผู้รักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายปกครองของอุทยานธรรมสุนทรมุนีเพิ่นก็เป็นห่วงว่าโอ้เดี๋ยวก็ไปหันเดี๋ยวก็ไปนี่กลัวมีปัญหาแต่พอดีว่าปัจจุบันนี้เนาะได้มีครูบาอาจารย์เพิ่นสามารถอยู่ประจำมาอยู่ที่หั่นอาตมาก็เลยขออนุญาตจากหลวงพ่อพระราชธรรมาลังการและครูบาอาจารย์ที่เปิ่นปกครองสุนทรมุนีอยู่เนี่ยขอย้ายออกจากท่านมาก็ได้มาอยู่กับท่านอาจารย์ที่นี่ก็ได้มารับผิดชอบงานอย่างที่อาตมาได้เล่าให้ศรัทธาญาติโยมฟังซึ่งในขณะนี้นั้นได้มาพัฒนากุฏิเนาะในส่วนของกุฏิที่เป็นกุฏิหลังใหญ่เนอะศรัทธาคิดมาดูแบบแล้วอาตมาคิดว่าแต่ตั้งตอนที่สร้างเนี่ยหลวงพ่อเพิ่นต้องการสร้างให้เป็นอาคารเรียนนะศรัทธาเพราะว่าลักษณะดูแล้วมีห้องเรียนมีห้องเหมือนกับเป็นห้องพักครู เนาะแล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องโล่งห้องโถงเหมือนกับห้องสมุดเนี่ยอยู่ตั้งด้านหลังตัวอย่างก็คือว่าเปิ่นจะแปลงลักษณะเป็นอาคารเรียนแต่สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของการสร้างโรงเรียนก็คงจะถูกล้มเลิกไปเนื่องจากบ่มีคนเนาะบ่มีคนแล้วมันมีโรงเรียนอยู่ก่อนแล้วในพื้นที่ของจังหวัดลำปางโรงเรียนของสงฆ์หลายที่หลายแห่งหลวงพ่อเพิ่นก็เลยปรับปรุงจากที่เป็นอาคารเรียนมาเป็นห้องพักคือพระภิกษุสามเณรได้มาพักอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ชั้นบนนี่มีถึง6ห้องศรัทธามีห้องใหญ่ๆอยู่ห้องหนึ่งเนี่ยซึ่งหลวงพ่อท่านพระครูสิริธรรมวิพัฒน์เป็นก็อาศัยอยู่ห้องตั้งบนห้องชั้นบนหั่นก็ยังมีเตียงที่หลวงพ่อเปิ้นได้นอนอยู่เนาะก็ยังเก็บอยู่ที่หั่นอยู่นะห้องชั้นบนเนี่ยก็ยังมีอยู่ตั้งบนมีอยู่6ห้องด้วยกันแล้วก็ตั้งด้านล่างชั้นลุ่มนี่ก็มีอยู่2ห้องใหญ่ซะท่าอาตมามหารก็เสียดายโครงสร้างเสียดายสิ่งปลูกสร้างที่หลวงพ่อเปิ่นสร้างไว้ควรแก่การที่จะได้มาปรับปรุงดูแลบูรณะคือกับเปิ่นเนาะก็ได้ขออนุญาตและก็ได้อุจากับท่านอาจารย์เปิ่นก็ยินดีว่าผมก็ต้องการให้ท่านมาช่วยดูแลตรงนี้เนาะก็เท่ากับว่าความเห็นตรงกันพอความเห็นตรงกันอาตมาก็เลยอาสาที่จะดูแลในส่วนนี้เท่าที่ผ่านมาก็ได้
ได้ปรับปรุงไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ประเดี๋ยวนี้ก็ได้ประมาณสัก30%ที่อาตมาได้ปรับปรุงไปแล้วก็คือส่วนของในส่วนที่จำเป็นนะห้องน้ำห้องท่าแล้วก็โถงที่อาตมาอยู่นี่ห้องที่อาตมาอยู่นี่เนี่ยก็ยังมันจะเป็นห้องเด้อนะเป็นห้องกันเดิมทีคงจะเป็นลักษณะห้องเป็นห้องสมุดสถามีหนังสือมีสมุดอย่างอยู่เยอะก็ได้มาพัฒนาจุดนี้ก่อนพอได้อยู่ได้อาศัยซึ่งช่วงนี้ก็ได้ตรงด้านหน้าของกุฏิจะมีศาลาเนาะศาลาสมัยก่อนเมื่อหลวงพ่อเปิดมาอยู่ใหม่ๆคงใจเป็นที่สถานที่สวดมนต์ทำวัดแล้วก็ต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่เปิดมาทำบุญสุนทรทานมากินมาตานที่วัดบรรพตสถิตที่นี้แต่ก็เช่นเดียวกันครับอันกุฏิหลังเนี้ยถูกทิ้งล้างไว้แล้วก็หลังคาแผ่นกระเบื้องเนาะสมัยก่อนนี้การยึดน็อตยึดอย่างบ่เหมือนสมัยนี้ศรัทธาเป็นปอปลาเป็นอะไรอย่างหูมันเคลื่อนได้มันขยับได้มันไหลได้มันเลื่อนได้เวลาโดนพายุโดนฝนโดนอย่างมามันเลื่อนไหลจากแทนที่มันจะยึดล็อกอยู่กับก่อนอยู่กับการฟ้าเนาะนี่มันลุดออกมาเหี้ยก็ทำให้เกิดจุดที่มันหัวน้ำมันหัวฝนตกมาน้ำหัวหลายจุดแล้วก็กระเบื้องแตกเยอะขึ้นไปพอแล้วบ่สามารถจะซ่อมแซมได้ก็ได้ลื้อลงมาแล้วก็เปลี่ยนหลังคาใหม่ทำมา 3-4 วันละยมแดดทุกวันเลยสตา เอาศาลามาศาลาที่เก่งแต่ก็มีคน2 คนเนาะนอกนั้นก็ขึ้นที่สูงกำได้กว่าเนาะเป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วจังเงี้ยยังได้ก็จำเป็นได้ขึ้นช่วยศาลาเข้าไปพอจะขึ้นได้ก็ขึ้นเมื่อก่อนอาศัยย้ำน้อยให้ขึ้นให้เปียงน้อย เป็นฆราวาสญาติโยมก็ได้ทำงานด้านช่างนี่มาก็เลยพอจะทำได้นะก็เลยได้ช่วยเปิ้นนะก็เลยได้ช่วยเปิ้นช่วยเปิ้นได้อันขึ้นหลังคานะตอนนี้ก็ได้มุงหลังคาไปแล้วสถาเจริญปอนี่แม่จากตั้งใดจ้าแม่เจนจิลาสบายดีเนาะแม่เนาะสบายดีเจ้าวันนี้ตั้งดอกคำไตมาก่อนลูกนี่เจ้าไก่ต้องไปก่อนเชื่อเจ้าแม่วันนี้ยมแดดแม่เฮ้ยขึ้นหลังคาอากาศร้อนแกสาธุขอบคุณอีแม่เนอะเจ้าบุญรักษาพี่น้องงานตั้งปุ่นมาก่อนปุ่นเลยลูกตั้งงานพะเยาเนาะดอกคำใต้พะเยาพี่น้องพะเยาพี่น้องดอกคำใต้ช่วงนี้ก็เลยทำงานกลางแดดบ่อยศรัทธาญาติโยมจัดรายการก็มีอ่อนเพลียไปเนอะสลืออ่อนเพลียไปเนื่องจากไปตากแดดเนาะตอนกลางคืนเวลานอนนี่ศรัทธาเวลาเขาออกแดดนี่แปลกเหมือนกันมันความร้อนเหมือนกับมันสะสมในร่างกายกลางคืนมันยังร้อนวุบวับอยู่เจริญปอนโยมแม่เรือนสายต่อหาเจ้าแม่ฟังอยู่เด้อเจ้าเจริญปอนโยมแม่แต่ว่ามันจะเป็นก็แต่ว่าบ่ได้ไปกับท่านอาจารย์แม่พอดีจะต้องอยู่ดูแลช่างอยู่ที่นี่แม่แม่ก็บ่ได้ไปค่ะแม่ไปแต่เปิดมาได้เจ้าอยู่บ้านยกมือที่นิ้วสาธุโมทนาเจ้าสาธุดีละเนอะบุญรักษาเจ้าแม่เจริญปอนแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมอแม่อุ้ยสาวน้อยเด้อฟังกูคืนสาวชาบ่ได้ยินนี่มันติ๊กนอนมันหลับสาวเหลือน้อยได้ยินนอนมันหลับสาวเหลือน้อยได้ยินนอนมันหลับเจ้านอนจะหลับดีแล้วอันหลับเห็นเด้อฟังธรรมะนักม่วนดีแล้วแล้วก็มาก็คืนน่ะเจ้าสาธุได้ฟังคนที่ม่วนนะดีแล้วขอบคุณอีแม่พูดเข้าไงถ้าจะมากินนะแล้วแต่ผอมเชื่อกำกันได้เหรอเจ้า
อย่าเอาปั่นกันคนน้อยเดี๋ยวปั่นแม่สายพินก่อนนี่แม่เดี๋ยวสายเปิ้นจะลุดเจริญปอนโยมแม่สายพินเจ้าขอกราบไหว้สาครูบาสังฆะมันเลาะอยู่ท่าติมาขอพระคุณจำนักเน้อท่านพระมหาที่ได้มาโปรดคาถาคนแก่คนเฒ่าคนฟังกังหลายใจบ้านบาเศร้าขอพระคุณจัดนักฟังคืน106.0เสียงดังฟังชัดดังแถวตรงซ่านดำใจที่เขาไปหาทางนี้เราก็กำลังใจเด้อได้ฟังไปได้กระม้วนใจนะเจ้าม่วนใจเนาะเจ้า วันที่26ไม่แอลเนอร์ที่26ไม่แอลเนอร์เจ้าถ้ามาหาใครรับแหละเจ้าแหละแล้วก็ขึ้นอันหลังคามันแดดร้อนหอสลืมแล้วก็เดี๋ยวก็พักก่อนก็ได้แล้วเจ้า เจ้าแม่สาธุสาธุขอบคุณแม่สายพินทุกตรงสัตว์เจริญปอนโยมแม่ฝนตกนักก็ปุ้นตกแต่ว่าวันนี้หมอกอ่อยเนี่ยอย่างเดียวกันดูขอกห่วมปอกไก่กันนี่บล็อกปอกแป๊กบล็อกปอกแป๊กนี่น่าจะหมอกวันนี้หมอกวันพรมน้ำมนต์เนาะเจ้าเป็นนั่นตัวเจ้าโดยเป็นช่างโดยเนาะจำเป็นเคยทำมาก่อนแล้วก็เลยเห็นเลยถนัดพอจะทำได้ก็ทำไปเนาะแม่เนาะทำไปออกกำลังตัวแล้ววันนี้มันได้ลื่นลงมาเจ้าแม่เจ้าโอ้ที่อันธรรมะวันนี้นะโอ้ฟังแล้วลึกซึ้งเนาะเจ้าแม่วันนี้เจาะหาในได้ประโดนทำก่อนยังแคว้นไว้อย่างเจ้าบ้านเงาอีกก็ค่าความโกรธได้อยู่เป็นสุขไงเนาะเจ้าแม่ถึงวันเนี้ยตัวรบกวนใจเขาเนาะนั่นเนาะมันเขาว่ายังก็ไปจังเขาว่าแล้วเขาก็เอาขวางไว้ที่เขาว่าต้องเอามาบ้านเขาใจละต้องมาเก็บใส่ใจเขาหันอย่างอันมันก็เป็นเรื่องของเขาเจ้าแม่เอาทำดีที่สุดก็แล้วอันนั้นสาธุเจ้าแม่ขอบคุณแม่เด้อเจ้าชัดเจนดีเจ้าไว้กันเจ้าสาธุเจ้าเจริญปอนอีป่อปอดติดตามฟังอยู่ก่อนแหละวันนี้ตุ๊ปีไปเมืองน่านครับป่อไปมาแล้วมั้งมาแล้วเอานั่นนี่แยงจ้ะไปเอาแยงกะเอาแยงเอาเป็นเส้นสังจ่ายดีละพ่อก็เอาอันแยงที่บ้านนี่ค่ะไว้อันเจ้าประคัดตัวนี้อันไว้จัดการ100 วันนะแม่ดีได้ครบละกรรมเดี๋ยวนี้เนาะวันที่เจ้า6ก็จะชอบถามคนเนี่ยนะผู้ไม่เจ้าอย่าออกชอบถามชอบถามไปอันรถตู้สกันนี่แล้วว่ามีคนแกแล้วกะลังมีคนไข่แอวก็ได้มา2-3 คนดีป่อขอบคุณป่อครับป่อรบกวนสาธุป่อป่อหลวงทรงปินตาเปียเนาะปุ่นสถาเปิ้นอยู่อันวัดเหล่ามนทาทิพย์นะอีป่อเปิ้นโทรมาบอกว่าอีป่อจะหาคนมาตัวจีมอีนะแม่สุดแก้วกว่าจะติดกว่าจะฮับกันได้เจริญปอนอีแม่เจ้าขอบคุณอีแม่เด้อแม่สายพินนะเจ้าแม่เจ้าสาธุแม่เจ้าแม่สายทองบ้านห้องละปูนนะกับไฟสาพระมหายังฟังอยู่นะเจ้าอีแม่เป็นก็จิตดี 98.75 เจ้าอีแม่ขอบคุณเด้อ
ฟังติดตามอยู่ประทับใจบรรลับเด้อ สาธุ พ่ออีแม่นะ ยิ้มพ่อยิ้มแม่เจ้า เจ้า สาธุสาธุ การทำบุญนะเจ้าวันว่าอันอย่างก็สามัคคีและมีค่ามหาศาลตลอดการก็เกิดประเสริฐผลพลังงานสร้างโรคให้โสโพลพลังคนช่วงนี้และพัฒนาน่ะ1+1+1ก็ถึงล้านสมัครสมานดวงใจไว้เถิดหนามันสมองกับ2 มือคือศรัทธาย่อมฝนฝ่าอุปสรรคถึงหลักใจเป็นถึงเจ้า สาธุขอบคุณนี่แม่นะเจ้าขอบคุณหลายๆเจ้าแม่เจ้าอ้าวอันนี้8510จากทางใดเอ่ย วันษาเจ้าเม็ดเหลียวจ้ะ อ๋อแม่เฉลียวล่องนอดเนาะ เจ้า เออ ฟังอยู่เด้อ แม่เฉลียววันนั้นก็ฝากหอมมาแล้วเนาะ เจ้า แม่เฉลียว ได้รับแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยแล้วขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอีแม่เด้อ เจ้า เจ้าขอบคุณนักแม่เฉลียวล่องนอดเจ้า มีหนักก็จะฟักไปหนักอยู่ แอนเล็กๆน้อยๆก็จ่วยกันได้ก็เปาะแม่เนาะ เจ้าเจ้า สาธุแม่ เจ้า สาธุแม่เฉลียวล่องนอดเจริญปอนแม่ย่านวล เจ้าวันศาสตร์เจ้า เจ้าแม่ วันเจ้าวันถูกแม่จะไปโอนสตางค์เนอะ อ๋อเจ้าแม่จะหอม จะโอนไป300ก็นอ เจ้าได้แล้วแต่ต่อหูก็ได้จ่วยกันคนเล็กคนน้อยไปมันได้ไหม เจ้ามันถ้าที่แม่ว่าจะโอนที่27มันล่ำก็จะลูกจะโอนตอดเข้าไปที่26 เจ้า จ้ะเดเชียงคิดดอกกันเนาะ สาธุมันได้ลงผลเนาะขึ้นลงบนน่ะค่ะ ขึ้นข้างบนขึ้นหลังคาหัวตักแดด ร้อนขนาดเลยเนาะ เอาแปลกเหมือนกันมันห้อนอบมาถึงเดี๋ยวนี้ยังห้อนยังงั้นบนหลังคาอยู่ฮะวึด แล้ว ยัง ให้ ไง เขาให้ยังห่มผ้า2 ผืนนะทุกวันนี้นะ คอยเปิ้นตา ฝนก็ตกอยู่นะฝนตกทุกวันเหมือนกัน เจ้า จ้ะเป็นกำลังใจให้ลูกเนอะ สาธุแม่บุญรักษาแม่เด้อ เจ้า เจริญปอนแม่ศรีพันธุ์ ไปที่ไหนมาห้องอีปออีแม่ให้หนูหน่อย ตู้เจ้าลำปางเนี่ยก็ติด เจ้าลำปางมาดึงอุมวนเนาะ ติดกรรมอีปออีแม่ เหมือนกันท่านมาหาบวรมีแต่อุมวน ดีแล้วแม่ เป็นโอเก่งโอเจ้า เจ้าครับ ปล่อยแม่น่ะ เจ้าแม่ คนที่แหละจ้ะคนชอบกำอูกำปากมันสำคัญเนาะ เจ้าแม่ แม่จะได้อย่างไรมูเนอร์ได้ไปมูเนอร์ เจ้าได้มาก่อมาได้มาก่อ รถ เป็น อย่างไรบอกว่าน้องอ่ะ น้องว่าอันแม่เปิ้นว่าจะเอารถเก่งมาอีนะแม่ถ้ารถเก่งถ้าบ้านหลายก็มันมีหลายคนแล้วหลานไม่ได้ไปเขาอยากให้ไปเอารถ โอ้ที่แม่กันเนาะ มีรถตู้ไหมเนาะ น่าจะรถตู้ถ้ารถตู้นี่ไปได้อยู่ เจ้าแม่ เพราะเพื่อนมันมีหลายคนนะน้องคนนะ แน่เปิ้นอาจจะเปลี่ยนรถตู้ก็ได้ ถ้าจะไปเนี่ยแม่ไปได้คนเดียวอีกว่าแล้ววันจะไปเขาไม่ได้ไปอินดูว่าหม้อ เอาน่ะเหมารถตู้ไม่หากันอยู่เหมานะกะ อยู่ให้แม่เหมารถตู้ให้กันสาธุนะแม่เนอะมันเคยไปเหมือนกันนะแม่ก็เคยไปไหว้พระธาตุพระธาตุอย่างก็ลำปางหลวงหลวงอีหนักเจ้าอย่างใดก็พอกันเนาะเพื่อจะได้มาอยู่สาธุแม่เจ้าเพิ่นก็ว่าแม่ว่าถ้าแม่สมมุติว่าแม่ไม่ได้ไปมาคนมันเต็มแม่ก็จะห้อมลูกไปเหียไอ้น้องเจ้าอย่างใดก็โทมได้บาทอยู่นะเจ้าแม่สาธุเด้อแม่เด้อครับสายแม่ฉลาดกำแม่สาธุเจริญปอนแม่ฉลาดเจ้าซ้อน
ไม่จ่ายดันมาหาเจ้า ว่ายังได้ปีน้องแจ้ซ่อนได้มาก่อ ไหนนะเมารถไปไหนนะ โอ้เปิ่นมากันในเวียงแหมหูกะโอ้แหมลายแล้วเนี่ย ยังไปเหมือนไหนนะ โอ้วันที่26เนี่ยตกข่าวแหมแล้วตกข่าวแหมแล้วแม่ฉลาดตกรถปอตกข่าวแหมแล้ว มันไม่ได้ไปก้าวฐานนะมันแบบนี้ เออ รถเนาะรถแบบนี้ทานคุณหมอคนอยู่ดีสบายก็ถ้าอย่าได้ไปอยู่คนก็สบายเป็น โอ้บ่ค่อยสบายเลยช่วงนี้ล่ะ เจ้า มีเวลาจะไปแอวหาก่อน คนมาสบายนะ เจ้าแม่ เจ้า โอเคเดี๋ยวจะไปแอวหาเปิ้นเด้อ เจ้า เจ้าสาธุแม่ เจ้าเจ้า อ้าวเจริญปอนแม่สีทรประภัย เจ้าแม่ฟังอยู่เด้อ โอ้ฟังแล้วก็จะรับแล้วเนอะ เดี๋ยวก็จะรับแล้วเนอะฮะเดี๋ยวก็จะรับแล้ว ได้ เน รับเด้ อะ อรอฟังลูกเบาแม่เนี่ยกัน เดี๋ยวก็ฟังแล้วเดี๋ยวก็จะรับแหมแล้วเนอะอีก รับเด้อฟังจนจบอ่ะ สาธุขอบคุณอีแม่หลายๆเนอะจ้า มีสุขเด้อ เจ้าอีแม่ก็เหมือนกันจะฮับสายไปน้องวังเหนือก่อนไปวังเหนือแป๊บหนึ่งแม่แสงลาเกิดกุล เจ้าไว้ชาเจ้าฟังอยู่เด้อ จ้าแม่แสงลา เจ้า กิดกุล เดี๋ยวท่านอยู่ไหนอยู่ลำปางกันกะ อยู่วัดบรรพุทธสถิตเนี่ยกะอ๋อ อยู่ตัวตั้นอาจารย์นี่แหละ เจ้าให้กำลังใจท่านเด้อ สาธุขอบคุณอีแม่ ไว้ เนอะ ชาเจ้า เจ้าสาธุยายพรร้องวัวแดงดับปิงอะไรยายพรโอ้เจ้าแม่ยายพรตกกันน้อยนิดหน่อยตกมากไปเถอะร้องคือตกขนาดนั้นนี่เป็นตกใช่ดีกะตกแต่คืนแล้ววันนี้ก็เย็นอยู่กะยังเปิดพยมนี่เจ้าผมห้าเจ้าสาธุเนอะไปแม่หม้อก่อนเนอะไปหาแม่บุญนักก่อนเนอะสาธุแม่ยายพรแม่บุญนักวุฒิเดชแม่หม้อไว้สาเจ้าพระอาจารย์อยากจะได้เดินว่าได้ว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนก็บ่ได้ไปเห็นแล้วอย่างใดนี่ฮะคนงามเดินได้กับมดถ่าแล้วเดินบ่ได้เดินใจสีขาตำบนบ้านนี่เราอาจารย์อยากจะได้เดี๋ยวนี้ขอเป็นกระดูกก็แม่เป็นโรคกระดูกเป็นอย่างนี้เนาะเป็นโรคกระดูกเจ้าต้องระวังเนอะไปซื้อได้เต่าเนอะขนาดพระอาจารย์นี่เลยสามันไปที่ไหนไปเดินเดินมาอิจฉาละเขาก็ดูแลตัวเก่าไปดีมันนี่เดี๋ยวก็ดีขึ้นสารบ่ได้อยู่วัดตอนมันนี้เจ้าตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแม่อยู่เตียนวัดบรรพตสถิตมาจ่วยงานครูบาอาจารย์ที่นี่เนอะที่ก็ค้าแหละเตียนบรรพตสถิตมันจะก็ค้าอำเภอเมืองเนี่ยบุ่มไกลกันไหมอำเภอเมืองเจ้าเจ้าถ้าได้ทำบุญจะได้ก็จะอันโอนจะจังไปทำบุญเเจ้าสาธุคิดถึงเป็นฝั่งนึงถึงวันเนี่ยเจ้าดีแล้วขอบคุณอีแบนไปเมืองเวียงป่าเป้าก่อนจะเลินปอนแม่นางคำอ้ายน้องเจ้าแม่ไปอยู่เนอะแม่ทรงใจไปนะส่งมาเดี๋ยวจะเงียบขังไว้เต็มเนี้ยฮะเงียบใส่พ่อโอ๊ตไว้เต็มเนี้ยส่งมาแม่ไปอยู่เนอะแม่ทรงใจไปสาธุถามว่าวันนี้เด็ดขนาดถูกใจแหมแล้วเด็ดขนาดถูกใจ
สุดยอดกล้วยเตด สุดยอดกล้วยเตดสายันนี่ลันดอน อ่า สาธุขอบคุณแม่เด้ เจ้า อ เจ้าแม่กำลังใจเด้อ เจ้าแม่สาธุ แม่จะสด โอ้สดไปไหนเห็นแล้วน่ะ6204 อาจารย์เจ้า เจ้า นี่แม่วิไลพรหมโลกเจ้า แม่วิไลเจ้า เจ้า อยู่พะเยา อยู่พะเยารอเธอรอแม่วิ เจ้า ไล ดอกอยู่ดอกคำได้ ฟังทุกวันเนาะแม่วิไลเนาะ เจ้า สถานีหยัง เจ้า สถานีหยัง ดารุณีเจ้า โอ้ดารุณีได้บุญนักบุญหลายเน้อพี่น้องพะเยาขอบคุณมากๆเด้อ เจ้า สาธุ แม่เป็นกำลังใจว่าอาจารย์นะ สาธุโยมแม่บุญรักษาแม่ด้วยเน้อ เจ้าพระอาจารย์ขึ้นบนหลังคาน่ะมันร้อนนะ โอ้ร้อนแม่ร้อนก็ขึ้นชลาก็ร้อนเราก็ร้อนไม่เป็นไรร้อน ร้ ด้วย อ กัน น เจ้า จ้าสาธุ เจ้า จ้าเจริญปอนแม่บัวลอยชัยสวรรค์ เจ้าสาธุเจ้า อืม อีแม่จะได้ทำบุญอยู่แล้ว โอ้ แม่บัวล แม่ อย ดีใจเกินเนี่ยกินได้ไปวัดได้ทำบุญกับอาจารย์ จ้า ทำเยอะอีกแม่จะนี่ละออนโอนที่200 เจ้าอีแม่ อีแม่จะทำบุญนี่ก็ปันค่ะที่วงแล้วก็แม่นวลค่ะที่วงเนี่ย เจ้าถ้าโอนมาก็ส่งหลักฐานมาจิ้มส่งชื่อ เจ้า คำเนอะ เจ้าเจ้า สาธุนะแม่นะขอบคุณพี่น้องดังแม่ก็แม่สวยเนอะสาธุแม่บัวลอยชัยสวรรค์นี่โอ้มีบุญมีทำบุญที่ไหนไปช่วยตลอด แม่อำพรบุญหมื่น เจ้ากับไว้สาเจ้าแม่โอนกันแล้วเนอะเจ้า เจ้าอีแม่ได้รับแล้ว อ๋อแม่โอนไปปันนะเจ้า เจ้าแม่จ้า เจ้าเจ้า ขอบคุณ เป็นกำลังใจให้เนอะท่านมหาเนอะโอ้ยแม่ยินดูล่ำตาปนห่อนเนี่ยลำเหลือ อันมันแปลกเหมือนกันนะอีแม่เขาส่งน้ำแล้วพอออกมามันก็วึดแสดงว่ามันอยู่อบอยู่ในตัวเนาะ เจ้าน อนแต่ส่งน้ำมานอนอยู่มันห่อนวึดอย่างไดออกมาตั้งหลอกก็ห่อนอยู่ส่งน้ำให้ไหมไหม โอ้ จะส่งน้ำ2-3 รอบ มันกักความห่อนไว้ตอนที่เขาเจ้าขึ้นไปบนอ่ะ เจ้า นึกถึงตอนเดินทุดงก็ยังจะห่อนนี่ อ๋อเดินทุดงก็อย่างเงี้ยก็เจ้า เวลานอนกลางคืนจะห่อนวึดเนี่ย เจ้า สาธุนะแม่เนอะบุญ เจ้ากับไว้สาเจ้า สาธุก็มีศรัทธาญาติโยมพี่น้องจากตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงรายตั้งหลายที่หลายแห่งเพิ่นฝากกันร่วมบุญมาเนาะเพิ่นโอนมาตั้งโอนมาตั้งธนาคารก็หลายท่านด้วยกันวันนี้มีโยมแม่อมรวรรณเล้ากุลเพิ่นก็โอนมาเนาะแล้วก็แม่อมรวรรณนี่โอนมาช่วยค่ากระเบื้องที่มุงหลังคาเนาะแล้วก็น้องโยมน้องกัญญาภักยามาโมโตพร้อมกับครอบครัวแม่อ่อนอุ่นใจเนาะร่วมบุญมาแหม5 ปันพ่อสะอิ่งพ่อสะอิ่งแม่สาครก็ร่วมบุญมาแหม400 บาทน้องพรรัตนังร่วมบุญมาแหมน้องบนรัตนังร่วมบุญมาแหม500 บาทอันนี้ร่วมบุญทักษิณานุปทานกิจหลายท่านด้วยกันที่เพิ่นโอนผ่านบัญชีมาก็ไม่ได้พอก็แต่ก็มีเพราะว่าช่วงที่เนี่ยการตอนกลางวันนี้บ่ค่อยได้บ่มีเวลาได้ตอบเนาะบ่ได้มีได้ดูFacebook และ LINE บ่แรงก็พอย่างกันก็มานั่งจัดรายการจนถึงเดี๋ยวนี้ซะท่าสำหรับคนที่เพิ่นโอนมาวันนี้ช่วงค่ำช่วงแรงก็ดีเนอะอาตมาอาจจะยังบ่ได้ตอบยังบ่ได้ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญให้ทราบอย่างใดเดี๋ยวก็ถ้าอ่านเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะตอบไปเนาะแล้วอนุโมทนาบุญให้ศรัทธาญาติโยมที่ร่วมบุญมาสายสุดท้ายเนอะพ่อนานประเสริฐนานน้อย สายสุดท้ายครับพระอาจารย์ลูกครับนะครับจาตุป่อ
เข้าเจอเสียงเสียงนวลเสียงหวานที่โน้เดินตอนเห็นหน้าลูกอิดล้อเลย เนี่ยกันเนาะมีโอกาสมาลำปางมาแวะเนื้อปอเนื้อ โอ้ปออยากเคยไปเคยหันโลกกันอยู่ใกล้ๆเลยปอที่จำเราเคยหันนั่งถ้ามาตั้งลำปางบอกลูกบอกหลานเถอะแวะหาท่านอาจารย์คำจะได้ปะ2 ตนก็นะท่านอาจารย์นพดลตัวเขาตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยป่ะเขาเคยนั่นอาจารย์ลูกเคยไว้แอลตั้งน้อยนะเด็กคนออกพรรษาแล้วแน่นะป่ะนะมีเวลาจะไปหาเนอะถ้ามีโอกาสนะครับเนอะตัวแสตาญาติโยมทั้งหลายไปเนอะเป็นดีนะครับเนอะกำลังใจตู้ลูกของให้อยู่เย็นเป็นชุกในวันลงใส่แกออกต่อไปนะครับเนอะลูกสาธุจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังตัวกันเนี่ยช่วงที่ผมเมามากๆแล้วไปขับรถผมมักเห็นอะไรแปลกๆครั้งแรกผมเห็นผีครั้งที่2ผมโชคดีเห็นพอลล่าเทเลอร์ส่วนครั้งนี้ผมเห็นอีกแล้วผมเห็นตัวเองมีเพียงขาเดียวแขนเดียวนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลที่ไหนสักแห่งสวัสดีค่ะฟื้นแล้วหรือคะเดี๋ยวพยาบาลเช็ดตัวให้นะคะปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขสันต์หรือเป็นวันแห่งความสูญเสียปีใหม่เทศกาลที่ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าหรือเป็นวันแห่งการจากลาปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขหรือเป็นวันที่ต้องทุกข์เพราะฤทธิ์ยาอุบัติเหตุป้องกันได้ถ้าไม่ดื่มสุราไม่เสพยาเสพติดด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสัมมาทิยันติธรรมเปสังเขรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุสหาวัสสะทาสนะสัมปทายตยานสุธรรมาจหิตาภวันวิสากายติทิวิจิกิจจิตัญญศีลาปตังวาทิยทัจจิกินจิจตัวหะปาเยหิจเวปะโมตโตจัจาริฐานานิอาภาตัวกาตุงอิธัมปิสังเขรัตนังวเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกินจามิโสกัมมังกโรติปาวกังกายเยนวาจายุทธเจนะสาวาภาโพโสตัสสะปะเตจตายะอภาปตาเจตปทัสสะวุนตาอิธัมปิสังเขรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวันนัปปะคุมเตยถาปุสิตังเจกิมภานามาเสปัตมัสมิงกิมเทตทุปมังธรรมวรังอเทสยิเนปานคามิงปรมังหิตายะหิธรรมปิปุเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหะโรมนุตตโรธรรมวรังอเทสยิธรรมปิปุเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกินังปุรานังนวังนัตติสัมภวังวิรันตจิตตายติเกภวัสมิงเตถินะเพตาอเวรนมิสันธาเนปันปิเทรายทายัมปติโกอิธัมปิสังเขรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุย
านิทัพโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสะโพธิตังพุทธังนามัสสามัสสวัสดิโหตุยานิทัพโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสะโพธิตังธัมมังนามัสสามัสสวัสดิโหตุยานิทัพโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสะโพธิตังสังฆังนามัสสามัสสวัสดิโหตุหากว่าเฮาปล่อยให้โชคดีที่เฮาได้รับอยู่นี้ผ่านไปโดยบ่ได้ทำอันหยังสมกับที่มีโอกาสดีเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเมื่อถึงแก่การกิริยาตายจากชาตินี้ไปการที่ว่าจะได้ปิกมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนในชาตินี้แถมในฐานะที่เป็นปุถุชนคนมีกรรมอยู่อย่างอี้ย่อมเป็นโอกาสที่จะพึงได้โดยยากนักหนาปราชญ์ทั้งหลายย่อมกล่าวว่าบรรดามนุษย์ที่ตายไปจากมนุษยโลกนั้นเขาตั้งปากันไปสู่อบายภูมินักกว่าสุคติภูมิอุปมาเหมือนขนงัวกับเข่างัวคือมนุษย์ทั้งหลายที่ทำการกิริยาตายลงไปทุกวันนี้เขาปากันไปเกิดในจตุรบายภูมิโดยไปเกิดเป็นสัตว์นรกในนิริยภูมิพ่องไปเกิดเป็นเปรตในเปตติวิสยภูมิพ่องไปเกิดเป็นอสุรกายในอสุรกายภูมิพ่องและไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในติรัจฉานภูมิพ่องต่างไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่นี้มีปริมาณมากมายเท่ากับขนงัวส่วนมนุษย์ที่มีโชคดีได้ปิกมาเกิดเป็นมนุษย์ในมนุษยโลกและจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลกอันเป็นสุคติภูมิมีปริมาณน้อยยิ่งนักเทียบได้กับเข่างัวเต่าอันกราบไหว้สาปารมีธรรมครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปทุกวัดวาอารามขอสวัสดีกับท่านผู้ฟังที่กำลังฟังกันทางคลื่น 98.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่ในขณะนี้รายการที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้มีชื่อรายการว่าสาระธรรมกับเสียงเพลงรายการนี้จะมาพบกับท่านผู้ฟังต่อจากรายการของคณะสงฆ์เพิ่นแล้วเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์
อังคารพุธแล้วก็คืนวันพัดยกเว้นเหตุแต่ว่ามีภารกิจติดธุระบ่สามารถที่จะดำเนินรายการบ่สามารถที่จะเอาสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ฟังได้ก็มุ่ยกันไปรายการนี้จะมาพบกับท่านผู้ฟังตั้งแต่ช่วงเวลา 4 ทุ่มหรือ22 นาฬิกาบ้านเฮาว่า 10 โมงเมื่อคืนเนาะปุ๊บถึงเที่ยงคืนเพื่อนเนอะที่เราจะอยู่เป็นคู่เป็นกิมกันนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่นอนบ่หลับหรือนอนแล้วยังบ่ให้หลับเตื้อบ่ฮู้จังซี่แล้วก็เปิดฟังรายการสารธรรมกับเสียงเพลงทางคลื่นของวัดห้วยตองสักเนี่ยนะครับคลื่น 98.75 เมกะเฮิรตซ์อย่างเงี้ยนะครับฟังกันไปดีบ่ดีก็ฟังไปก็หลับไปสะดุ้งตื่นแห่งการวิทยุก็ดังโซ่สถานีเป็นปิดไปแล้วนะครับก็ยังดีเนาะยังดีที่ได้รับนะครับสำหรับรายการนี้เราแบ่งเวลาออกเป็น2ช่วงนะครับสำหรับช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของอาจารย์ยอดนะครับอาจารย์ยอดจะได้นำเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องเล่าโดยอาจารย์ยอดนั่นนะครับเพิ่นเอามาเล่าให้หมู่เฮาทั้งหลายได้ฟังกันสัปปะเรื่องเนอะมีทุกอย่าง บอกว่าจะเป็นเรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องผีมีหันหมดนะครับก็ฟังกันไปก็ม่วนกันไปนะครับเนาะอย่างบางเรื่องบางราวก็มีสาระควรแก่การนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นช่วงของอาจารย์ยอดแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเสียงเพลงนะครับตามชื่อของรายการเนาะสารธรรมกับเสียงเพลงนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการนำเสนอเพลงลูกทุ่งเก่าๆเนอะเอามาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับลูกทุ่งเก่าๆอาจจะเป็นนักร้องรุ่นเก่าๆกึกรุ่นเก่ามาให้พอดีที่ยังเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะหรืออาจจะเป็นกลางเก่ากลางใหม่โดยนักร้องรุ่นกลางๆจะว่าใหม่ก็บ่ใช่จะว่าเก่าก็บ่ใช่นั่นนะครับแล้วเพิ่นเอาเพลงของนักร้องลูกทุ่งรุ่นก่อนๆรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่รุ่นอ้ายเพิ่นมาฮ้องนะครับเขาก็จะเอามาเปิดให้กันฟังเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นชอบเพลงประเภทลูกทุ่งเนาะลูกทุ่งเก่านะอันนี้จะเป็นเพลงที่นำเสนอท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับมีผู้ฟังเป็นประจำเนอะทุกคืนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสติดตามมาฟังกันได้นะครับเอาละเนาะช่วงแรกของรายการเป็นช่วงของอาจารย์ยอดคืนนี้อาจารย์ยอดเป็นจะเอาอันยังมามาจ๋ามาเล่าให้หมู่เฮาฟังกันก็ติดตามมาฟังกันได้นะครับเชิญเลยครับท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินคำว่าอาถรรพ์นะครับเช่นว่าของสิ่งนั้นมีอาถรรพ์สิ่งนี้มีอาถรรพ์อาถรรพ์นี่มันเป็นยังไงครับเมื่อเกือบ30 กว่าปีที่ผ่านมานี่ถ้าออกไปตามชนบทแถบภาคอีสานแล้วถามหาเมนเผาศพนี่แทบจะไม่มีใครรู้จักเลยเพราะถ้าหากว่ามีใครตายเขาก็จะหาฟืนมาทำเป็นเชิงตะกอนสำหรับเผาศพไม้สมัยนั้นหาง่ายเดินไปทางไหนก็มีแต่ไม้แล้วก็งานศพตามชนบทก็จะมีคนไปร่วมงานโดยเฉพาะตอนเผานั่นเยอะยิ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันยิ่งต้องไปจะยกเว้นก็คือพวกผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องหรือว่าเด็กเล็กๆอย่างเช่นสมศรีที่เล่าเรื่องนี้นะครับตอนนั้นยังเด็กนี่ก็ไม่ค่อยรู้สึกสูญเสียกับการตายของใครสักเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ญาติที่สนิทกันจริงๆ
แต่เวลาที่พวกเด็กๆจะได้ไปก็คือเวลากลางคืนเพราะว่างานศพตามชนบทสมัยก่อนนี่มักจะมีมหรสพสมโพธิตลอดคืนแล้วที่นิยมกันมากก็คือลิเกไม่ทราบว่าจะเป็นบาปหรือเปล่าเพราะหากว่าถ้ามีคนในหมู่บ้านตายสมศรีกับเพื่อนเด็กๆวัยใกล้เคียงกันจะดีใจนะเพราะว่าจะได้ดูลิเกกันยกเว้นว่าศพนั้นเป็นญาติสนิทของบ้านตัวเองอันนี้ถึงจะเสียใจนอกนั้นก็ดีใจละจะได้ดูลิเกกันละเช่นเดียวกับคืนนั้นก็จะได้ดูลิเกกันอีกเพราะว่ามีคนตายอีกแล้วระยะนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นในหมู่บ้านเพราะว่ามีคนตายติดต่อกันมา4 รายแล้วพอรายที่1เผาศพเสร็จวันต่อมารายที่2ก็ตายเผารายที่2เสร็จรายที่3ก็ตายจนกระทั่งถึงวันเนี้ยรายที่4ทีนี้ตาฉ่ำนี่เป็นตาของเพื่อนของสมศรีอายุแกเกือบ90 ปีแล้วแก่งักเลยเป็นคนหลงลืมตามประสาคนแก่ทั่วไปแกจะพูดอะไรลูกหลานก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งเพราะคิดว่าแกเพ้อเจ้อเหลวไหลตามประสาคนแก่ฟังมากก็เรื่องมากจะพลอยประสาทตามแกไปด้วยว่าอย่างนั้นวันนั้นสมศรีแอบไปนอนพักกลางวันเพื่อว่าเอาแรงเดี๋ยวกลางคืนจะไปดูลิเกได้เต็มที่ไม่ง่วงนอนก็ไปนอนที่บ้านตาฉ่ำนี่แหละเพราะว่าบ้านตาฉ่ำนี่เงียบไม่มีคนมารบกวนเวลานอนมาทำไมอีดำจะมาขอนอนกลางวันบ้านตาหน่อยสิคืนนี้จะไปดูลิเกงานศพนี่เขาจ้างลิเกมาเล่นกูนึกแล้วต้องตายกันอีกทำไมตาไปนึกอย่างนั้นก็กูเห็นสมศรีไม่ค่อยแปลกใจนักที่ตาพูดอย่างนั้นเพราะว่าแม่เคยเล่าให้ฟังบอกว่าตาฉ่ำเนี่ยเป็นหมอดูสามารถดูเรื่องราวต่างๆได้ค่อนข้างแม่นยำแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยมีใครมาให้แกดูมากนักวิธีดูของแกก็ไม่เหมือนคนอื่นตาฉ่ำบอกว่าจะเห็นขึ้นมาเฉยๆคงจะเป็นแบบเดียวกับที่เขาเรียกว่าสัมผัสที่6กันแหละตามองว่าตาเห็นคนตายเหรอตาเปล่าสมศรีขี้เกียจจะถามต่อก็เลยล้มตัวลงนอนแต่ตาฉ่ำยังพูดต่อเอ็งคอยดูลิเกอีกเถอะเผาศพนี่แล้วอย่างน้อยก็ต้องมีอีก2 ศพเป็นแน่เลยอีดำเอ้ยแล้วทำไมคนถึงตายเยอะจังเลยตาทำไมจะไม่ตายเยอะก็ในเมื่อมีคนไม่รู้ธรรมเนียมทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องอยู่ในหมู่บ้านเราแล้วอะไรล่ะที่ว่าไม่ถูกไม่ต้องผิดศีลยังไงตาไม่ใช่หรอกมันร้ายยิ่งกว่าผิดศีลอีกเนี่ยตาเล่ามาเลยดีกว่าฉันขี้เกียจคอยซักมันเป็นไงตาคือมันผิดธรรมเนียมไว้อีดำเพราะว่ามีคนไม่รู้ธรรมเนียมไปดึงฟืนที่จะเผาศพแรกออกมา5 ดุลเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนตายตามไปอีก5 คนเท่ากับจำนวนดุลฟืนที่เขาชักเอามาเก็บไว้ไม่เชื่อเอ็งคอยดูสินี่ตายยังไม่ครบหรอกเดี๋ยวฉันจะคอยดูลิเกตาเสร็จแล้วสมศรีก็หันหลังให้ตานอนหลับตาเตรียมตัวจะให้หลับเกือบจะลืมเรื่องที่ตาพูดว่าถ้าไม่มีคนตายตามมาอีก2 รายรวมกับรายที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคือรายแรกเพื่อนนี่เป็น6 รายพอดีสมศรีก็ไปหาตาบอกว่าตาพูดได้ถูกต้องมีคนตายเพิ่มอีก2 รายจริงๆรายสุดท้ายเพิ่งจะเผาไปเมื่อบ่ายนี้เองตาก็ฟังแล้วหัวเราะมันจะต้องมีอีก3 ศพมาจากไหนตาก็ไอ้ศพที่เพิ่งเผาไปเมื่อกี้เนี่ยกูมองเห็นมีคนหยิบฟืนออกมาอีก3 ดุลเพราะฉะนั้นต้องมีคนตายอีก3 คนเป็นไปได้ไงตาไม่เชื่อเองก็คอยดูดิอีดำคราวนี้สมศรีไม่คอยดูลิเกอย่างเดียวแต่คอยดูคนตายด้วยว่าจะมีคนตายอีก3 รายจริงอย่างที่ตาฉ่ำบอกหรือเปล่าไม่ต้องรอนานเลยเย็นนั้นมีเด็กคุ้มเหนือถูกงูกัดตาย
แม่น่ะเป็นคนเล่าให้พ่อฟังทีนี้สมศรีได้ยินด้วยสมศรีก็เลยบอกว่าแม่ว่างูกัดเด็กตายเหรอแม่ก็พยักหน้าสมศรีก็เลยเล่าเรื่องที่ตาฉ่ำพูดให้แม่ฟังตาฉ่ำนะแกเลอะเลือนก็จริงนะแต่ว่าเรื่องมองเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าเหตุการณ์ล่วงหน้านี่แม่นมากนะดำเอ้ยที่ตาฉ่ำพูดก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องเผาผีแล้วก็มีคนเก็บดุ้นฟืนไว้แล้วก็จะมีคนตายเท่ากับจำนวนฟืนแม่ก็เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันแบบนี้ก็ต้องมีคนตายอีก2 คนสิแม่ตอนนี้สมศรีไม่อยากดูลิเกแล้วเพราะถ้าการได้ดูลิเกหมายถึงการที่คนในหมู่บ้านต้องตายเพิ่มขึ้นมันก็ไม่อยากจะดูแล้วทีนี้นอกจากตาฉ่ำแม่แล้วก็สมศรีก็เริ่มมีคนแก่ในหมู่บ้านเอะใจว่าทำไมคนในหมู่บ้านถึงได้ตายไล่ๆกันน่าจะมีอะไรผิดปกติสักอย่างบังเอิญว่ามีคนได้ฟังเรื่องที่ตาฉ่ำพูดเขาก็เอาไปพูดต่อๆกันก็เกิดเสียงเล่าลือภายในหมู่บ้านว่าเมื่อเวลาเผาศพมีคนเก็บฟืนไว้คนถึงทยอยตายตามมันไปเรื่อยๆตามจำนวนดุ้นฟืนที่เก็บไว้เมื่อคำเล่าลือมีมากเข้าเขาก็พยายามคิดกันทบทวนกันว่ามีใครเป็นคนไปเก็บฟืนดึงฟืนออกจากเชิงตะกอนที่เตรียมไว้สำหรับเผาศพหรือเปล่าแล้วก็มาลงเอยที่ทิศหนานน่ะเป็นคนนิสัยดีเหมือนกันแต่จะบ้องนิดหน่อยแกเป็นคนดึงฟืนออกจากกองทั้ง2 ครั้งที่มีการเผาศพกันชาวบ้านก็พากันไถ่ถามอยู่นานกว่าจะรู้ตัวว่าไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้ทิศหนานนั่นแหละเป็นตัวก่อเรื่องพอมีคนไปถามทิศหนานมันก็บอกหน้าตาเฉยก็ฉันเห็นฟืนมันทำท่าจะหล่นลงมาจากกองคนทำมาใส่ฟืนเยอะวางไม่ดีฉันก็เลยดึงออกมา4 ดุ้นขืนไม่ดึงออกมาก็ติดไฟแล้วก็หล่นกระเด็นกระดอนลงมาถูกคนที่ล้อมรอบเผาศพอยู่นั้นก็ถูกไฟลวกฉันหวังดีเป็นห่วงคนอื่นนะฉันไม่นิ่งดูดายหรอกกลายเป็นว่าทิศหนานทำบุญทำคุณให้ชาวบ้านอีกต่างหากทีนี้ยายจันยายของทิศหนานโมโหไอ้หลานชายจอมบ้องโมโหจนน้ำหมากกระเด็นหน่อยไอ้หนานไอ้ควายเอ้ยไอ้ไม่เต็มเต็งมึงจะทำให้คนตายหมดหมู่บ้านแล้วนะมึงไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีเวรกรรมจริงๆมีหลานอย่างมึงนี่รู้ถึงไหนอายถึงนั้นคราวต่อไปถ้ามีคนตายมึงไม่ต้องเสนอหน้าไปเผาเขาด้วยนะนั่นคือวิธีแก้ปัญหาที่ยายจันแกพอจะนึกออกแต่ทิศหนานก็เถียงยายคอเป็นเอ็นก็ยายจะจำกัดสิทธิ์ฉันได้ยังไงคนมันเคารพนับถือกันตายมันก็ต้องไปเผากันเสียจะนิ่งดูได้ยังไงต่อไปมึงไม่ต้องแล้วห้ามไปเผาใครเด็ดขาดไปงานศพเขาก็ไปทำเรื่องไปดึงฟืนเขาออกจากกองก็ทำให้คนต้องตายตามกันไปเรื่อยๆมึงรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันหรอกยายคนเราถึงที่ตายก็ตายฉันจะดึงฟืนไม่ดึงก็ไม่มีผลอะไรก็เขาสร้างบุญมันน้อยก็ตายเร็วของธรรมดายายนี่แก่แล้วเลอะถ้าจริงอย่างที่ยายพูดนะเผาศพใครสักคนแล้วช่วยกันดึงฟืนออกมาหมดกองไม่ตายกันยกหมู่บ้านเลยเหรอยายน่ะเหลวหลบต่อศพหนึ่งอย่างที่ตาฉ่ำแกว่านี่เพราะใครถ้าไม่ใช่มันไอ้หนานเนี่ยมันคนบาปหนาจริงๆเหมือนกับแกล้งฆ่าคนในหมู่บ้านเดียวกันมันตายไปต้องตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดชะมึงหลายคนก็เห็นด้วยคำพูดของยายจันแต่ก็ไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูดหลวงพ่อท่านก็เคยมาพูดบอกว่าโยมจันอย่าไปว่ากล่าวทิศหนานนักเลยคนเราตายเพราะถึงที่คนมันจะตายจะโทษใครไม่ได้หรอกถ้าจะโทษก็ต้องโทษการกระทำของตัวเองทำดีทำชั่วมากน้อยแค่ไหนมันก็ย่อมได้รับผลตามนั้นจะดีจะร้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราเองไม่จริงหรอกเจ้าค่ะหลวงตาคนหมู่บ้านเราไม่เคยตายมากขนาดนี้ถ้าไอ้หนานมันไม่อุตริไปดึงดุ้นฟืนออกจากกองฟืนเผาศพความเชื่อเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ทุกคนก็รู้มันเป็นความจริงนอกจากไอ้พวกไอ้เด็กเมื่อวันซืนอย่างพวกไอ้หนานเนี่ยเท่านั้นนะที่มันไม่ค่อยจะเชื่อ
คนเก่าคนแก่เพราะอย่างนี้แหละเจ้าค่ะหลวงตาคนถึงได้ตายมากอย่างนี้นี่คอยดูนะเผานางลำดวนนี้แล้วต้องมีคนตายอีกรายหนึ่งแน่ๆเลยยายจันแกมั่นอกมั่นใจหลวงตาก็เลยเดินผ่านเลยไปหลังจากเผาศพนางลำดวนตอนบ่ายพอตกเย็นสมศรีก็รู้ว่ามีคนในหมู่บ้านตายอีกเป็นรายที่9เพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องขยายเป็นเพลงธรณีกันแสงซึ่งเป็นเพลงสัญลักษณ์ของงานศพโดยเฉพาะของคนในชนบทแม่มีคนตายเป็นคนที่9แล้วเหมือนที่ตาฉ่ำว่าไว้เลยเสียงเพลงธรณีกันแสงมันดังมาจากคุ้มเหนือนะแม่ก็พยักหน้าหมดจากศพนี้ก็คงจะพอกันเสียทีนะคนตายมามากแล้วอย่าเอาไปเพิ่มมากกว่านี้เลยท่านยมบาลเจ้าขาน่ากลัวจังเลยนะแม่นะเพราะฟืนแท้ๆเลยทำให้คนตายไปถึง9 คนแล้วแม้ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันว่าทิศหนานถูกกันไม่ให้เข้าใกล้บริเวณเผาศพรายที่9แต่ทุกคนก็ยังอดหวาดกลัวไม่ได้เพราะว่าบรรยากาศแห่งความตายมันครอบคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านหลังจากงานศพรายที่9ได้2 วันสมศรีก็ไปนั่งเล่นที่บ้านตาฉ่ำตานี่ตาทิพย์จริงๆนะคนตายไป9 คนอย่างที่ตาว่าไม่มีผิดเลยตาเป็นพ่อมดหรือเปล่าอะไรตาเป็นพ่อมดหรือเปล่าหรือตาเป็นหมอผีสมศรีก็พูดไปตามประสาเด็กก็ตาก็หัวเราะเดี๋ยวต้องมีรายที่10อีกนะอีดำมาจากฟืนรุ่นไหนอีกแล้วตาก็นาทิศหนานนะไม่มีใครเขายอมให้เข้าใกล้ที่เผาศพหรอกไม่เห็นมีใครไปดึงรุ่นฟืนออกจากกองเลยนี่ใครๆเขาก็ระวังกันทั้งนั้นแหละตามองเห็นเว้ยตามองเห็นมันเหลือฟืนอยู่ดุ้นหนึ่งมันยังไหม้ไม่หมดแล้วดับไปเสียก่อนแล้วก็มีเด็กมาเก็บไปมันต้องมีคนตายอีกคนสมศรีก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วใครกันอีกแล้วนี่ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยเลยสักคนนี่นะตอนนี้ก็มีแต่คนดีๆทั้งนั้นพอข่าวเริ่มแพร่กระจายหลายคนในหมู่บ้านก็เริ่มหวาดวิตกเพราะว่ามีความเชื่อเรื่องนี้เป็นทุนอยู่แล้วก็กลัวกันใหญ่ในที่สุดทุกคนก็ปรึกษาหารือตกลงกันว่าจะต้องทำบุญภายในหมู่บ้านครั้งใหญ่เพื่อปัดเป่าสิ่งเลวร้ายให้พ้นไปจากหมู่บ้านทุกคนจะได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขสมศรีรู้สึกว่าหลวงตาท่านไม่ค่อยเชื่อเรื่องโบราณแบบนี้เท่าไหร่นักแต่พอรู้ว่าชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ท่านก็เห็นด้วยเพราะขึ้นชื่อว่าการทำบุญถือว่าเป็นความดีทั้งนั้นการทำบุญก็ให้แต่ละคุ้มนี่จัดทำอาหารคาวหวานไปร่วมกันที่วัดคุ้มละอย่างงานนี้ทิศหนานไม่ได้ถูกห้ามแต่อย่างใดไม่เหมือนกับงานเผาศพที่ทิศหนานถูกห้ามเด็ดขาดไม่ให้เข้าร่วมด้วยแต่แปลกวันนี้ไม่มีใครเห็นวี่แววของทิศหนานเลยทั้งที่เขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้แกเข้าไปในงานหลังจากทำบุญแล้วหลายคนก็กลับบ้านตัวเองหลายคนก็ยังนั่งกินข้าวนั่งคุยกันอยู่บนศาลาวัดสมศรีกับแม่ก็อยู่ที่วัดด้วยขณะที่กำลังนั่งกินอาหารแล้วก็คุยกันไอ้เจ้าทิศหนานไม่รู้โผล่มาจากไหนพรวดพลาดหน้าตาตื่นขึ้นมาบนศาลาเสียงเอะอะตามนิสัยของมันซึ่งชอบพูดเสียงดังและเมื่อทุกคนจับความที่มันพูดได้รู้เรื่องต่างก็ตกตะลึงหลายคนก็พานกลืนอาหารไม่ลงคอเอาดื้อๆไม่เว้นแม้แต่สมศรีตาฉ่ำตาฉ่ำตายแล้วอยู่ดีๆแกก็ล้มตึงหยุดหายใจไปเฉยๆแกตายแล้วตาฉ่ำเสร็จแล้วเงียบสมศรีก็ได้ยินเสียงแม่ถอนหายใจรายที่10ตาฉ่ำเนาะตาฉ่ำแกแม่นจริงๆแม่พึมพำกับตัวเองมากกว่าจะตั้งใจพูดกับใครคนใดคนหนึ่งสมศรีเองก็ไม่นึกมาก่อนเลยว่ารายที่10ดุ้นฟืนดุ้นสุดท้ายจะหมายถึงชีวิตของตาฉ่ำผู้มีหูทิพตาทิพสามารถอย่างรู้ในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถจะรู้ได้ครับโลกนี้สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คืออนิจจังครับ
ชุมชนในซอยข้างวัดใกล้ๆจังหวัดปทุมชาวบ้านเขารักใคร่กลมเกลียวกันดีส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ชาวปทุมก็ต้องเป็นคนเมืองนนท์มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นางวิภาพรลูกสาวชาวสวนปทุมแต่งงานอยู่กินกันในวันชัยหนุ่มเมืองนนท์ที่มารับราชการในตัวเมืองปทุมนายวันชัยเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพูดจาอ่อนโยนนอบน้อมถ่อมตนญาติพี่น้องของนางวิภาพรแล้วก็คนในซอยต่างก็พึงใจในตัวเขากันทั่วหน้าสองผัวเมียปลูกบ้านเป็นเรือนหอหลังย่อมๆบนเนื้อที่50 ตารางวาห่างจากปากซอยประมาณสัก 3-4 เสาไฟฟ้าอยู่กินกันมานาน2 ปีเศษไม่ปรากฏว่าจะมีทายาทสืบสกุลชาวบ้านก็เลยซุบซิบกันว่าผัวรูปหล่อได้เมียอ้วนล่ำขี้เหร่เนี่ยต่อให้เป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันหม้อข้าวยังไม่ทันดำผัวก็ถ้าจะเบื่อเมียซะแล้วในวันชัยแว่วยินเสียงนินทาของคนในซอยก็เลยอธิบายอย่างอ่อนโยนให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ฟังผู้เฒ่าผู้แก่จะได้เอาไปบอกต่อกันว่าคนเราไม่ใช่รักกันเพียงแค่รูปร่างหน้าตาสะสวยเพราะความสวยนั้นไม่กี่ปีก็จะกลายเป็นขี้เหร่ไปตามความแก่เฒ่าคุณงามความดีในตัวผู้หญิงต่างหากล่ะที่จีรังยั่งยืนแล้วก็ผูกมัดใจสามีได้ดีกว่าอะไรทั้งหมดเมื่อบอกผ่านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วในวันชัยก็ยังแสดงให้ใครต่อใครประจักษ์ด้วยว่าเขากับเมียรักใคร่ปรองดองกันดีกล่าวคือผัวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนตกเย็นงานเลิกก็กลับบ้านตรงเวลาเสมอฝ่ายเมียก็ทำหน้าที่แม่สีเรือนไร้ที่ติรู้จักประหยัดทรัพย์ที่ผัวหามาได้จ่ายตลาดทำกับข้าวกินเองทุกมื้อฝีมือปลายจวักก็ดีเยี่ยมเคยแบ่งปันต้มผัดแกงทอดให้เพื่อนบ้านได้ลิ้มชิมรสเพื่อนบ้านต่างก็ชมเปาะไปตามๆกันว่าเสน่ห์ปลายจวักตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะในซอยเดียวกันถัดจากบ้านสองผัวเมียไปอีกประมาณสัก20 เสาไฟฟ้าบริเวณนั้นเป็นตึกแถวหลาย10 คูหาเรียงรายอยู่2 ข้างซอยคูหารองสุดท้ายด้านขวามือเป็นร้านโชว์หวยของนางการดาแม่ไม้ลูก2ฐานะค่อนข้างแข็งแรงเพราะนอกจากขายของโชว์หวยในซอยลึกห่างไกลศูนย์การค้านางยังขายอาหารตามสั่งแล้วก็รับแทงหวยใต้ดินด้วยนิสัยใจคอของนางการดาเป็นคนจำพวกข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงเปลือกนอกนิสัยซื่อพูดจาตรงไปตรงมาแต่ว่าใจจริงคดในข้องอในกระดูกไม่อิจฉาใครแต่ก็ไม่อยากให้ใครได้ดีโพยหวยทุกใบที่รับจากลูกค้าจะถูกซุกเก็บไว้ในกางเกงลิงที่นางใส่อยู่เป็นการเติมเต็มความซวยให้แก่เลขเด็ดลูกค้าจะได้หงายเก๋งโดนหวยกินซะให้หมดส่วนอาหารตามสั่งไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดต้องผ่านกรรมวิธีอาถรรพ์ที่เรียกว่าหงร่อนมังกรรำถลกผ้าถุงนั่งคร่อมหม้อและถาดอาหารทำสกปรกพร้อมกับท่องคาถามนต์ดำผูกจิตผูกใจใครได้ลิ้มรสอาหารของนางการดาจะติดใจจนลืมอาหารร้านอื่นจนสิ้นวิชาหงร่อนเช่นที่นางการดาทำเนี่ยเป็นเพียงส่วนปลีกย่อยของอาถรรพ์เท่านั้นวันใดเกิดติดเนื้อต้องใจผู้ชายคนไหนขึ้นมาแล้วก็วิชาหงร่อนแบบจัดหนักยิ่งกว่านี้ก็ยังมีอีกในวันชัยเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าของร้านโชว์หวยเพราะว่าบ้านเขาทำกับข้าวกินเองเหล้าบุหรี่ก็ไม่ดื่มกินหรือว่าสูบเครื่องครัวก็ซื้อหาจากตลาดเอามาตุนไว้เพียบเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าศูนย์การค้าหรือร้านโชว์หวยเลยก็อยู่ได้สบายมากอยู่มาวันหนึ่งนางวิภาพรซึ่งเป็นภรรยามีอาการเหมือนคนแพ้ท้องได้กลิ่นเครื่องครัวแล้วคลื่นเหียนอยากจะอาเจียนอาการเช่นว่านี้ทำเอาเข้าครัวไม่ได้เลยสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือหุงข้าวโดยหม้อไฟฟ้าในวันชัยก็รู้ว่าในซอยมีร้านอาหารตามสั่งหลายร้านก็เลยอาสาไปซื้อกับข้าวแทนเมียเพราะเกรงว่าเมียไปร้านอาหารได้กลิ่นเครื่องปรุงรสต่างๆแล้วเดี๋ยวจะคลื่นไส้อีกฝ่ายนางการดาก็เปิดร้านขายของหลายปียังไม่เคยสนใจผู้ชายคนไหนเป็นพิเศษนางเพิ่งจะรู้สึกใจเต้นเมื่อเห็นในวันชัยก้าวเข้ามาซื้ออาหารในร้าน
ทุกอิริยาบถและคำพูดทุกประโยคมันถูกรสนิยมของนางไปหมดเมื่อลองไต่ถามทำนองว่าเพิ่งมาอยู่ใหม่หรือยังไงทำไมถึงไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยนางถึงได้รู้ความจริงว่าที่แท้ก็คนซอยเดียวกันเผอิญวันนี้เมียแพ้ท้องผัวก็เลยจำต้องซื้ออาหารแทนเมียอาการแพ้ท้องบรรเทาลงเมื่อไหร่ก็คงไม่ได้มาอุดหนุนร้านนี้อีกนายวันชัยเดินพละออกจากร้านไปแล้วนางการดายังชะโงกมองตามจนลับสายตาหัวใจก็วาบหวามรันจวนด้วยความเสน่หาถ้าบอกว่าเกิดความรักแรกพบก็คงใช่ตระกูลของนางนี่เก่งเรื่องไสยเวทมนต์ดำนางการดาเคยศึกษาวิชาของตระกูลมาพอสมควรถึงจะไม่เก่งขนาดตั้งสำนักหมอผีเหมือนกับญาติที่ต่างจังหวัดแต่ว่าเรื่องทำเสน่ห์ให้ผู้ชายหลงไหลยังพอทำได้อยู่แต่ที่ไม่ยอมทำเสน่ห์ผัวเก่าซึ่งเลิกลาไปก็เพราะไอ้หมอนั่นมันเป็นผู้ชายแมงดาจำพวกเกาะเมียกินรีดไถไม่ได้ดังใจก็ประเคนเมียด้วยแข้งมันไปเสียจากชีวิตของนางก็ดีแล้วโลกของนางการดาตอนเป็นแม่ไม้นี่น่าอยู่กว่าเดิมเป็นไหนเมื่อรู้ว่านายวันชัยอาจจะระงับการซื้ออาหารที่ร้านได้ทุกเมื่อโอกาสที่จะได้พบปะเจอกันอีกมีค่อนข้างจำกัดคืนนั้นนางการดาก็นั่งตรองนอนตรองจนได้คำตอบให้ตัวเองว่านางพอใจผู้ชายคนนี้มากถึงขั้นอยากจะได้เป็นผัวนางคงจะทนไม่ได้แน่ถ้าหากก็ต้องปล่อยเขาให้หลุดมือไปวิชาหงร่อนมังกรรำในส่วนที่ว่าด้วยหงร่อนนั้นก็มีขั้นตอนสำคัญ 2-3 ขั้นความเข้มขลังขั้นต้นก็น้อยหน่อยขั้นกลางก็พอวางใจได้ยิ่งถ้าเป็นขั้นสูงสุดก็เลยเชื่อขนมกินได้เลยแล้วว่าทำใส่ผู้ชายหน้าไหนเขาผู้นั้นจะต้องสมสารมาสยบอยู่แทบเท้าของนางในวันพรุ่งแน่ๆแต่ขั้นสูงสุดกับขั้นกลางๆเนี่ยมันกินเวลามากนางก็เลยตัดสินใจเริ่มลงมือทำขั้นต้นในคืนเดียวกันนั้นประมาณว่าตีเหล็กต้องตีตอนเหล็กกำลังร้อนโดยเฉพาะเวลาและวารีทุกนาทีไม่คอยใครฉวยโอกาสที่เหมาะจะทำการใหญ่นางถึงจะฉวยนาทีทองได้สำเร็จกลเม็ดเคล็ดลับของวิชาหงร่อนไม่เล่าในที่นี้ละเพราะมันเป็นวิชาชั่วต่ำเลวทรามทำไปแล้วครอบครัวคนอื่นเขาวิบัติล่มสลายก่อเวรสร้างกรรมหนักหนาสาหัสผิดหลักมนุษยธรรมอย่างใหญ่หลวงหลังจากอุดหนุนอาหารที่ร้านนางการดาประมาณ 3-4 วันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นกับนายวันชัยจากรูปร่างหน้าตาที่สง่ามีราศีกลายเป็นหน้าตาหมองคล้ำอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดไม่มีเหตุมีผลอยู่ตามลำพังก็จะเลื่อนลอยเหมือนคนใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถ้าอยู่ใกล้เมียก็มักจะทำตาขุ่นเขียวพูดเปรยๆทำนองว่าไม่น่าโง่มาคว้าอีอ้วนนี่เป็นเมียเลยยิ่งตั้งท้องยิ่งดูไม่ได้จะตกนรกบนดินอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้เดชบุญที่นางวิภาพรผู้ภรรยาเนี่ยมีจิตใจสงบเย็นนิสัยเป็นคนสุภาพอ่อนโยนพูดจาไพเราะอันเป็นจุดเด่นที่ทำให้นายวันชัยรักใคร่ชอบพอจนแต่งงานด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนางก็สงสัยและไม่เข้าใจเมื่อก่อนนี้ผัวเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเสมอมาเมียแพ้ท้องได้ไม่กี่วันทำไมเขาถึงแสดงความเกรี้ยวกราดกับเมียทั้งที่เขาก็รู้กันทั่วว่าผู้หญิงแพ้ท้องต้องการคนคอยเอาอกเอาใจผิดปกติไม่ช้าไม่นานค่ำวันหนึ่งนายวันชัยก็หายออกจากบ้านมีคนเห็นเขาแวะไปที่ร้านของนางการดาแล้วก็ชวนกันขึ้นไปชั้นบนประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จนางการดาก็ลงมาเพียงลำพังนายวันชัยหายต่อมอยู่ที่ชั้นบนของตึกแถวต่อมาลูกๆของนางการดาก็ถูกไล่ให้ขึ้นไปอาศัยอยู่บนชั้นลอยคืนนั้นนางการดาปิดร้านเร็วกว่าที่เคยขึ้นไปหานายวันชัยเหมือนผัวเมียระยะข้าวใหม่ปลามันคิดถึงกันทุกลมหายใจเข้าออกเจียวคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นคนพื้นบ้านเมืองปทุมซื้อตึกแถวคูหาตรงกันข้ามกับร้านของนางการดาทำร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขารู้จักสนิทกับครอบครัวนางวิภาพรเป็นอย่างดีเมื่อรู้สึกไม่ชอบมาพากลก็เลยนำเรื่องแปลกๆนี่ไปบอกนางวิภาพรตกใจมากรีบแวะไปบ้านพ่อแม่แล้วก็เล่าเรื่องที่ว่าเนี่ยให้ท่านฟังพ่อของนางเป็นมอญเมืองปทุมสมัยที่ยังหนุ่มก็เคยเรียนรู้วิชาอาคมแก่เฒ่าแล้วก็หันหน้าเข้าวัดถือศีลฟังธรรมแต่ความรู้สมัยหนุ่มๆก็ยังอยู่ครบถ้วน
ก็รู้ด้วยว่านางการดาเนี่ยมีพื้นเพเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ก่อนหน้านี้อยู่กินกับทหารบกยศจ่าซึ่งเป็นคนเมืองปทุมธานีจ่าคนนั้นขี้เมาหยำเปกินเหล้าแล้วตัณหาจับแต่ไประบายกับผู้หญิงอื่นตลอดเวลาที่อยู่กินหมอนี่รีดไถเมียเหมือนกับเมียพิมพ์แบงค์ได้เองวันไหนไม่ได้อย่างใจก็จะทุบตีเมียทนไม่ไหวก็ต้องเลิกรากันไปในท้ายที่สุดพ่อของนางวิภาพรก็เห็นว่านางการดาเนี่ยมีอาชีพสุจริตวันๆก็ทำมาหากินไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเมื่อเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับนายวันชัยพ่อก็คาดว่านางการดาคงจะมีเชื้อสายเป็นคนเขมรวิชาไสยศาสตร์ดำเก่งกล้าพอดูโดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับทำเสน่ห์เล่ห์กลให้ผู้ชายหลงปกตินางการดาไม่เคยมีประวัติเรื่องชู้สาวกับใครเพิ่งจะเสียประวัติเอาก็ตอนพบเจอลูกเขยของพ่อนี่แหละพ่อก็เลยตัดสินใจแวะไปดูลาดเลาที่ร้านนางการดาด้วยตัวเองทำทีเป็นลูกค้าแวะไปซื้อข้าวของจำพวกโชห่วยในร้านกวาดสายตาดูจนทั่วพบสิ่งผิดแปลกหลายอย่างร้านค้าคนอื่นจะมีภาพพระอริยเจ้าอย่างหลวงปู่หลวงพ่อที่มีคนเคารพนับถือทั่วบ้านทั่วเมืองติดอยู่ตามฝาผนังหรือว่าใส่กรอบไว้กราบไหว้แต่ร้านนางการดามีภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายมารนี่เต็มไปหมดแสดงว่าไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแล้วก็อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาใดๆทั้งสิ้นเพราะอยู่ฝ่ายมารร้ายมีพญามารเป็นที่พึ่งที่ระลึกไม่ต้องสงสัยกันแล้วว่าอยู่ๆผัวของลูกสาววิ่งแจ้นมาหลับนอนกับนางการดาเพราะเหตุใดมนต์ดำของนางนะมีพลังอำนาจมากไม่ใช่สิ่งเหลวไหลอย่างที่คนสมัยใหม่สบประมาทพ่อก็กลับไปบอกเล่าให้ลูกสาวรู้ว่านายวันชัยน่ะเสียท่าเขาซะแล้วจู่ๆจะเอาตัวกลับบ้านนั้นไม่ได้แน่พ่อเองก็เดาไม่ถูกว่านายวันชัยโดนไสยเวทอะไรไอ้ครั้นจะตระเวนไปหาพ่อมดหมอผีมาแก้ไขก็เกรงว่าเรื่องจะบานปลายไปกันใหญ่จับพลัดจับผลูไปเจอหมอผีที่อยู่ในสายเดียวกับนางการดาปัญหาซึ่งแก้ยากจนจะถึงขั้นแก้ไม่ตกเสียผัวให้นางการดาไปฟรีๆก็ได้เมื่อฝ่ายโน้นเขาใช้มนต์ดำพ่อก็เชื่อว่าอำนาจพระพุทธคุณย่อมเหนือกว่าฝ่ายมารเป็นแน่ปกตินางวิภาพรนี่สวดมนต์บทยอดพระกันพระไตรปิฎกแล้วก็บทชินบัญชรก่อนนอนเป็นนิจศีลรวมทั้งสวดบทอิติปิโสด้วยพุทธมนต์ดังกล่าวนี้มีพุทธานุภาพเป็นเลิศแก้อาถรรพ์คุณไสยต่างๆได้อย่างชะงัดขอให้นางวิภาพรตั้งใจถือศีลห้าครบถ้วนไม่บกพร่องสวดพุทธมนต์ทั้งเช้าและก่อนนอนตั้งจิตส่งไปถึงนายวันชัยโดยตรงอำนาจพุทธคุณจะต้องลบล้างมนต์ดำได้ 100%ส่วนพ่อจะขอน้ำมนต์จากหลวงปู่ที่วัดปากซอยมาเตรียมไว้นายวันชัยกลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่จงหาทางให้เขาดื่มน้ำมนต์สัก1 แก้วเรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นดีในท้ายที่สุดนางวิภาพรลูกสาวเนี่ยเป็นคนดีมีคุณธรรมอยู่แล้วเรื่องที่พ่อแนะนำในอยู่ในวิสัยที่นางทำได้ทันทีและทำด้วยจิตใจอันใสบริสุทธิ์ไม่ถือโทษโกรธผัวไม่อาฆาตมาดร้ายนางการดาเพราะจิตโกรธจิตอาฆาตนี่เป็นจิตที่ขุ่นมัวเมื่อสวดมนต์พระพุทธคุณซึ่งชุ่มเย็นจิตขุ่นมัวมันจะเป็นตัวขัดขวางทำให้พุทธมนต์ไม่เข้าถึงพุทธานุภาพขั้นสูงสุดการตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ศีลจะเป็นเกราะแก้วคุ้มครองผู้ทรงศีลอยู่แล้วเมื่อผู้ทรงศีลเจริญพระพุทธมนต์มนต์อันนั้นก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้จริงช่วยขจัดผองภัยจากฝ่ายมารได้อย่างเห็นได้ชัดฝ่ายนายวันชัยที่แรกก็โดนเสน่ห์จากวิชาว่าโดยหงร่อนทิ้งบ้านทิ้งหน้าที่การงานไปสมสู่อยู่กินกับนางการดาหลงไหลนางหัวปักหัวปั๊มจนถอนตัวไม่ขึ้นนางการดาก็นอนใจว่าวิชาของตัวเป็นของแท้ของจริงฝ่ายมารบัดนี้ได้นายวันชัยเป็นผัวสมปรารถนาแล้วไม่คิดหาทางเพิ่มเติมความขลังอะไรให้มากไปกว่าที่ตัวทำไปแล้วเอาแต่หลงระเริงกับความสุขที่ได้รับจากผัวจนแทบไม่เป็นอันทำมาค้าขายแต่นางก็อดแปลกใจไม่ได้เพราะฝ่ายเมียตัวจริงคือนางวิภาพรเอาแต่สงบนิ่งไม่ยักมาตามผัวทั้งที่รู้ว่าผัวอยู่ที่ร้านของตัวเมื่อ
ไม่ตามไม่มาราวีก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาความสุขไปมีปากเสียงกับใครอยู่กินกันพักใหญ่ในวันชัยเกิดอยากจะแวะไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านก่อนออกจากร้านก็ยังแสดงความรักใคร่นางการดาเหมือนไม่อยากจะก้าวขาพ้นร้านค้าแม้แต่ก้าวเดียวแปลว่าเขายังตกอยู่ใต้อำนาจมนต์นางก็เลยวางใจอนุญาตให้ไปได้ไม่ขัดขวางความจริงนายวันชัยไม่เคยสนใจเรื่องเสื้อผ้าเลยแต่หลายวันมานี้ช่วงที่นางการดาลงไปขายของเขารู้สึกคิดถึงบ้านจนบอกไม่ถูกแต่ว่าไม่ได้รีบร้อนจะไปในเดี๋ยวนั้นเพราะมนต์ดำครอบงำจิตใจเขาไว้เหนียวแน่นขณะที่พุทธมนต์เป็นเสมือนมือลึกลับที่มองไม่เห็นกำลังช่วยคลายปมเชือกมันซึ่งมัดใจของเขาไว้ให้คลี่คลายออกไปทีละเปราะทีละเปราะเหตุที่เชื่องช้าแบบนั้นเนื่องจากนางวิภาพรเป็นคนธรรมดาไม่มีพลังจิตโบราณอาจารย์ท่านว่ามนต์จะศักดิ์สิทธิ์ทันตาเห็นผู้บริกรรมมนต์ต้องใช้พลังจิตกำกับด้วยอย่างไรก็ดีถึงจะเห็นผลช้าแต่ก็ได้ผลทีละนิดจนกระทั่งนายวันชัยอดรนทนไม่ไหวต้องหาข้ออ้างเพื่อกลับบ้านครั้นพบเจอนางวิภาพรเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายชิงชังรังเกียจขึ้นมาอีกเมียพูดจาอ่อนหวานสักเท่าไหร่ก็ฟังไม่เข้าหูน้ำมนต์ที่เตรียมให้ดื่มเขาก็แทบจะไม่ยอมชายตามองเอาเสียด้วยซ้ำนางวิภาพรก็น้อมจิตระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้ช่วยดลจิตดลใจให้ผัวดื่มน้ำมนต์ด้วยเถิดกระทั่งเกิดอัศจรรย์ว่านายวันชัยรับแก้วน้ำไปดื่มแบบเสียไม่ได้จากนั้นก็รีบหยิบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าออกจากบ้านกลับไปหานางการดาคืนนั้นนายวันชัยเริ่มหูตาสว่างกว่าเดิมเป็นอันมากชักจะสงสัยตัวเองว่ามากินอยู่หลับนอนกับคนที่ไม่ใช่เมียได้ยังไงมีหนำซ้ำวันรุ่งขึ้นเขาถึงกับแต่งตัวไปทำงานทั้งที่ดูเหมือนหลงไหลนางการดาจนไม่ยอมทำงานมานานแล้วเดชบุญที่เจ้านายเมตตานายวันชัยมากการหายหน้าไม่มาทำงานแล้วก็ไม่ยอมส่งข่าวเจ้านายเชื่อมั่นว่านายวันชัยต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างเจ้านายจึงช่วยแก้ไขสถานการณ์แทนสั่งนางวันชัยให้เขียนใบลาหยุดพักร้อนย้อนหลังปัญหาเรื่องหน้าที่การงานจึงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกระนั้นตกเย็นหลังเลิกงานนายวันชัยยังคงกลับไปนอนค้างที่ร้านนางการดาเหมือนเคยแต่ไม่ขยันทำการบ้านเท่าที่นางต้องการรวมทั้งไม่ยอมอยู่ในโอวาทดุจเดิมซึ่งไม่น่าเป็นไปได้กับคนที่โดนเสน่ห์หงร่อน3 วันต่อมากลายเป็นว่านางการดาอดรนทนไม่ไหวเป็นฝ่ายบุกไปหาเมียหลวงเขาถึงบ้านตอนเที่ยงเพราะสงสัยว่าตอนที่นายวันชัยแวะไปเอาเสื้อผ้ากะอาจจะเกิดอะไรสักอย่างนอกเหนือจากคาดคิดเมื่อพบเจอนางวิภาพรนางก็พูดใส่อย่างคนที่ถือไพ่เหนือกว่านี่แกเสือกเอาอะไรให้ผัวข้ากินวะนางอ้วนฝันไปเถอะว่าจะเอาผัวคืนไปกกสำเร็จอะนางวิภาพรในใจเย็นเป็นน้ำแข็งเลยเพราะอยู่ฝ่ายพระจะทำใจร้อนเหมือนฝ่ายมารไม่ได้เธอใช้มนต์ดำแต่เชื่อฉันเถอะว่าความมืดความดำมันต้องพ่ายแพ้ความสะอาดความสว่างวันยังค่ำไม่เชื่อก็คอยดูไปเถอะนางการดาก็โกรธจัดแหมอยากจะลองดีกับข้าใช่ไหมก็เอาสิวะอีอ้วนต่อไปเนี่ยแกจะไม่มีวันได้พบเห็นหน้าผัวแกอีกเลยรวมทั้งตัวแกเองก็ระวังเงาหัวไว้ให้ดีเถอะคล้อยหลังนางการดานางวิภาพรก็รีบแจ้นไปบอกเล่าให้พ่อแม่รู้พ่อก็บอกว่าดีแล้วล่ะที่ไม่ไปเอาเรื่องกับเขาตอนนี้น้ำมนต์ของหลวงปู่ที่ในวันชัยได้ดื่มกินในกำลังเกิดอานุภาพขึ้นแล้วแต่ทางเราต้องใจเย็นๆมนต์ดำทำเสน่ห์มันเหมือนยางเหนียวห่อหุ้มจิตใจการเช็ดถูยางเหนียวต้องใช้เวลาสักหน่อยเช็ดจนใสสะอาดเมื่อไหร่ก็หมดทุกข์หมดโศกเมื่อนั้นข้างฝ่ายนางการดาผลจากการบุกไปราวีทำให้นางพอจะอ่านเกมออกว่าฝ่ายเมียตัวจริงเขามีวิธีแก้เผ็ดนางเสียแล้ววิชาหงร่อนว่ายอดนี่ยังทำท่าจะเสื่อมคลายความขลังแต่นางยังมีญาติซึ่งเก่งกาจด้านมนต์ดำก็รีบเดินทางไปพบญาติที่บ้านต่างจังหวัดเล่าทุกอย่างให้ญาติฟังโดยละเอียดญาติคนนั้นก็มอบน้ำมันเสน่ห์ให้นางการดา1 ขวดเล็กๆประมาณว่าขวดยาแก้ดมแก้หวัดให้เป๊กเนี่ยเป็นน้ำมันผีพรายได้มาจากการใช้เทียนปลุกเสกลนน้ำมันจากคางผีตายทั้งกลมเท่ากับนางการดาทำเสน่ห์ซ้อนเสน่ห์มีประสิทธิภาพสูงกว่าทำเสน่ห์อย่างเดียวกันนับ10 เท่าเมื่อกลับถึงร้านค้าตึกแถวก็รีบป้ายน้ำมันพรายที่แขนในวันชัย
ฝ่ายในวันชัยตกอยู่ท่ามกลางพลังอำนาจฝ่ายพระและฝ่ายมารโชคดีที่เขาเป็นคนฝักใฝ่ในทางธรรมมาแต่ไหนแต่ไรอำนาจพุทธคุณก็เลยแทรกซึมเข้ากระทบจิตตลอดเวลายามใดจิตโน้มเอียงไปในทางดีงามพลังอำนาจพุทธคุณก็ฉุดดึงเขาให้แวะกลับบ้านได้ดื่มน้ำมนต์ของหลวงปู่เติมเต็มความเข้มขลังครั้นนานวันเข้าของก็ค่อยๆย้อนกลับไปเข้าตัวดังการดาอาการที่ปรากฏได้แก่ในวันชัยเริ่มเอื่อมระอากับราคะจริตไม่ขยันสมสู่กับนางการดาส่วนนางกันดาตัณหาขึ้นหน้ารุนแรงจนระงับไม่อยู่ระยะแรกนี่ผ้าผ่อนโยนทิ้งแล้วเดินงุ่นง่านอยู่ในห้องนอนต่อมาบ้าตัณหาจนวิกลจริตเดินไม่นุ่งผ้าออกไปยืนอยู่หน้าร้านทำท่าทางอุจาดบัดสีต่างๆนานาลูกๆของนางก็ช่วยกันฉุดตัวแม่กลับเข้าตึกแถวปิดประตูแต่ความบ้าตัณหาก็ไม่คลายไปคลั่งหนักๆเข้าก็ทุบทำลายสิ่งของในร้านพังป่นปี้กลายเป็นคนวิกลจริตแบบเต็มรูปแบบลูกๆต้องโทรตามญาติให้เอาตัวแม่ไปรักษาที่สำนักหมอที่ต่างจังหวัดช่วงนี้ในวันชัยหูตาสว่างเป็นตัวของตัวเองเขารีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ากลับบ้านในทันใดพ้นจากมนต์ดำของนางการดาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนางวิภาพรก็รู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกรีบชวนผัวไปหาพ่อแม่โดยด่วนพ่อเจอหน้าลูกเขยก็เร่งพาไปวัดปากซอยกราบนมัสการหลวงปู่ขอให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ล้างซวยสิ้นเคราะห์สิ้นโศกลงแต่เพียงเท่านั้นสำหรับนางการดาผู้ก่อกรรมทำเวรกับลูกผัวคนอื่นญาติที่ว่าเป็นยอดหมอผีช่วยรักษาจนหายบ้าได้ก็จริงแต่หายแล้วก็กลายเป็นคนปั้มเป๋อเหมือนคนเป็นโรคบวกกับสติเฟื่องทำมาค้าขายไม่เจริญลูกก็ริเสพยาบ้าลงท้ายก็ต้องขายตึกแถวย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมไปครับทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่คุณวิไลเล่าให้ฟังฤดูหนาวเวียนมาเยือนปีนั้นแกนอนไม่หลับเพราะมันหนาวมากแล้วพอลมหนาวมาเยือนเนี่ยแกก็ต้องคิดถึงแต่หน้าหนาวปีนั้นอยู่เรื่อยเลยมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอสงสัยว่าสามีของเธอจะโดนของจะต้องมีผู้หญิงทำของใส่เขาแน่เพราะเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหน้าตาเขาก็หมองคล้ำแล้วก็เฉยชาเมียก็ถามเขาว่าเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาเครียดเรื่องงานแต่เมียไม่เชื่อเขาเคยเครียดเรื่องงานแต่ก็ไม่เป็นแบบนี้เขาเฉยเมยกับเธอมากๆเลยเหมือนกับเขาเบื่อหน่ายเหลือเกินพูดง่ายๆเหม็นเบื่อไม่อยากจะแตะต้องเนื้อตัวเธออีกต่อไปแล้วเมียก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้ว่าจะแก้ยังไงดีมีคนแนะนำให้เธอกันหลายวิธีมากบางคนก็ให้เอาน้ำมนต์จากพระมาให้เขาดื่มเธอก็ไปขอน้ำมนต์จากพระมาแล้วก็ให้ดื่มแต่เขาก็ไม่ยอมดื่มทั้งที่ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าน้ำนั่นคือน้ำมนต์แต่เขากลับจากงานแล้วก็เอาน้ำมนต์ใส่แก้วให้เขาก็มองหน้าเธออย่างแปลกใจแล้วก็ถามว่านึกยังไงเอาน้ำมาให้กินที่เขาถามอย่างนั้นก็เพราะว่าก่อนนั้นเธอไม่เคยทำไม่เคยเลยที่จะเอาน้ำให้เขาดื่มสักแก้วที่เขาไม่ดื่มก็คงจะเป็นเพราะเขาสงสัยว่าทำไมเมียเขาทำอย่างนั้นพอเขาไม่ยอมกินน้ำมนต์เพื่อนอีกคนก็แนะว่าเอาอย่างนี้เขาไม่ยอมกินน้ำมนต์ก็มีอีกวิธีหนึ่งเคยได้ยินยายพูดว่าคนโดนของเนี่ยให้เอาผ้านุ่งแม่ของคนคนนั้นครอบหัวเธอก็เริ่มคิดว่าจะทำยังไงแม่เขาอยู่อีกบ้านนะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่คิดไปคิดมาเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็คิดว่าถ้าจะทำได้ก็ตอนที่เขากำลังหลับแต่เขาก็คงจะตื่นขึ้นมาแล้วเอาแน่นอนแล้วอีกอย่างก็ต้องไปเอาผ้าถุงแม่เขามาแล้วจะบอกแม่เขายังไงอีตอนที่ไปขอยืมผ้าถุงคิดไปคิดมาก็รู้สึกจนปัญญาเธอก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่จะว่าไม่มีทางมันก็มีเหมือนกันนั่นก็คือต้องพูดกับแม่เขาให้รู้ว่าเขาเป็นอะไรในที่สุดเธอก็ตัดสินใจไปบอกแม่เขาตรงๆว่าสงสัยลูกชายแม่จะโดนของแม่เขาก็ถามว่าทำไมคิดอย่างนั้นน่ะเธอก็เล่าว่าเขาเปลี่ยนไปหน้าตาหมองคล้ำไม่พูดไม่จาเมินเฉยมากแม่ก็พูดว่าแล้วจะลองถามลูกชายดู
เสร็จแล้วแม่เขาก็โทรถามทันทีทันใดเลยเธอก็ตกใจแต่ห้ามไม่ทันเขาตอบยังไงไม่รู้อ่ะแต่แม่เขาบอกว่าลูกชายไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกที่เขาไม่ค่อยพูดก็เพราะว่าเขาเบื่อจะพูดแล้วที่หน้าหมองคล้ำก็เพราะว่าเขาต้องคิดเรื่องงานที่มีปัญหาไม่ใช่ประโดนของเขาบอกแม่อย่างเงี้ยเธอก็ไม่รู้จะโต้เถียงยังไงแล้วรู้สึกแม่จะเชื่อคำพูดของลูกชายมากกว่าคำพูดของเธอด้วยเธอก็เลยต้องกลับบ้านกลัดกลุ้มคิดไม่ออกอยู่หลายวันต่อมาก็มีคนแนะนำว่าถ้าไม่ได้ผ้านุ่งแม่เขาก็เอากางเกงในแม่เขาพอได้มาแล้วก็เอาไว้บนที่สูงๆที่เขาเดินผ่านลอดไปลอดมาแหละอุ้ยกางเกงในเชียวเหรอเธอคิดว่ามันรู้สึกมันจะหนักข้อมากไปหรือเปล่าคนที่แนะก็บอกไม่หนักหรอกมันแรงของมันแรงมันต้องเล่นวิธีนี้แหละถึงจะแก้ได้อย่างชะงัดมันต้องได้ผลจริงๆเธอก็เลยตัดสินใจว่าเอาก็เอาเพราะไม่รู้จะทำยังไงเธอก็คิดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเอาไว้เหนือวงกบประตูก็น่าจะได้เธอก็แอบไปที่บ้านแม่เขาเลือกเวลาที่แม่เขาไม่อยู่แต่หลานเสร็จแล้วก็เข้าไปในบ้านเพราะว่าเธอเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนถึงได้รู้ว่าแม่เขาเอากางเกงในเก็บไว้ที่ในห้องนอนก็แอบเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็หยิบกางเกงในมาตัวนึงเพราะมันมีอยู่หลายตัวหายไปตัวเดียวแม่คงไม่สงสัยเลือกเอาตัวสีเทาๆผ้าบางๆมันพอดีเหลือเกินหลานสาวคนหนึ่งวิ่งพรวดพลาดกันมาในห้องถามว่าทำอะไรนะเธอสะดุ้งเฮือกเลยปล่อยกางเกงหล่นลงไปรีบตอบเด็กว่าเปล่าเด็กบอกว่ายายมาแล้วน้ามาหายายไม่ใช่เหรอยายมาแล้วล่ะเธอก็บอกเด็กว่าออกไปก่อนเธอเดี๋ยวน้าตามไปเด็กก็กลับมาฉุดลากข้อมือไปบอกว่าเร็วเข้ายายรออยู่ก็เลยต้องออกมาจากห้องมือเปล่าแม่ก็ถามว่ามีธุระอะไรก็เลยบอกไปว่าเรื่องเดิมนั่นแหละเขาก็ยังไม่ดีขึ้นเลยมาขอร้องให้แม่เขาพูดกับเขาแม่เขาก็รับปากจะพูดให้แล้วก็หยิบโทรศัพท์ไปเลยโทรไปเลยเสียงคุยกันได้ยินเสียงเขาแว่วๆว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาหาว่าเธอน่ะคิดมากไปเองซะด้วยซ้ำแม่เขาว่ามีอะไรก็รีบคุยกันสิให้รู้เรื่องเลยอย่าให้มันคาราคาซังตกลงเธอก็เลยกลับบ้านโดยไม่ได้กางเกงในแม่เขาหรอกก็คิดว่าจะต้องหาทางย้อนกลับไปเอามาให้ได้แต่แม่เขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนนานๆสักทีเดือนนึงจะออกสักหนตอนที่ไปรับเงินเบี้ยยังชีพคนแก่แหละต่อมาก็มีเพื่อนอีกคนแนะนำว่าให้เอาน้ำในท้องเรือเนี่ยมาให้เขาดื่มเธอได้ยินก็คิดทันทีว่าขนาดน้ำมนต์ใสๆเนี่ยเขายังไม่กินแล้วน้ำในท้องเรือมันคงจะขุ่นหน้าดูแล้วสกปรกด้วยเขาจะดื่มเหรอมันคงยากมากแล้วมันก็ต้องสกปรกมีเชื้อโรคเห็นทีจะไม่เอาชะดีชะร้ายเดี๋ยวเขาจะป่วยตายไปซะก่อนที่จะได้ถอนมนต์ดำออกจากตัวเธอก็เลยไม่คิดจะใช้วิธีนั้นแล้วก็บอกคนที่แนะไปตรงๆเขาก็บอกว่าเอาไปใส่ในน้ำแกงก็ได้เขาไม่รู้หรอกแต่มันก็คงจะยากอีกนั่นแหละเพราะในตอนนี้รู้สึกเขาจะไม่ไว้วางใจเธอซะแล้วไม่ไว้ใจมากด้วยยิ่งเอาอะไรไปให้เขากินก็ยิ่งยากหนักเพราะเธอไม่เคยทำให้เขามาก่อนแม้ว่าเขาอยากกินอะไรเขาหากินเองทำกับข้าวกินเองตลอดเพราะว่าเธอทำอาหารไม่อร่อยเขาก็เลยบอกว่าเขาทำเองเธอก็น้อยใจมากก็เลยไม่ขอยื่นมือไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการกินของเขาอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาในขณะที่เธอหาวิธีถอนของออกจากร่างเขาก็กลับบ้านช้ากลับค่ำกลับดึกก็ยิ่งทำให้เธอคิดมากซักไซไล่เลียงเขาหนักขึ้นคอยโทรตามเขาถามว่าอยู่ที่ไหนทำไมยังไม่กลับเขาก็ว่าเขาทำงานวันหนึ่งเขาก็เลยพูดออกมาตรงๆบอกว่าเขาไม่ได้โดนของหรอกแต่เป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะเขาพูดจาดีเอาอกเอาใจอยู่กับผู้หญิงคนนั้นแล้วสบายใจมีความสุขก็เลยอยากจะไปอยู่กับเขาทางโน้นแต่แล้วต่อมาเขาก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เรื่องแปลกทีนี้มาถึงเรื่องของหลวงปู่บุญตาวิสุทธสีโลแห่งวัดคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับหลวงปู่บุญตาเป็นพระภิกษุที่ควรแก่การนอบน้อมกราบไหว้เป็นอย่างยิ่งการเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นหนุ่มอายุเพิ่งครบบวชกล่าวได้ว่าเป็นวาสนาซึ่งน้อมนำให้ท่านได้ครองเพศพรหมจรรย์เพราะว่าในช่วงเวลาที่ยังเป็นหนุ่มอยู่นั้น
ท่านไม่คิดจะบวชเป็นพระภิกษุแม้แต่น้อยหากแต่มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ท่านต้องเข้าพิธีบัพชาอุปสมบทจนได้เหตุที่ว่านี้ก็เนื่องจากมีหนุ่มคนหนึ่งต้องการอุปสมบทพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาจัดเตรียมงานพิธีเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่พอถึงเวลาเข้าโบสถ์จะทำพิธีอุปสมบทหนุ่มนั้นกลับไม่ยอมเข้าโบสถ์ไม่ยอมบวชท่านก็เลยต้องโกนศีรษะเข้าโบสถ์แทนเมื่อวันเสาร์ขึ้น9 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสงวันที่15 มกราคม 2472 ณ พัทสีมาพระอุโบสถวัดหนองม้าอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์โดยมีพระอาจารย์กลัดเจ้าอาวาสวัดเสม็ดเป็นพระอุปชานับตั้งแต่ท่านบัพชาอุปสมบทท่านก็ไม่เคยเปลื้องผ้าเหลืองออกจากกายดำรงตนมั่นคงอยู่ในสมณเพศในกรอบแห่งพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัดปฏิปทาศีลาจารวัตรเป็นไปด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหลังจากบวชแล้วรับกรรมฐานไปปฏิบัติท่านก็ดำเนินไปตามวิถีของศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนเมื่อแรกเริ่มปฏิบัติธรรมกรรมฐานหลวงปู่บุญตาซึ่งเป็นพระใหม่มุ่งมั่นในการเจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างยิ่งคืนหนึ่งขณะกำลังนั่งสมาธิเกิดนิมิตเห็นอสุภะของตนเองเนื้อหนังมังสาร่างกายตัวเองเป็นเสมือนดั่งร่างแหมัดกล้ามเส้นเอ็นก่ายกันเป็นช่องครั้นมองเข้าไปภายในก็เห็นอวัยวะใหญ่น้อยแขวนห้อยร่องแร่งอาบชุ่มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองร่างซึ่งนั่งอยู่นั้นเป็นซากศพที่น่ารังเกียจน่าสะอิดสะเอียนไม่น่านิยมยินดีหลวงปู่บุญตาเห็นแล้วเกิดความสลดสังเวชในสังขารร่างกายอันแท้จริงของมนุษย์หลังจากเห็นธรรมนิมิตในครั้งนั้นทำให้ท่านตั้งปณิธานบวชไม่สึกตราบชั่วชีวิตและดำรงตนอยู่ในเพศพรหมจรรย์เรื่อยมาเมื่อแรกบวชกระแสนิยมของพระภิกษุในสมัยนั้นยังยึดถือการเล่าเรียนทางไสยเวทพุทธาคมควบคู่ไปกับทางธรรมหลวงปู่บุญตาก็ได้ศึกษาเล่าเรียนไปด้วยและด้วยวิชาวิทยาคุณที่ท่านสำเร็จเจนจบได้ช่วยสงเคราะห์ให้ผู้ได้รับทุกข์จากโทษภัยอันเนื่องมาจากอำนาจเร้นลับของไสยศาสตร์ซึ่งเป็นวิชามิจฉาทิฏฐิอย่างเช่นมีเรื่องว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาสวยงามและฐานะครอบครัวมีอันจะกินอยู่ที่อำเภอชรสรเดชมีหนุ่มลูกจ้างทำนาเป็นชาวเขมรเกิดหลงรักแต่ว่าฝ่ายสาวไม่เล่นด้วยไอ้หนุ่มเขมรก็ขัดเคืองนักคอยหาโอกาสดีดน้ำมันพรายผีไตโหงเข้าใส่เธอจนสำเร็จหลังจากถูกน้ำมันพรายผีไตโหงเข้าไปแล้วหญิงสาวสวยคนนั้นก็มีอาการผิดปกติกิริยาวาจาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเอาแต่พร่ำรำพันจะไปหาไอ้หนุ่มลูกจ้างทำนาชาวเขมรแต่ผู้เดียวพ่อแม่ญาติพี่น้องเห็นหญิงสาวออกอาการวิปริตอย่างนั้นก็เฝ้าดูแลไม่ให้คลาดสายตาและพยายามไปเสาะหาผู้มีวิชาอาคมขลังมารักษาอย่างสุดความสามารถแต่อาการของหญิงสาวก็ไม่ดีขึ้นคงพร่ำเพ้อจะไปหาไอ้หนุ่มเขมรท่าเดียวเมื่อได้รับการขัดขวางก็แสดงความคุ้มคลั่งอาละวาดอย่างเสียสติพ่อแม่เกรงว่าจะหนีหายไปหาไอ้หนุ่มเขมรก็เลยล่ามโซ่เอาไว้วิชาไสยศาสตร์ทางเลวร้ายเช่นนี้นับว่าน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งวิชาของพวกมิจฉาทิฏฐิไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีผู้กระทำลงมือกระทำการด้วยความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียวดูอย่างไอ้หนุ่มเขมรคนนี้เถอะเมื่อเกิดพึงใจรักใคร่หญิงสาวแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ชอบด้วยแทนที่จะเข้ามาผูกพันทำความดีเอาชนะใจสาวกลับใช้วิชาอาถรรพ์อันชั่วร้ายเข้าครอบงำสติสัมปชัญญะฝ่ายหญิงจนหมดความเป็นตัวของตัวเองหลงละเมอเพ้อคลั่งจะไปหาไอ้หนุ่มอย่างเสียสติสมมุติว่าหญิงสาวไปหาไอ้หนุ่มเขมรจริงๆหญิงสาวก็เท่ากับตกเป็นเหยื่อกรรมของคนใจโฉดคนนั้นมันจะได้ครอบครองก็แต่ร่างกายของหญิงสาวเท่านั้นเพราะว่าจิตใจของฝ่ายหญิงไม่ได้รับรู้หรือเกิดความรักใคร่สนองตอบไปด้วยเลยที่ยินยอมไปหาไปอยู่ด้วยก็เนื่องจากอำนาจพูดผีเข้าสิงแล้วดลใจให้เป็นไปดังกล่าวและเมื่อหญิงสาวตกเป็นเมียของมันแล้วมันจะเลี้ยงดูรับผิดชอบกันนั่นหรือเพราะว่าหญิงสาวได้กลายเป็นคนวิกลจริตไปแล้วด้วยอำนาจของอาถรรพ์ชั่วร้ายเชื่อเถอะว่าหลังจากมันอิ่มเอมสำราญกับร่างกายของหญิงสาวจนหนำใจแล้วรับรองมันก็จะต้องหนีหายทิ้งให้หญิงเคราะห์ร้ายได้รับทุกขเวทนาเพียงลำพังอย่างแน่นอนบุคคลเช่นนี้กล่าวได้ว่าเป็นคนชั่วทั้งกายวาจาใจครบถ้วนอย่างแท้จริงพ่อแม่หญิงสาวที่ถูกกระทำโดยน้ำมันพรายผีไตโหงได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณของหลวงปู่บุญตาก็ตัดสินใจพาลูกสาวมาหาท่านวันที่พามาหาหลวงปู่ถึงก็ต้องจับมัดกันมาเพราะว่าหญิงสาวอาละวาดจะหนีไปหาไอ้หนุ่มเขมรท่าเดียว
หลวงปู่บุญตาก็บอกให้นำหญิงสาวไปที่ห้องสงน้ำด้านข้างกุฏิญาติคนป่วยก็พาหญิงสาวไปนั่งตรงใกล้โอ่งน้ำแล้วกดตัวไว้แม้หญิงสาวจะดิ้นรนไม่ได้เนื่องจากถูกยึดเอาไว้จากญาติผู้ชายร่างกายกำยำแข็งแรงแต่เธอก็ตะโกนพรุสวาทเสียงดังตลอดเวลาถ้อยคำที่เปล่งออกมามีใจความว่าให้ปล่อยเธอจะไปหาหนุ่มเขมรหลวงปู่บุญตาซึ่งนั่งอยู่บนกุฏิก็จุดเทียนทำน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นท่านสงบจิตว่าพระคาถาขณะหยดน้ำตาเทียนลงไปในถังใส่น้ำหลวงปู่บริกรรมอยู่นานทีเดียวก่อนจะจุ่มเทียนลงไปดับในถังน้ำแล้วก็เรียกลูกศิษย์ให้มาหิ้วถังน้ำไปรดหญิงสาวขณะลูกศิษย์ราดรดน้ำพระพุทธมนต์ลงบนร่างของหญิงสาวเธอก็มีอาการสะดุ้งจนสุดตัวทุกครั้งที่น้ำมนต์สาดกระทบแล้วก็มีอาการทุรนทุรายประหนึ่งได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสตอนแรกก็ยังร้องโวยวายหยาบคายไม่ขาดปากพอโดนน้ำพระพุทธมนต์เข้าไป2-3 ขันเสียงโวยวายกราดเกรี้ยวก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องโอดโอยคร่ำครวญวิงบอนโอ้ยยอมแล้วเข็ดแล้วโอ้ยเจ็บเหลือเกินเจ็บอะไรอย่างนี้หลวงปู่บุญตาก็ถามมาจากที่ท่านนั่งอยู่เอ็งเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนหนูอยู่นกเขาเป้าเขาจับมัดหนูมาอย่าทำอะไรหนูเลยเขาบังคับให้หนูตามผู้หญิงคนนี้ไปให้เขาการที่หญิงสาวพูดออกมาอย่างนั้นคล้ายกับไม่ใช่คำพูดของตัวเองแต่เป็นวิญญาณในน้ำมันพรายผีไตโหงพูดโดยบอกเป็นในว่าการที่หญิงสาวมีอาการวิปริตดังกล่าวเนื่องมาจากเป็นการกระทำของวิญญาณในน้ำมันพรายผีไตโหงเป็นผู้กระทำเพื่อบังคับหญิงสาวให้ไปหาหนุ่มเขมรให้ได้และวิญญาณในน้ำมันพรายผีไตโหงก็ถูกอำนาจมนต์คาถาของเจ้าของน้ำมันพรายบีบบังคับให้ทำอีกต่อหนึ่งหลวงปู่บุญตารับฟังด้วยความเมตตาแล้วก็บอกให้วิญญาณที่สิงสู่ในร่างหญิงสาวออกไปเสียอย่ามาสร้างความเดือดร้อนแก่หญิงสาวต่อไปอีกเลยลูกศิษย์ของท่านก็รดน้ำมนต์ไปเรื่อยส่วนหญิงสาวก็แสดงกิริยาอาการทุรนทุรายประหนึ่งต้องการจะแข็งขืนต่อพลังอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ในที่สุดวิญญาณในน้ำมันพรายผีไตโหงก็สุดจะต้านทานอิทธิฤทธิ์น้ำพระพุทธมนต์ได้มันก็จำต้องถอดถอนออกไปทันใดที่พ้นร่างหญิงสาวก็ฟุบลงไปแน่นิ่งหมดสติอยู่ตรงนั้นหลวงปู่บอกให้พ่อแม่ญาติพี่น้องหญิงสาวปล่อยให้เธอพักผ่อนตามสบายก่อนหญิงสาวก็นอนหายใจระรวยหมดสติไปเป็นเวลานานเมื่อฟื้นขึ้นมาอาการคลุ้มคลั่งก็หายไปมีสติสัมปชัญญะกลับคืนมาครบถ้วนเป็นปกติเหมือนเดิมยังความปิติยินดีให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนหลวงปู่บุญตาท่านได้เสกด้วยด้ายสายสิญจน์ผูกข้อมือให้หญิงสาวเพื่อเป็นการป้องกันเพศภัยอันตรายต่างๆที่อาจจะมากล้ำกลายได้อีกก่อนที่จะกราบลานมัสการท่านกลับบ้านเรือนของตนต่อไปวิชาความรู้ด้านไสยเวทพุทธาคมที่หลวงปู่บุญตาศึกษาเล่าเรียนมาแล้วก็นำมาช่วยสงเคราะห์ให้แก่ชาวบ้านญาติโยมอย่างนี้สำเร็จประโยชน์ได้ด้วยพลังจิตอันกล้าแข็งของท่านประกอบด้วยเป็นสำคัญจิตซึ่งผ่านการฝึกฝนเคี่ยวกรำมาอย่างหนักตลอดระยะเวลาที่ครองสมณเพศได้บรรลุถึงระดับญาณขั้นสูงทีเดียวครับเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกันชื่อเสียงหยดลาบหากเอาไปไม่ได้สักอันแล้วใหญ่ยื้อแย่งแข่งขันก็ป่วยกันฆ่าฟันตัดรอนเงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาลญาติมิตรวงวานลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอนจะมีใครเล่าอยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอนวางดอกไม้จันทร์แล้วจรกลับไปนอนบ้านใครบ้านมันใหญ่ขับฟ้าแต่ยังเล็กกว่าฟ้าลงตึกโตโอทงสุดท้ายนอนลงเหมือนกันไปไม่กลับ
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้นนรกสวรรค์ยังรอบาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตายเงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกน้อร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอตราสังมัดแขนผูกคอไฟไม่หงิกงอเป็นเท่าที่ผม ใหญ่ขับฟ้าแต่ยังเล็กกว่าฟ้าลงตึงโตโอทงสุดท้ายนอนลงเหมือนกันไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวันชีวิตหลังความตายนั้นนรกสวรรค์ยังรอบาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตายเงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกน้อร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอเป็นเท่าหุยผงชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีโถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงจิตอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมา
ดอัตตาเอ่ยว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมธรรมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สุนสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาหน้านี้เย็นลมหนาวโชยพัดผ่านหนาวลมพาให้สะท้านร้าวรานหัวใจหนักหนาขาดผู้ชมหนาวลมแสนทรมานยิ่งคิดแล้วพาชอกช้ำเพื่อพร่ำรำไปอกเอ๋ยขาดผู้ชูเชยแสนเปลี่ยวต้องนอนหนาวไปผู้เดียวไม่รู้จะเลี้ยวหาใครต้องกอดหมอนนอนเพ้อลงละเมอไปสิ้นหวังมองไม่ยากไร้ผู้ใดเมตตาเย็นลมหนาวก็ผมพอจะหาผ้ามาป้องห่มหนาวรักคืนผมหนาวไม่สางสาความหนาวทำให้ใจผมต้องไฟหาครวญคิดมีคู่มาแต่แล้วนิจจาผมช่างยากไรหนาวนี้หากมีผู้เชยชื่นชมผมคงไม่ต้องหนาวลมหนาวลมหนาวรักต่อไปแต่ความหวังนี้ยังฝันเพียงดวงใจอกเอ๋ยเมื่อไรจะได้คิดไปยิ่งหนาวเย็นลมหนาวก็ผมพอจะหาผ้ามาป้องผมหนาวรักคืนผมหนาวไม่สางสาความหนาวทำให้ใจผมต้องไฟหาครวญคิดมีคู่มาแต่แล้วนิจจาผมช่างยากไรหนาวนี้หากมีผู้เชยชื่นชมผมคงไม่ต้องหนาวลมหนาวลมหนาวรักต่อไปแต่ความหวังนี้ยังฝันเพียงดวงใจอกเอ๋ยเมื่อไรจะได้คิดไปยิ่งหนาว
ข้าพี่เสียเถิดยอดหญิงก่อนที่เจ้าจะทอดทิ้งพี่ไปแอบยิงรักใหม่โปรดจงข้าพี่อย่าไปปราณีเยื่อใยเจ้าจงแข็งใจข้าพี่ให้ไว้ชีวิตพี่ไม่ขออยู่อีกแล้วหากชาตินี้ขาดนาแก้วไว้เป็นขวัญใจของพี่ไม่ยอมเห็นเจ้าหยอกยาวพนอเลยดีกับชายผู้ที่แย่งเจ้าจากพี่ไปครอบครองเจ้าควรทบทวนถึงคืนกลางดึกคืนที่จะรึกหัวใจพันนึกกันในห้องได้ก็รักได้สัมผัสได้แต่ต้องครอบครองใจน้องในห้องทั้งคืนหรือเจ้าไรถึงจิตใจเจ้าจึงได้มาพลักสายนอกใจไปหาชู้อื่นโปรดจงรีบฆ่าให้สิ้นชีวากล่ำกลืนเจ้าจางสดชื่นกับชู้ทุกคืนอย่างรื่นรมเจ้าควรทบทวนถึงคืนกลางดึกคืนที่จะรึกหัวใจพันนึกกันในห้องได้ก็รักได้สัมผัสได้แต่ต้องครอบครองใจน้องในห้องทั้งคืนหรือเจ้าไร้ซึ่งจิตใจเจ้าจึงได้มาพลักสายนอกใจไปหาชู้อื่นโปรดจงรีบฆ่าให้สิ้นชีวากล่ำกลืนเจ้าจางสดชื่นกับชู้ทุกคืนอย่างรื่นรมสุดรำพันไฟฝันละเมอหลงรักเธอเพียงข้างเดียวกลุ่มข้างบนร้อนรนจริงเจียวไม่เคยเกี่ยวหญิงใดหลับไม่ลงพี่หลงไม่เลือนรักคอยเตือนทนไม่ไหวฝากความรักถึงเธอด้วยใจฝากจูบไปกับลมรักเธอที่สุดแต่รักพุดมานานนมสุดจะเผยเอ่ยคารมตรอมใจตรมคงใจตัวอยากบอกเธอว่ารักสักวันเห็นหน้าพลันใจหวั่นกลัวเก็บความรักมุดในใจตัวบอกทุ่มหัวด้วยเพลงรำพันไฟฝันละเมอหลงรักเธอเพียงข้างเดียวกลุ่มกังวลร้อนรนจริงเจียวไม่เคยเกี่ยวหญิงใดหลับไม่ลงพี่หลงไม่เลือนรักคอยเตือนทนไม่ไหวฝากความรักถึงเธอด้วยใจฝากจูบไปกับลมรักเธอที่สุดแต่รักคุณมาน
ว่ารักสักวันเห็นหน้าพลันใจหวั่นกลัวเก็บความรักพุดในใจตัวบอกทูลหัวด้วยเพลงหลังคาบ้านพี่มุงด้วยยาปุกปุ๋ยแพ่บ้านน้องนางหลุดลุยเพราะมุงด้วยสังกะสีบ้านพี่มีแต่แสงแดดแรงร้อนส่วนบ้านงามงอนนั้นมีพัดลมอย่างดีพี่นอนแคร่รู้สึกจะแย่เต็มทีไม่นิ่มเหมือนเตียงสำลีที่อยู่ในห้องน้องนอนเลยนางอนาคตของเจ้าก็คือคุณนายส่วนตัวพี่ชายอย่างนี้ก็เพียงคนรับจ้างหน้าหนาวสาวอุ่นเพราะหนุ่มมีทุนเขาคอยกันกลางส่วนพี่ต้องนอนในซุ้มฟางไร้คนเคียงข้างต้องทนซบเซาใจพี่ก็รักเจ้าอยู่เต็มล้นแต่ความยากจนสิคงจะทำให้อับเฉาบนบ่าพี่นี่มันก็ไม่มีดาวแขนของพี่วางเปล่าไม่มีบังน้องนางคงเมื่อ
ไม่นิ่มเหมือนเตียงสำลีที่อยู่ในห้องน้องนอนเลยนางอนาคตของเจ้าก็คือคุณนายส่วนตัวพี่ชายอย่างดีก็เพียงคนรับจ้างหน้าหนาวสาวอุ่นเพราะหนุ่มมีทุนเขาคอยกันกลางส่วนพี่ต้องนอนในซุ้มฟางไร้คนเคียงข้างต้องทนซบเศร้าใจพี่ก็รักเจ้าอยู่เต็มล้นแต่ความยากจนสิคงจะทำให้อับเฉาบนบ่าพี่นี่มันก็ไม่มีดาวแขนของพี่ว่างเปล่าไม่มีบ้างน้องนางคงเมื่อพี่ขอจำใจจากนี้ลาก่อนจากนี้ขอกลายพี่ยอมแพ้รักแท้ที่มีจากใจสู้ความรักด้วยเงินไม่ได้พี่จนอยากใครขอลาขอลาจากด้วยใจแสนเศร้าเจ็บช้ำจำทนอกร้าวยอมโศกเศร้าเสียน้ำตาขาดใจรักช้ำนักก็ยอมจากลาด้วยแพ้เขาต้องยอมก้มหน้ารับกรรมจนกว่าสิ้นใจพี่มันจนถึงต้องเจียมรู้แล้ววาสนาไม่เทียมจะเทียมน้องได้อย่างไรรักแสนรักจะขอหักห้ามใจเปิดทางรักให้น้องได้พบความสุขใจพี่ขอนี้นาเหลือจะข่มอกตรมมองไม่จะขอจงจำใส่ใจไม่ด่วนชอบใครสูงกว่าจะไม่รักล้มล้างเกินความปรารถนาจะขอรักคนจนดีกว่าไม่ช้ำอุราอีกคิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนักพิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจพี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเงาไปโศกเหมือนรู้ใจของพี่โศกเอ๋ยยืนซึมเหมือนใจพี่โศกวิโยคครวญหาถึงยอ
ดการดามิ่งมิดคนดีพี่เหมือนถูกกำแพงกันถูกเขาคอยกันรักพี่เขาพรากเธอหนีไปจากหัวใจน้ำค้างหลังมาราตรีวิโยกเหมือนน้ำตาต้นโศกช้ำโชคชาชุ่มกิ่งใบพี่ยืมเศร้าแฝงเอาต้นโศกงอไม้โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจพี่ยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้นไม่ขอรักใครให้ใจวิโยกทับโศกใจซ้อนเพราะโศกบั่นทอนสะท้อนชีวานถึงแม้นจะคอยจนเก้อจะขอรอเธอทุกวันไม่เปลี่ยนแปรผันให้โศกซ้ำรอยอาจอั้นตื่นตันดวงใจจนรั้นน้ำตาไม่ไหวต้องปล่อยให้ไหลรินหลั่งนองน้ำตาต้องตกในดวงใจร่ำร้องแขนทั้งสองอย่าคุ้มครองป้องกันที่คืนคมระทมอุราชั่วร้ายเลวต่ำช้าจงพิพากษาลงโทษทานน้องลืมถึงพี่สามสร้างกรรมมหันต์คืนใจแล้วยามพี่เลวชะกันยังเวทนาน้องเจ็บแล้วยังไม่จำสายใจยังอภัยพี่ได้พี่ปลื้มจนหลั่งไหลน้ำตาน้องเฝ้าปกปากพิทักษ์รักษาคนพระพรหมจารีที่ทราบซึ้งถึงใจคนงามเธอนี้มีแค้นเหยียดหยามเธอไม่ประนามพี่เลยสักทีเสียใจพี่ล่วงเกินแล้วเมินนายนี้ยับเยินปนปีด้วยมือพี่เธอยังให้อภัย
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ การฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองบัวตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูการเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี 13 ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้ร่วมจิตศรัทธา40 กว่าปีวนให้ลูกหลานกัมมังสเตวิภัชชติแปลว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์คือให้สามและประณีตขอเจริญสุขญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนอันเป็นที่รักที่นับถือของทุกเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่อันเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่กำลังนั่งฟังนอนฟังยืนฟังทานอะไรก็ฟังไปรายการธรรมะก่อนนอนณทางสถานีวิทยุคลื่น 104.50 ออกอากาศณที่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รายการนี้ญาติโยมมีเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปก็1 ชั่วโมงโดยประมาณนะ ส่วนมากจะไม่ถึง1 ชั่วโมงประมาณโดย50 กว่านาทีรายการก็ต้องจบอาตมาเองตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าวันเวลานั้นสำคัญยิ่งแต่เวลานั้นเราต้องแบ่งปันให้แก่บุคคลอื่นบ้างเหมือนรายการธรรมะก่อนนอนทางเจ้าหน้าที่ให้1 ชั่วโมง60 นาทีถ้าเราเอา60 นาทีหรือเกินไปมันก็จะเบียดเบียนเวลาของคนอื่นก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ฉะนั้นตัวเจ้าคิดเสมอว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญเราต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดว่าเราสมควรที่จะต้องควบคุมเวลาของเราให้พอเหมาะพอดีไม่กินไม่เกินเวลาที่เขากำหนดไว้นี่ก็จึงไขข้อปัญหาต่างๆที่ญาติโยมได้โทรไปหาบอกว่าหลวงพ่อ
เวลา1 ชั่วโมงไม่เห็นถึงสักทีบางครั้งก็40 กว่าบางครั้งก็50 กว่านาทีเท่านั้นหลวงพ่อบอกว่า1 ชั่วโมงโดยประมาณอ้าวคุณโยมก็อาตมาบอกแล้วว่า1 ชั่วโมงโดยประมาณ มันโดยประมาณนะอาจจะถึงก็ได้แต่มีน้อยไม่ถึงก็ได้แต่มีมากอันนี้จึงทำความเข้าใจต่อญาติโยมท่านผู้ฟังอีกประการหนึ่งที่ญาติโยมได้สอบถามได้โทรไปที่วัดหมายเลขโทรศัพท์0819503471 0819503471ว่าหลวงพ่อทำไมไม่เอาสัก1 ชั่วโมงให้มันเต็มหลวงพ่อโยมฟังหลวงพ่อทุกวันนะของวันอังคารในรายการธรรมะก่อนนอนอาตมาก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมที่โทรไปให้กำลังใจและที่ติดตามฟังรายการธรรมะก่อนนอนที่ทุกเจ้าหนองตองนำมาพบกับญาติกับโยมเป็นประจำทุกวันอังคารรายการนี้ญาติโยมเป็นธรรมาธิปไตยนะวันนี้โยมเพลียมากจะไม่ฟังก็ไม่เป็นไรค่อยฟังในวันข้างหน้าหรือวันนี้กำลังนั่งฟังอยากจะหลับอยากจะพักผ่อนโยมก็นอนหลับไปสบายจะปิดวิทยุก็ดีไม่ปิดก็ตามธรรมะจะกล่อมนอนญาติโยมหูได้ยินตามันติดกันแล้วใจมันก็จะสงบสนิทโยมก็ปล่อยให้มันหลับไปตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเช้าเสียงวิทยุก็ยังดังอยู่แต่ไม่ใช่เสียงตัวเจ้าหนองตองอาจจะเป็นเสียงเพลงเสียงข่าวอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นรายการธรรมะของตัวเจ้าองค์อื่นก็ได้ฉะนั้นญาติโยมการฟังรายการนี้ก็เอาตามสบายตามสไตล์ของโยมนะโยมจะนั่งก็ดีจะนอนก็ได้จะยืนจะเดินก็ได้ดีทั้งนั้นฟังได้ทั้งนั้นเพราะเป็นธรรมาธิปไตยถือเอาธรรมเป็นใหญ่ไม่ได้บอกว่าญาติโยมจะต้องนั่งฟังตุเจ้าหนองตองนะไม่จบอย่าเพิ่งหลับนะต้องฟังให้ได้1 ชั่วโมงโอ้นี่มันเป็นอัตตาธิปไตยมันเอาตัวตนมันเป็นใหญ่นะแต่ตุเจ้าหนองตองนั่นไม่มีตัวตนเอาทำไมหลวงพ่อไม่มีตัวตนทำไมมีเสียงล่ะก็ธรรมาภาพไม่เป็นอัตตาไม่ใช่ตัวของธรรมาธาตุ4ขันธ์5ประชุมปรุงแต่งขึ้นมันเป็นเพียงแต่สมมุติโยมก็สมมุติทั้งนั้นแหละนะธรรมาก็สมมุติเป็นอัตมาภาพก็ไม่ใช่ของตัวไม่ใช่ของตนไม่ใช่กูไม่ใช่มึงไม่เป็นอัตตาเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนฉะนั้นญาติโยมเมื่อเราคิดอย่างนี้เราก็จะไม่เอาอัตตามาเป็นตัวตนฉะนั้นต้องเป็นธรรมาธิปไตยไม่เป็นอัตตาที่ไม่ตัดไตไม่เอาตัวตนเป็นใหญ่คือคนเอาตัวตนเป็นใหญ่นี่นะโยมนะชอบจะบังคับคนนั้นคนนี้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างผมต้องทำอย่างผมต้องทำอย่างดิฉัน
โอ้ดิฉันกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วต้องปฏิบัติให้ได้ มันเอาตัวตนเป็นใหญ่ไปบังคับคนอื่นคนที่ถูกบังคับมันก็ไม่สบายใจเพราะถูกบังคับฉะนั้นญาติโยมจะฟังรายการธรรมะก่อนนอนรายการอะไรก็ตามก็ฟังตามสไตล์ของญาติของโยมนะฟังตามสไตล์ฟังตามสบายของญาติของโยมโยมก็จะมีความสุขนอกจากนั้นอาตมาไม่เอาโลกาธิปไตยไม่ถือว่าชาวโลกเขาต้องอย่างนี้เขาต้องอย่างนั้นชาวโลกคนอื่นมันคือคนอื่นมันไม่ใช่ตัวเราญาติโยมมันไม่ใช่เรามันเป็นเขาฉะนั้นถ้าเราไปยึดมั่นในตัวของเขาเราจะเป็นทุกข์โลกเขาทำอย่างนั้นสังคมทำอย่างนี้อย่านะโยมนะตุเจ้าขอเตือนไว้อย่าฉะนั้นธรรมาธิปไตยธรรมาภาพถือเอาธรรมเป็นใหญ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นโอสถเป็นยาสามารถรักษาจิตได้สามารถรักษาความทุกข์ให้มันหายไปได้บุคคลไหนมีโอสถแห่งธรรมะอยู่ในจิตในใจบุคคลนั้นก็จะมีแต่ความผาสุกวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาต่อท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนนะด้วยความรักด้วยความนับถือโอ้ท่านเหล่านี้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมากๆแทนที่จะได้หลับจะได้นอนจะได้พักผ่อนแต่ต้องมาเปิดเทปเสียงธรรมะให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านได้ฟังกันโยมทั้งหลายรายการนี้ไม่ได้เป็นรายการออกสดนะเป็นการบันทึกเสียงธรรมแล้วถ่ายทอดลงแผ่นซีดีนำมาฝากเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุคลื่น 104.50 แล้วก็เจ้าหน้าที่เปิดให้ญาติโยมฟังอาตมานั่งบันทึกเสียงธรรมะมาออกรายการวันนี้โยมบันทึกเมื่อวันเสาร์ที่แล้วตอนเช้าเวลา 8:45 นาที 8:45 นาทีเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านไปนะแล้วนั่งเทศที่ไหนบันทึกเสียงที่ไหนก็บนเตียงนอนนั่นแหละคือเตียงธรรมาภาพเป็นเตียงอเนกประสงค์เคยพูดหลายครั้งแล้วนะโยมนะตั้งแต่อาพาธมาตุเจ้าองค์นี้ไม่เคยเข้านอนในห้องนอนเอาเตียงนอนนี่ไว้ที่ห้องรับแขกใครไปมาหาสู่ก็จะรู้จะเห็นนั่งคุยกันได้ตามสบายฉะนั้นเตียงตัวนี้นอนหลับพักผ่อนก็เตียงตัวนี้นั่งบรรยายธรรมะรายการสดตี 5ก็เตียงหลังนี้เทศนาธรรมแบบพื้นบ้านพื้นเมืองอัดเทปก็เตียงหลังนี้บันทึกเสียงธรรมะรายการต่างๆก็เตียงหลังนี้กายภาพบำบัดก็เตียงหลังนี้ ใจได้หลายอย่างหลายประการก็ไม่โก้เก๋ไม่หรูหราอะไรหรอกเพราะชีวิตของเรานั้นโยมทั้งหลายจะนอนอยู่เตียงที่มันโอ้อาขนาดไหนก็ตามในที่สุดมันก็ลงนอนที่โลงศพมีผ้าปูไว้มีหมอนเล็กๆเท่านั้นนะถึงเวลาเขาก็เอาไปเผา
ก็เป็นเท่าเป็นฐานคืนสรีระร่างกายดินน้ำลมไฟให้เขาไปเพราะเรายืมของเขามาใช้เนี่ยต้องคืนต้องชำระต้องคืนฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังบางท่านก็โทรไปถามว่าหลวงพ่อมีห้องบันทึกเสียงไหมไม่มีนั่งอยู่บนเตียงนั่นแหละต้องขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนนะที่โทรไปให้กำลังใจโทรให้กำลังใจบอกว่าหลวงพ่อหลวงปู่ท่านพระครูโยมฟังหลวงปู่ทุกวันนะทุกวันอังคารฟังแล้วสบายจิตฟังแล้วสบายใจงั้นหรือจะสบายไม่สบายอยู่ที่ตัวผู้ฟังถ้าฟังแล้วเข้าใจจิตใจไม่หงุดหงิดไม่มีทิฏฐิมานะไม่ถือตัวพองตัวไม่เห็นผิดแต่เห็นธรรมโยมฟังแล้วก็จะสบายฟังแล้วก็จะมีความสุขบางคนนะโยมทั้งหลายฟังพระเทศน์เน้นเทศน์ฟังรายการธรรมะไม่ฟังตุเจ้าองค์นี้เน้นองค์นี้ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ไม่ฟังไม่เห็นเป็นด็อกเตอร์เลยต้องเป็นด็อกเตอร์ถึงจะฟังญาติโยมท่านทั้งหลายฟังธรรมแล้วจะมีความสุขได้ต้องลดทิฏฐิลดมานะของตัวเองธรรมะนั้นอาตมาได้บอกให้โยมไปแล้วว่าธรรมะคือสภาพที่ทรงไว้สภาพที่ทรงไว้มีมาอย่างใดก็มีอยู่อย่างนั้นและต้องมีตลอดไปธรรมะในกายธรรมะนอกกายเราจะธรรมะนอกกายก็ได้ไปรู้ไปเห็นได้ยินได้ฟังสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเห็นอะไรเป็นธรรมะได้ทั้งนั้นเห็นศพเห็นเขาตายก็เป็นธรรมะเห็นรถชนคนเจ็บคนตายก็เป็นธรรมะเห็นใบไม้มันกวัดแกว่งก็เป็นธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างตาที่เราเห็นหูได้ฟังเป็นธรรมะทั้งนั้นธรรมะในใจของเรานั้นใจของเราเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่นิ่งมีศีลมีธรรมมีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิมีตัวปัญญาเกิดขึ้นเหมือนญาติโยมนั่งฟังอาตมาภาพนี่ต้องมีสตินะโยมนะกำลังฟังนะกำลังฟังต้องมีสติมีสัมปชัญญะต้องรู้สึกตัวว่ากูกำลังนั่งฟังตุเจ้าหนองตองในรายการธรรมะก่อนนอนฟังแล้วขาดสติสัมปชัญญะหมดท่าเลยโยมจะไม่ได้อะไรอันเกิดจากการฟังฉะนั้นญาติโยมเมื่อโยมมีทั้งสติสัมปชัญญะจิตใจของโยมก็ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวไม่หวั่นไหวไปตามกระแสอารมณ์ต่างๆเก็บไปตรึกตรองพิจารณาเอาสิ่งดีๆนำเป็นข้อปฏิบัตินี่อานิสงส์เกิดขึ้นตัวปัญญาความรอบรู้เกิดขึ้นเพราะเราฟังแล้วเราตรึกตรองเราพิจารณาเอาสิ่งที่ถูกต้องนำไปเป็นข้อปฏิบัติศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายฉะนั้นตัวเจ้าต้องขออนุโมทนาต่อญาติโยมที่ให้กำลังอกกำลังใจแก่ตัวเจ้านะแก่ตัวเจ้าวันนี้จะเอาค่าของคนมาพูดให้ญาติโยมได้ฟังกัน
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั้นเกิดในทางกายทางวาจาทางด้านจิตใจคือความคิดถ้าคิดดีพูดดีทำดีเป็นงานดีมีค่าอันสูงส่งถ้าทำก็ไม่ดีพูดก็ไม่ดีคิดก็ไม่ดีคุณค่าไม่มีคนที่มีจิตใจต่ำมีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงลุ่มหลงในกามคุณในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในการสัมผัสและอารมณ์ต่างๆทั้งชอบและไม่ชอบญาติโยมมีแต่ความโกรธยังไม่พอนะยังมีอาฆาตพยาบาทมาตร้ายอีกโอ้ใจมัวหมองเศร้าหมองญาติโยมอย่าโกรธตุนะอย่าโกรธใครนะอย่าโกรธผัวอย่าโกรธเมียอย่าโกรธลูกเต้าอย่าโกรธคนนั้นคนนี้ถ้าเรายิ่งโกรธความผูกอาฆาตพยาบาทย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายเราจะเป็นทุกข์นะโยมจงแผ่เมตตาให้เขาจงเป็นสุขเถิดนอนหลับให้สบายเถิดแน่เราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุขโกรธมากเท่าไหร่ทุกข์มากเท่านั้นอาฆาตพยาบาทมาตร้ายมากเท่าไหร่โยมก็เป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้นอย่าโกรธนะอย่าโลภแต่ให้ขยันให้รู้จักเก็บรักษารู้จักคบเพื่อนที่ดีรู้จักในการใช้จ่ายพอสมควรตามอัตภาพของตัวเองนั่นไม่ใช่ของเราอย่าเอามาอยากได้ต้องหาเองถ้าเขาให้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ก็ดีอย่าโกงอย่าทุจริตในหน้าที่การงานทุจริตต่อตัวเองไม่เอาญาติโยมความโลภมันจะทำให้จิตใจเราตกต่ำในที่สุดเราจะอยู่กับสังคมไม่ได้ฉะนั้นเราอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังถ้าจิตใจเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเราก็มีคุณค่าในทางที่ดีมีคุณค่าในทางที่ดีการพูดการจาอะไรก็พูดแบบที่เรียกว่าตรงไปตรงมาพูดแบบมีสัจธรรมไม่หลอกลวงใครไม่ด่าใครไม่ติฉินนินทาใครไม่ว่ากล่าวร้ายใครไม่ใส่ร้ายใครยกตัวอย่างนะโยมฟังตุเจ้าหนองตองเนี่ยอย่าด่าธรรมานะ ไม่ฟังไม่อยากฟังก็ต้องปิดวิทยุนะต้องปิดวิทยุถ้าไม่ปิดก็ต้องเลื่อนคลื่นวิทยุไปฟังสถานีอื่นโกรธไม่ได้นะโยมนะด่าไม่ได้นะถึงไม่เห็นกันด่าไม่ได้เป็นบาปมันเป็นตั้งแต่คิดแล้วมันอาจจะมีนะบางท่านบางคนเนี่ยตุ๊เจ้ามาออกรายการธรรมะดึกเขาก็หลับกันแล้วมันเป็นเวลาพักผ่อนเวลาอื่นทำไมไม่ออกตุ๊เจ้าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกาลเวลากลางวันญาติโยมทำการทำงานก็เหนื่อยตอนกลางคืนก็อยากจะพักผ่อนนี่มาให้ฟังธรรมะอีกไม่ฟังตุ๊เจ้าองค์นี้อ้าว ญาติโยมไม่ได้นะบัจีกรรมนะอย่าพูดอย่างนั้นแต่ญาติโยมที่ฟังไม่คิดอย่างนี้หรอกอีกประการหนึ่งทางกายเนี่ยนะ
โยมก็ต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังให้ดีอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าลักอย่าโลภเอาของใครอันเกิดทางจิตใจก็ตามแต่กายจะเป็นผู้โดนสั่งทำกายต้องสุจริตต้องตั้งอยู่ในความสุจริตฉะนั้นสาธุชนญาติโยมถ้าเรารักษากายวาจาใจไว้ได้ไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลงเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์เราก็มีค่าอันสูงส่งเหมือนกับครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ครูบาท่านจากเราไปหลายสิบปีแล้วญาติโยมหลายสิบปีแต่ว่าคุณงามความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่เราเรียกว่าตนบุญนักบุญแห่งล้านนาครูบาเจ้าศีลธรรมแสดงว่าครูบามีทั้งศีลทั้งธรรมทำให้ดูสร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพหลายโลนะโยมไม่ต้องเสียงบประมาณของทางราชการแม้แต่บาทเดียวครูบาเป็นผู้นำพร้อมพระภิกษุสามเณรและอุบาสกบาสิกาครูบาสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระธาตุเจดีย์ครูบาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเหมือนกับเขตติดต่อตำบลหนองตองกับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนถ้าโยมไปสายนั้นโยมจะได้ข้ามสะพานศรีวิชัยแทนหลังเก่าที่มันชำรุดมันเสียไปจะมีป้ายเขียนบอกว่าสะพานครูบาศรีวิชัยแน่โยมไปที่ไหนจะเห็นอนุสาวรีย์ครูบาเจ้ารูปเหมือนครูบาเจ้าจะขึ้นวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพโยมก่อนที่จะขึ้นดอยนั้นเราก็ไปกราบไปไหว้สารูปของครูบาเจ้าศรีวิชัยจะออกจากดอยติเมืองลำพูนไปลำปางจากลำปางกรุงเทพมาจะเข้าเขตลำพูนก็มีอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยไม่ว่าองค์เล็กองค์ใหญ่องค์โตขนาดไหนเหรียญของครูบารุ่นไหนมีคุณค่าทั้งนั้นเพราะครูบานั้นมีค่าสูงครูบาสร้างแต่สิ่งดีฉะนั้นค่าของคนจึงอยู่ที่ผลของงานเรากราบเราไหว้บูชาครูบาเราไหว้บุญญาบารมีของครูบาอันเป็นคุณค่าในทางที่ดีญาติโยมเหมือนญาติโยมบางท่านบางคนที่ฟังตุเจ้าหนองตองนะก็สร้างคุณค่าคุณงามความดีให้แก่ตัวเองคนดีกับคนไม่ดีมันแตกต่างกันเราเคยพูดกันเสมอว่าแม้แต่รถยนต์นี่ยี่ห้อเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกันมีรุ่นนั้นรุ่นนี้ยี่ห้อเดียวกันนะราคาแตกต่างกันบางคันบางรุ่น7-8 แสนบางรุ่นล้านกว่าบางรุ่น2 ล้าน3 ล้านปาก็ไปถึงหลาย10 ล้านก็มีเพราะอะไรญาติโยมราคาถึงต่างกันก็เพราะคุณภาพของรถนั้นมันแตกต่างกันคุณภาพตีราคาให้มันแพงคุณภาพด้วยราคาให้ราคาต่ำราคาน้อยก็อยู่ที่คุณภาพญาติโยมแม้แต่ผ้าที่เรามาสวมใส่กันอยู่ทุกวันนี้ผ้าบางผืนราคาตั้งหลายร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็มีอยู่ที่คุณค่าของมัน
ที่คุณค่าไม่สูงราคาก็ต่ำตัว30-40 บาท100 กว่าบาท200 บาท300 บาทแม้แต่ผ้านุ่งของตุเจ้าก็เช่นเดียวกันมีไตร500ก็มี700ก็มี800 1,000ก็มี1,000 กว่าก็มี2,000 3,000ก็มีมันอยู่ที่คุณค่าของมันคนเรานี่ญาติโยมต้องสร้างคุณค่าของตนให้ดีให้มีคุณภาพเรียกว่าคุณภาพคับแก้วก็แล้วกันแม้แต่วิทยุที่โยมเปิดฟังรายการธรรมะของตุเจ้าราคาก็ผิดกันเนี่ยที่โยมฟังบางครั้งราคาก็300 กว่า400 กว่าบางท่านบางคน700-800 พันกว่าบาทหลายพันบาทก็มีเป็นหมื่นก็ยังมีนะโยมนะมันอยู่ที่คุณภาพของมันแม้แต่พัดลมนี่โยมทั้งหลายราคามันสูงคุณค่ามันมั่นคงใช้ได้หลายเดือนหลายปีบางเครื่องนั้นพัดลมญาติโยมราคา200 300 400ในสมัยนี้นะเปิดไม่เกิน5-6 ครั้งเสียแล้วเปิดไม่ติดแล้วเพราะคุณภาพมันไม่ค่อยดีฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายคุณภาพหรือคุณค่าทำให้มีราคาคนเรานั้นถ้าค่าดีมีราคาสูงคุณภาพไม่ดีราคาตกต่ำ ก็อยู่ที่บาปที่บุญแหละโยมท่านผู้ฟังโยมลองสังเกตดูคนเราเกิดมาในโลกนี้แม้แต่รูปร่างลักษณะร่างกายนี่นะทำไมไม่เหมือนกันล่ะทำไมไม่เหมือนกันญาติโยมบางคนเกิดมาสูงบางคนเกิดมาต่ำบางคนเกิดมาผิวดำบางคนก็ขาวบางคนเกิดมาหูตาจมูกดีหมดอวัยวะครบถ้วนบางคนขาดบางคนก็มือขาดเท้าขาดตาบอดหูหนวกเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ญาติโยมมันอยู่ที่กรรมอันเกิดจากการกระทำของเราทั้งในอดีตและปัจจุบันบางคนเกิดมานี่ญาติโยมอาภัพขี้เลี้ยวขี้เลแต่บางคนเกิดมาอายุสั้นบ้างเกิดมาอายุยืนที่มันเป็นเช่นนี้ได้เพราะกรรมทั้งนั้นบางคนเกิดมาทุกข์ยากอับจนหาเช้ากินค่ำบางคนเกิดมามั่งมีสีสุขมีเงินมีทองมีทรัพย์สัมปติคิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นสมปรารถนามันอยู่ที่กรรมทั้งนั้นปรุงแต่งให้สามก็ได้ประณีตก็ได้เหมือนธรรมาภาพยกภาษิตไว้เบื้องต้นว่ากรรมมังสัตเตพิภชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์หรือคนให้สามก็ได้ให้ปราณีตก็ได้ใครจะเป็นอย่างไรในเวลานี้ไม่ว่าโยมและอาตมภาพมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากกรรมมาตกแต่งมาให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อาตมานี่เกือบตายนะ4 ครั้งครั้งแรกถูกลูกหลงของปืนที่เขาเอามาเล่นปืนลั่นแต่มันเป็นลูกตะกั่วมาถูก
ตรงหน้าอกอาตมาพอดีทั้ง9 เม็ดนะไม่ใช่หนังเหนียวนะลูกกระสุนเหล่านี้ฉลบไปถูกที่ฝาของกุฏิอันเป็นไม้เป็นรูเลยแต่ไม่ทะลุนี่มันไม่ถึงคราวตาย9 เม็ดนะโยมนะครั้งที่2อายุได้29-30สร้างกุฏิสูงนี้29 ศอกจากฐานดินขึ้นไปสู่หลังคาก็เป็นช่างช่วยกันทำทีนี้หลังคากุฏิเนี่ยมันไม่ตรงแต่มาขึ้นไปแก้กำลังใช้เลื่อยนี่เลื่อยอยู่ไม้ที่เรามาใช้เขาเรียกว่าไม้กาบญาติโยมตมาเหยียบมันหักเลื่อยก็ไปที่หนึ่งเหล็กค้อนก็ไปที่หนึ่งตัวตมาก็ตกลงมาแต่มันไม่ถึงคราวตายน้ำหนักขนาดนั้น53ร่างกายแข็งแรงอายุได้29-30 ปีแขนเบื้องขวานี่ไปเกาะไม้อีกกีบหนึ่งเลยห้อยตรงเต็งแล้วก็รอดได้มาครั้งที่3อายุ59ประเทศที่บ้านท้องฝายทุ่งเซี่ยวอำเภอสันปะตองจะกลับวัดหนองตองฝนตกเล็กน้อยคนขับก็ไม่ได้ประมาทมาถึงโค้งบ้านศพหารอำเภอสันปะตองรถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาเสียหลักเพราะคนขับเมาเหล้าไปงานปล่อยหลวงมาชนรถที่อาตมาภาพนั่งหน้ารถนี่ยุบคนขับปลอดภัยไม่เป็นไรแต่ตัวเจ้าหนองตองขาหัก2 ท่อนนั่นคือกรรมเล่าให้ฟังคือเมื่อเป็นเด็กยิงนกเอี้ยงนกตัวนี้จับอยู่ที่กิ่งของมะโอส้มโอนั่นนะจะมาใช้หนังสติ๊กยิงนกตกลงมาก็นึกในใจว่าสบายแล้วกูจับไปหลกขนแล้วก็จะปิ้งเอามาทานในตอนเย็นผลปรากฏว่านกบินขึ้นไปจับกิ่งส้มโอมันจับไปได้แข้งขามันหักได้50 ปีญาติโยมกรรมนั้นทำตมาภาพขาหักรู้ทันทีว่านกเอี้ยงตัวนั้นตายแล้วไปเกิดเป็นคนขับรถที่มาชนอาตมาก็ถามว่าคุณโยมปีนี้อายุเท่าไหร่37ครับหลวงปู่ผมเป็นคนกำแพงเพชรครับมาค้าขายที่เชียงใหม่ครับโอ้นกเอี้ยงตัวนี้ไปเกิดกำแพงเพชรยังมาค้าขายที่เชียงใหม่แล้วขับรถมาชนจนขาอาตมาต้องหักเมื่อปี63ปลายปีนั้นดูทับเส้นประสาทอายุได้74-75 ปีท่านทั้งหลายเกือบตายเกือบจะได้เผาเพราะมันดิ้นไม่ได้แข้งขามือยกไม่ได้ชาไปหมดตั้งแต่ใต้คางจนถึงองค์เท้าพระสงฆ์องค์เน้นลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมแม้แต่คุณหมอบางคนก็บอกว่าหลวงปู่ไม่ได้แล้วแต่เราก็รอดมาได้แล้วยังมาเทศน์ทำให้โยมฟังได้นะ
มาบรรยายธรรมให้โยมฟังได้ นี่โยมทั้งหลายกรรมเนี่ยที่เราสร้างมันหนีไม่พ้นแต่จะให้ผลรุนแรงหนักเบานั้นสุดแล้วแต่หรือกับจะถึงแก่ชีวิตนั้นก็สุดแล้วแต่ตุรอดมาได้4 ครั้งคงไม่มีครั้งที่5ที่6แล้วนะที่7ที่8ที่9ไม่มีแล้วนะญาติโยมอะไรก็ตามที่เกิดกับเรานี่มันเป็นกรรมมีท่านสาธุเจ้าองค์หนึ่งป่วยเป็นนอนโรงพยาบาลคนละห้องกับอาตมาภาพคราวที่แล้วในท่านโทรมาอาจารย์นัมบครูเป็นไงบ้างรู้ข่าวว่าเดินประเทศได้แล้วเนี่ยเขานิมนต์ไปกิจนิมนต์เทศโน่นเทศนี่ได้ยินตุเจ้าเขาว่าครับไปแล้วครับเดินได้ฉันได้หลับได้ดีขับถ่ายได้ดีครับออกกำลังกายทุกวันท่านเป็นไงบ้างผมเดินไม่ได้ลุกนั่งบนเตียงได้ขับถ่ายอยู่ที่บนเตียงก็ฟังเสียงท่านโทรศัพท์มาเสียงชัดแจ๋วท่านไม่ช้านานก็จะพ้นกรรมเราจะต้องลุกได้เดินได้อย่าท้อแท้ต่อกรรมของเรามันไม่ถึงคราวมันไม่ไปหรอกก็ให้กำลังใจมีโยมคนหนึ่งฟังรายการนี้ก็โทรมาบอกว่าโยมฟังหลวงพ่อเทศเพิ่งจบรายการนี้สดหรือว่าใช้เทปบอกว่าใช้เทปโยมบอกว่าอยู่บ้านคนเดียวสุขภาพก็ไม่ค่อยดีแต่ลูกไปมีครอบครัวไปค้าขายอยู่ที่อื่นก็ขอบอกให้ลูกๆทั้งหลายรับทราบว่าอย่าทิ้งพ่ออย่าทิ้งแม่เมื่อท่านเฒ่าแก่สุขภาพท่านไม่ดีมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วคุณจะผิดหวังทีหลังพ่อแม่ไปจากไปตายไปคุณจะไม่ได้เห็นฉะนั้นคุณต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ค้าก็ต้องค้าขายก็ต้องขายงานก็ต้องทำแต่ต้องมาอยู่ใกล้ชิดท่านอย่าคิดว่าเรามีครอบครัวเราจะต้องออกจากบ้านมาแล้วคุณปล่อยให้แม่ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวเนี่ยมันลำบากจะขับจะถ่ายจะลุกจะเหินจะเดินไปไหนลำบากจะกินจะว่าอะไรก็ลำบากบางครั้งอาหารตั้งแต่ตอนเช้าจดมื้อเย็นแถมอีกเช้าหนึ่งอาหารถ้วยเดียวอย่างเดียวแต่ลูกดันกินข้าวปลาอาหารที่มีราคาอร่อยลูกจ๋าหลวงปู่ขอเมตตาลูกทุกคนนะดูแลท่านนะอยู่ใกล้ชิดท่านนะอย่าทิ้งท่านไปไหนนะเรามีทุกวันได้เพราะท่านเป็นผู้ให้ชีวิตท่านผู้ให้กำเนิดเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนมาถึงบัดนี้ฉะนั้นขอฝากไว้กับลูกทุกคนอย่าห่างเหินจากพ่อจากแม่อย่าสร้างกรรมเลยให้สร้างตัวเองให้มีคุณค่าให้ชาวบ้านทั้งหลายพูดว่าเนี่ยลูกท่านดีนะไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลรักษาต้องทำอย่างนี้ชาวบ้านจะได้โจทย์จันกันในทางที่ดีเราจงยึดหลักในทางพระพุทธศาสนาว่าผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ผู้นั้นต้องรับผลกรรมนั้นๆไม่ว่าคนบ้านไม่ว่าคนวัดทำดีเราย่อมได้รับผลดี
ทำชั่วเราก็ย่อมได้รับผลชั่วผลกรรมที่เราจะได้รับนั้นจะต้องเป็นร้อยเท่าพันทวีคุณทำดีก็จะได้ดีร้อยเท่าพันเท่าทำนองเดียวกันถ้าทำชั่วก็ได้ชั่วร้อยเท่าพันเท่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จงรีบเบนกรรมที่ชั่วเสียนะโยมแล้วรีบทำดีต่อไปโดยไม่ต้องท้อถอยไม่ต้องท้อแท้ขอให้สร้างแต่กรรมที่ดีไว้สร้างคุณค่าดีๆไว้ให้แก่ตัวเองอย่าสร้างในสิ่งที่ไม่ดีอดีตชาติพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้ญาติโยมท่านเล่าว่านานมาแล้วมีพรานป่าคนหนึ่งนายพรานคนนี้ญาติโยมไปขัดห้างอยู่บนต้นไม้ที่มีดอกที่มีผลไม่ได้ขัดห้างอยู่ข้างล่างนะอยู่บนต้นไม้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเมื่อไรเพื่อจะยิงเนื้อทั้งหลายยิงกวางยิงอะไรนั่นแหละก็ยิงได้เสมอมาเพราะกวางมันไม่รู้สัตว์มันไม่รู้ว่าข้างบนมีนายพรานอยู่ท่านทั้งหลายเวลานั้นมีกวางตัวหนึ่งไปอยู่ที่ใต้ต้นมะรื่นพอไปถึงก็ยืนแล้วสังเกตเหตุการณ์อยู่แต่ไกลว่าโอ้ที่ต้นไม้นี้จะมีอันตรายอยู่หรือไม่เมื่อนายพรานไม่เห็นกวางเข้าไปใกล้ทำยังไงจะให้กวางเข้ามาใกล้นายพรานคนนี้ก็มีกลมีเล่ห์โยนลูกมะรื่นให้ไปตกข้างหน้ากวางกวางก็มานึกเฉลียวใจว่าเหตุไรเนี่ยลูกมะรื่นจึงหล่นมาใกล้ต้นเมื่อกวางคิดอย่างนี้โยมทั้งหลายก็จึงหันหน้าขึ้นไปข้างบนก็เห็นนายพรานขัดห้างอยู่ข้างบนต้นไม้มะรื่นก็จึงทำท่าว่าไม่รู้ว่าโกนของนายพรานนั้นแกล้งพูดออกไปว่านี่นะต้นมะรื่นการที่เจ้าทิ้งลูกมาล่อลวงเรานี้เรารู้แล้วนะเราไม่ชอบท่านจะตั้งใจกินเราก็จะไปหากินที่อื่นละเราไม่อยู่ตรงนี้แล้วบ้านแล้วกวางก็หันหน้ากลับไปนายพรานเห็นดังนั้นไอ้กวางตัวนี้มันจะไปที่ไหนก็เลยซัดหอกตามหลังมาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายคราวนี้ซัดหอกไปก็พลาดกวางจึงว่าถึงเจ้าจะพลาดเราในชาตินี้ไม่สามารถฆ่าเราให้ตายแต่ท่านนั้นมีเจตนาร้ายไม่พลาดแน่นอนท่านต้องตกนรกในชาติหน้าเพราะเจ้าทำบาปไว้มากว่าแล้วกวางก็หายไปญาติโยมนายพรานเมื่อตายแล้วนะโยมนะก็ไปตกนรกอยู่ตลอดกาลนานมาชาติสุดท้ายนี่พรานคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าแต่กวางได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าสาธุชนท่านผู้ฟังลองคิดดูดีๆเพียงแต่จิตใจคิดหรือทำมาแล้ว
ในบาปในกรรมต่างๆนั้นโยมอย่านึกว่ามันจะหายมันไม่มีอย่านึกอย่างนั้นกรรมที่เราทำเป็นกรรมชั่วนั้นเหมือนไอ้พรานคนนี้ไม่ได้กวางตัวนี้เพราะกวางมันรู้ทันหนีไปยังพุ่งหอกจะให้ไปแทงกวางตัวนี้ตายแต่ว่ากวางก็รอดไปได้นายพรานว่าไงโยมรอดไปได้นะรอดไปได้แต่คราวหน้าคงไม่รอดกวางก็ส่งเสียงบอกว่าท่านนั่นแหละจะไม่รอดเพราะท่านสร้างบาปกรรมไว้มากตายแล้วท่านจะต้องไปตกนรกอย่างแน่นอน ได้กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้นะกลับชาติมาเป็นพระเทวทัตยิ่งสร้างกรรมหนักขึ้นไปอีกฉะนั้นในชีวิตการอยู่เป็นคนเนี่ยญาติโยมขอสร้างคุณค่าไว้ให้แก่ตัวแก่ตนเยอะๆค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าดีก็งานดีมีราคาค่าไม่ดีงานก็ไม่ดีราคาก็ตกเรามีคุณค่าไม่ดีเนี่ยอยู่กับสังคมยากลำบากคนมีคุณค่าที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรมอยู่ตลอดอยู่ในครอบครัวกับสามีภรรยาลูกเต้าก็เดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุขเพราะคนที่อยู่กับเรามีคุณค่าทางไม่ดีผิดศีลธรรมถ้าคนในครอบครัวมีคุณค่าในทางที่ดีมีศีลมีธรรมครอบครัวนั้นอยู่เป็นสุขญาติโยมเราเคยพูดเสมอว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ความดีมีทุกคนเหมือนขึ้นอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าลูกก็ชั่วผัวก็ชั่วเมียก็ชั่วตกนรกทั้งเป็นในครอบครัวมันเร่าร้อนมันเป็นไฟนรกมาเผาผลาญฉะนั้นญาติโยมจะทำดีทำชั่วเป็นสิทธิ์ของโยมนะเป็นสิทธิ์ของโยมไม่ใช่สิทธิ์ของอาตมาภาพนะเป็นสิทธิ์ของโยมฉะนั้นขอทุกท่านทุกคนสร้างคุณค่าทางที่ดีให้แก่ตัวเองก็แล้วกันฟังทุกเจ้ามาตั้งนานก็สร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเอาละนะญาติโยมเห็นว่าเป็นเวลาพอเหมาะพอดีวันนี้ญาติโยมทำงานมาทั้งวันค่ำเข้าบ้านมาโยมต้องปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยขึ้นบนบ้านปิดประตูหอเรือนหน้าต่างให้ดีให้เรียบร้อยสำรวจดูทรัพย์สินที่มีค่าก็เก็บไว้ให้ดีๆเรียบร้อยทรัพย์สินอันไหนของใดที่โยมจะใช้พรุ่งนี้เก็บไว้ที่เดินผ่านเห็นได้ง่ายๆไม่ต้องลืมไม่ต้องเสาะหาแล้วนะไม่ได้ทานข้าวก็ทานข้าวทานอาหารว่างเข้าห้องน้ำอาบน้ำชำระร่างกายให้สดใสให้สดชื่นใส่ผ้าใส่ผ่อนที่โยมชอบนะชอบใส่กางเกงตัวไหนผ้าถุงตัวใดเสื้อตัวไหนจะปะแป้งไหมก็สุดแล้วแต่โยมเวลานั่งเวลานอนมันจะสบายเสร็จแล้วให้เข้าห้องพระหรือห้องนอนถ้าห้องพระไม่มีก็ห้องนอนกราบพระ5 หนหนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์แล้วกราบพระคุณของพ่อของแม่ปิตาคุณังมาดาคุณังนึกถึงพระคุณของพ่อแม่เพราะท่านทั้งสองเป็นพระในบ้านของลูกๆทุกคนควรสักการะบูชากราบไหว้พ่อแม่อยู่ทิศไหนโยมไปอยู่ทิศใดก็ต้องกราบไหว้ไปทางทิศพ่อแม่ไปบ้านพ่อแม่เห็นว่าพ่อแม่เอาหัวมาทางทิศตะวันออกเวลาโยมนอนอย่าเอาเท้าไปทางทิศทางหัวของพ่อแม่นะฝากไว้กับญาติกับโยมกราบท่านแล้วกราบครูบาอาจารย์อุปชัยยะผู้ถ่ายทอดวิทยาวิชาความรู้ให้แก่เราไม่ว่าเป็นพระสงฆ์องค์เน้นและญาติโยมทุกท่านทุกคนกราบเรียบร้อยไหว้พระ3 หน 3 บทอิติปิโสภควาจนจบแล้วก็กราบสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนภควตาสุปฏิปันโนภควตาสาวกสังโฆว่าผิดถูกบันดึกแล้วนะขอโทษขออภัยเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้สวด3 บทแล้วนั่งภาวนานอนภาวนาก็ได้ไม่ต้องนานนะโยมนะเอาตามใจโยมแล้วตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวราพระภูมิเจ้าที่ผีหอผีเรือนแผ่เมตตาหมดสัตว์เดรัจฉานเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าได้มีเวรแก่กันและกันอย่าได้เบียดเบียนแก่กันและกันขอให้เขานั้นมีความสุขแผ่เมตตาให้ญาติปู่ป้าน้าอายาติวงศาลูกเต้าหลานเหลนแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่แล้วอย่าลืมแผ่เมตตาแก่ตัวเองข้าพเจ้าเกิดมาชาตินี้ชาติไหนก็ตามความอดความอยากความทุกข์ยากลำบากจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าเกิดมาชาติหน้าชาติไหนขอได้พบชาติของพระศิริยะเมตไตรแผ่เมตตาตั้งจิตอธิษฐานห้ามขอเลข2 ตัว3 ตัว6 ตัวนะ เอาพอสมควรแก่เวลานะโยมนะอายุวันโนสุขังพลังหลับให้สบายอย่าฝันร้ายตื่นมาสดชื่นสบายพบกันใหม่อังคารหน้าเจริญพร ขอเชิญร่วมบูรณะปิดทองพระเจ้าตาเขียวและบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์มงคลธรรมณวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้รับเมตตาธรรมจากพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารประธานโครงการบูรณะโดยมีพระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวรองประธานโครงการบูรณะท่านที่จะร่วมบุญบูรณะได้ที่บัญชีวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวธนาคารธกส.เลขที่บัญชี020-188-714-571ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระครูภาวนาโสภิตเจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว
โทรศัพท์ 0969525159 ได้ทุกวันนะครับก็เป็นส่วนที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการบูรณะปิดทองพระเจ้าตาเขียวและบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์มงคลธรรมของวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลเดินทางไปที่วัดหรือทำบุญทางออนไลน์ผ่านธนาคารธกส.ได้ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านที่จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์และพระเจ้าตาเขียวได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปช.อำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคมขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เหนือเดินทางไปยังวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูการเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี13ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้คุณศรีธรรมนิเทศรวมจิตศรัทธา40 กว่าปีควรให้ลูกหลานเสียงรถด่วนการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปช.อำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองบัวตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูการเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี13ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้รวมจิตศรัทธา40 กว่าปีควรให้ลูกหลานเสียงสวดมนต์การฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรม
จังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายนแรม 8 ค่ำเดือน 11 เหนือไปยังวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษขอเชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี13ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้การฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่